ยามข่าวเงาสตังซื้อเปียวลูกกะความน้ำผู้เต็มยามข่าวเงาสตังซื้อเปียวลูกกะในเป็นตะเปเจ้าหญิงสุป้าหนึ่งอันใดมีชื่อว่าลูกกะนั่นมันนำใจคนมิวยุตะมันเปลี่ยนคู่หมอยาเปลี่ยนก็เสปอลูเปลี่ยนจามอันเอาดังลิกกริกเตรียมไว้เมื่อปีศักราช60นั่นในหัวเตรียมตีเมืองอิตาลีเวงโรมาว่าในอินอันจามข่าวเงาสดังซื้อเปียวลูกกาจำใครให้กุนหยุมมัดเจ้ายิสุตั้งหลายตักมีเอ็นแห้งในตั้งหยุมมัดเจ้ายิสุแลพอหมอกลัดข่าวเงาสดังซื้อเปียวกูตีกูเลียนนั่นลองตั้งอันเข้าบ้านในจามข่าวเงาสดังซื้อเปียวลูกกาจำ1ความน้ำกระนั้นลง1กระนั้นอ่อน1ต่อถึง14 2ลองตั้งอันเจ้ายิสุคำตั้งอันเกิดเลี้ยงม้ากระนั้นลง1กระนั้นอ่อน5ต่อถึงกระนั้นลง2กระนั้นอ่อน52 3ลองตั้งอันเมเห็นปุ่นอมุต่อเมียดพระเป็นเจ้ากระนั้นลง3กระนั้นอ่อน1ต่อถึงกระนั้นลง4กระนั้นอ่อน13 4ลองอมุต่อเมียดเจ้ายิสุในเมืองกาลิเลกระนั้นลง4กระนั้นอ่อน14ต่อถึงกระนั้นลง9กระนั้นอ่อน9 5ลองอมุต่อเมียดเจ้ายิสุในเมืองกาลิเลกระนั้นลง9กระนั้นอ่อน10ต่อถึง56 6ลองอมุต่อเมียดเจ้ายิสุในเมืองยูตะกระนั้นลง9กระนั้นอ่อน51ต่อถึงกระนั้นลง13กระนั้นอ่อน28 7ลองอมุต่อเมียดเจ้ายิสุในเมืองกาลิเลกระนั้นลง13กระนั้นอ่อน29ต่อถึงกระนั้นลง19กระนั้นอ่อน27 8ลองตั้งอันเจ้ายิสุคำตั้งตายแลลูกกาตั้งตายขึ้นลิบกระนั้นลง19กระนั้นอ่อน28ต่อถึงกระนั้นลง24กระนั้นอ่อน52เขาตราเสือเปียวลงเจ้าเยซูคริสต์ลูกาอาคารหลง1คุณหลงโทพี่ลูอันเมียดนาตีคาเวก้นนำนาไล่เตรียมไว้พื้นดิกอันมัดหมายไว้ลองอันเปลี่ยนมากันในเฮาขานั่นเย้าคาเขาเตรียมหมายไว้จอมกาหนังความศักดิ์สิทธิ์เขาเจออันหูยินตาหันซื้อนาไตตาเจียมเงาหูปึ้งมันแหลซ้ำปองเหตุการณ์อันฮอลัดนุกปัดเจ้าเจอนั่นหมอกลัดปันเฮาขานั่นคาเปอในแหลคุณหลงอันเมียดนาตีคาเวเปออันเก่าคาไล่จอมหาเจ็ดด้วยเจจอดลองตั้งเจอในเจียมเงาโตไปเย้าแหลเก่าคาทางติเป็นอันสั่งถูกให้ไล่เตรียมคับตั้มปันถึงตีเจ้าเฮาคาเก่าคาเตรียมเจอหนังไหนปุนลองหนังหือเจ้าเฮาตักหู้ลองตั้งอันเจ้าเฮาสอนเอาเย้าเจอนั่นเป็นอันจืออันใจนั่นคาลองตั้งเจอในเป็นเมื่อโจปันเจ้าผ้าเหลุดเฮ็ดขุนในเมืองยูตานั่นเมื่อนั่นมีหยิกปลอเฮกโก้หนึ่งอันไลจือจากครีก็อันเข้าป่าในมุกเจออภิยาจุมหยิกปลอเฮกเขานั่นเมมันจือเอลิซาเบธในเจอคืออาโรนเขาโผเมเป็นกวนสื่อต่อภายนาพระเป็นเจ้าแหลกำจ้างจอมปิงหยับอุบติทาราพระกูเจอกูเปิงเย้าจางเป็นโกอันกางหลอดตังตีตักต่างอแปดเอลิซาเบธนั่นเป็นเมยิ่งมันแหลเขามีลูกมีลางเขาโผเมก่อเท่าหน้าเย้าวันหนึ่งจอมหนังจากครีเป็นยิกปลอเฮกกันในจองปิกมันเจ้าโก้หนึ่งนั่นตาวุ่นปุนพรตกเล่ตกกำที่มุกเจอเขาแหลเมื่ออันมันป่องเฮ็ดนาการตั้งลู่กะตีไผ่นาพระเป็นเจ้าอยู่นั่นเจิงกานางอันทุ่งจำยิกปลอเฮกเขามีนั่นจากกวักตกตีมันแหลมันไหลเข้ากันในจองปิกมันถ้าว่าพระ
ให้ไล่เผาไผ่นำสากกะเนือเข่งตั้งหลู่อเมื่อยามอันเผาไผ่นำสาอยู่นั่นโกนตั้งเสียงตั้งหลงสุดต้องอยู่กันนอกหิ่งนั่นตะมันกลางหาวทาราพระโปมากตีมันเหลจุกอยู่ไผ่กว่าเข่งอันเผาไผ่นำสานั่นจากครีหันตะมันกลางหาวนั่นแหลตกใจโกเฮนากวยกาตะมันกลางหาวนั่นลาตีมันเลวาจาครีเวอย่าปีโกพระเป็นเจ้าถ่อมเอาความชุดต้องเมื่อเย้าแลมีเมื่อเอลิซาเบธตักเกิดเลี้ยงลูกใจปีเมื่อก็หนึ่งเมื่อตักไล่ตั้งจื่อปันเสวาโยหันเมื่อตักไล่จมเสื้อหน้าหลงหลังเป้อำกาเปิ้นตั้งก้อนน้ำหน้ากอตักไล่มนเปียกอบมันเกิดเลี้ยงมานั่นมันตักเปลี่ยนก้ออันใหญ่เมียดนากะตีไผ่นาถาวรพระแหลตักกินน้ำหมักสปีดตั้งเหล่าแหลอยู่จ้าเจียมมืออันมันมีในต้องแม่มันนั่นมันตักเป้จุ่มตั้งวิ่งเงินอันมดสั่งเจ้ามันตักเอาโกนเมียวอิสราเอลนำหน้าขึ้นมาจูตีถาวรพระเป็นเจ้าเขามันตักเตรียมไว้ตั้งเอียนแหงตั้งตันโคเหมือนหนังปรอแพทย์เอลียาแลกว่าอ่อนตั้งเจ้าพระเสียเย้าตักให้ปอตั้งลุกขึ้นถูกกันตักให้เขาเจออันเถงแปดนั่นเปลี่ยนใจแหลกว่าจูในเส้นตั้งปิญญากวนสือต่ออีกตั้งตักให้เปลี่ยนเมียวกลอันเมเห็นไว้ปุนถาวรพระว่านังนายจากครีขึ้นเหล่าลาตีตะมันกลางหาวเลวาลองตั้งอ่านตักเปลี่ยนมาอามันจึงเก่าคาตักไลหันเจ้าหนังหือคาเฮาคาผู้มีปอเท่าหน่าเย้าคาว่านังนายตะมันกลางหาวโกลาดเลวาเขาเป็นกาเปรล่าอันจุกแลข้าจาตีไผ่นาพระเป็นเจ้ามันเจ้าปล่อยใจเก่ามาให้ไล่ลัดต่อกันตั้งเมื่อแลหมอกลาดข่าวเงาอันดีจมในตีเมื่อยาวเวกาเมื่อยังยุ่มข่าวเงาเก่าอันตักเปลี่ยนจอมมันขานเปลี่ยนมือขิงมันหอดถึงมานั่นอันเมื่อยุ่มนั่นแหละเมื่อตักอยู่ลัดความไหลต่อถึงหอดวันอันเปลี่ยนมาจอมความเก่าลัดนั่นว่านังนายพองยามนั่นโกนตั้งหลายไปทาจากครี่อยู่แลลองอันมันอยู่กันในจองปิกมันเจ้าหึงหน้าลงหลังนั่นมืออันมันออกมาแหลจังลัดความโตเขาเย้านั่นเจิงเขาหู้ลองอันมันไหลหันรูปารมณ์กันในจงปิกมันเจ้านั่นจาครีจังลัดความเย้าแหลเอามือเนปันลักษณะกวยไว้สิโจเข้านากันอันมันไหลเฮ็ดกันในจงปิกมันเจ้าเย้าตัวเย้านั่นจาครีปอกมือหึนกว่าสีหึงนั้นเมมันเอลิซาเบธป้าปฏิกสันเทมาเลออกเฮินหาเหลือนเต็มเสียเย้าลาดเลวาจอเลียวน่ายทาราพระจอยแถมมาจากเกาเย้ามันเจ้าให้เกาก้างรอเสตั้งอันปนเสซ้อมนั่นเย้าว่านังนายนายมืออันเอลิซาเบธป้าปฏิกสันเท6 เหลือนเย้านั่นจึงพระเป็นเจ้าปล่อยใจตะมันกลางหาวกีปารีล่ากว่ากะตีเวงนาซาเรตในอึงกาลิเลจูกะตีนางสาวกัญญาอันไลไมมันกันไว้ตั้งกวนใจโก้หนึ่งอันไลจีโยเซฟอันเป็นเจ้าคือดาวิดจือเสียงนางหญิงสาวกัญญานั่นห้องเรียกว่ามารี
ตะมานกลางหาวโปมากตีมันเสียเย้าลาดเลวานางยิงอันมีมังกลาในเวให้ตั้งนิมมีกันเนือเมื่อสีกำด้วยถ้าว่าพระมีอยู่เลยกันตั้งเมื่อแลช้อนดอปันมังกลาที่เมื่อนำหนาว่านางนายมารีกวางใจยุงใจลุยเขาเงาอันตะมันกลางหาวลาดนั่นแลอ้ำลงโคความนั่นใครว่าสังนั่นอยู่ตะมันกลางหาวลาตีมันเลวามารีเวอย่าปีกูปีเหถ้าว่าพระถูกใจจึกใจเมื่อเย้าเมื่อตักปาปฏิกสันทีเสียเย้าเกิดเลี้ยงลูกใจมาแลตักไหลห้องเฮกจือมันว่าเยซูมันนั่นตักปิ่นก็อันใหญ่เมียดนาแลตักไหลขามตั้งอันห้องเฮกลูกพระปิ่นเจ้าอันสูงเมียดหนาสีปืนพระปิ่นเจ้าถามว่าพระตักเฮ็ดให้มันเป็นคุณหอคำเจ้อหนังอันปูหมอนมันตาวิดปิ่นนั่นแลตักไหลอุบปึงเจ้อเคอยากูบอยู่ตาสีอำทานวันเมืองมันก็ตักมีตีสุดตีเซงว่านังไหนมารีก็เราถามตีตะมันกลางหาวเลว่าเกาข้าในเป็นเสากัญญาจัดลองตั้งในตักเป็นม้าไหลเจ้อหนังหือค้าว่านังไหนตะมันกลางหาวขึ้นลาดเลว่าวิญญาณอันมดจังเจ้าตักลงมากันเหนือเมื่อแหลหมุนตันโคพระปิ่นเจ้าอันสูงเมียดหนาสีปืนนั่นตักห่มสมกันเหนือเมื่อก็ปือลองตีเฮียงในแหลลูกเจ้าอันมดจังนั่นตักไหลขามตั้งอันห้องเฮกลูกพระปิ่นเจ้าด้วยลูกคุกใจไหลเอลิซาเบธอันเปลี่ยนชื่อคือเมื่อนั่นตาปืนลาดว่ามันจังมีลูกเย้าว่าไหนปีกซ้ำต่อเหลียวในมันเท่าหน้าเย้าสีก่อมันยังปาปฏิกสันทีไล่6 เดือนเย้าอันพระเปลี่ยนเจ้าตัด1ไล่นั่นมีสีเจื้อสีเปิงว่านังนายมารีโกลาดเลว่าเกาข้าในเป็นคาเทาราพระคาการนางอันเจ้าเฮาลัดนั่นให้เป็นตีเกาคาเสกำเลยว่านังนายเย้าจังตะมันกลางหาวนั่นออกสีกติมารีกว่าหรือนั่นมารีแฮนโคมันเสียเย้าออกกว่ากติเวงหนึ่งอันมีอยู่เหนือลอยเมืองยูตาปุ่นขันไพ่มันเข้ากันในเฮินจากครีเย้าจังตักลาตีเอลิซาเบธเลในเมื่ออันเอลิซาเบธยินความอันต้งตักนั่นจึงลูกอ่อนต้งหนึ่งกันในต้องมันแหงหน้าเอลิซาเบธก็เตรียมไว้ตั้งวิญญาณมดจังเจ้าเสียเลมันเอาตั้งเสียงอันแหงหน้าลาดเลว่าในเมยิงตั้งหลายเมื่อในมีมังกลาอันยันหนาลูกอ่อนในต้องเมื่อก็มีมังกลาอันยันหนาตั้งอันเมเจ้าเกาคามาเลตีเกาคาในเป็นตั้งลีมังกลาปุนเกาคาเย้าด้วยลูมืออันเกาคาและยินความตรงตักเมื่อในกำเหลียวลูกอ่อนอันมีในต้องเกาคาในจมเซเลต้องหนึ่งหนาก็เปิดเมื่ออยู่มาดความอันเจ้าพระมีมิ่งตีเมื่อนั่นแลตักเปี้ยจุ่มเป็นจอมมันขันเป็นแลเมื่อมีมังกลาว่านังนายมารีลาดเลว่าโหเจอเกายงยอจำยัดพระอีกป้าวิ่งหยินเกาไลจมเซอรวยเคอเจ้าพระเกช็อตเอาเกานั่นมันเจ้าคุกใจไลใครใจทบเกาคานั่งยิ่งอันชาแต้มอันเป็นคามันเจ้าเตจ้าเอาวันเมื่อเหลียวในกว่าเปิ้นไลห้องเกาว่ามังกลาโดยเสียงปานเจ้าอนันตาตันโคเฮ็ดลองอันใหญ่เมียดหน้าปุนเกาคานามาจื้อเสียงเจ้าแรงปังมดจังติคามดจังติคานอมันเจ้าเนบยาใจกรุณาทางซาติเขาเจออันกูยามอาลา
ตั้มสืบหนึ่งแหลล้ำสืบหนึ่งแทงอมันเจ้าเหยียดยืนแปนแขนมืออันเย่จุ่มรวยเอ็นแห้งตำแต้งยาเกาให้เขาเจออันอุบเว้าไล่ผัดเศร้าหยันรวยเหยียนเขากามีเย้ามันเจ้าตึดจันคนหอคำตั้งหลายชาลงตำไตปะหลังยุกยองตั้งเขาเจออันเต็มยอนั่งนั้นยาวมันเจ้าเห็นแต่เห็นตำลองหลีลองงามตีเขาเจออันอึบยากตีเขาเจออันจังมักจังมีเจ้าเฮาพึดอีเขาแปดกว่าลุยโตลายมือเปล่ามันเจ้านับอันกะตี้อันไว้ตีปูมอนเมื่อก่อนอ่อนนั่นมันเจ้าเอ็ดหลูจอยแถมมาจ้าตีก้นโยอิสเรคามันเจ้าเจอนั่นยังคุกใจไลใครใจป้าให้ไลเนปยากรุณาตีอับราฮัมปอเจ้าเจอเคออีกตั้งเจอตั้งเคออันสืบล้ำตามมากูโจปันย้ำเย้าว่านั่งนายมารีอยู่ที่เอลิซาเบธนั่น3 เดือนจำเย้าจางคืนเมื่อเฮินตัวเจ้าเก่าเอลิซาเบธนั่นเมื่ออันปฏิสันเททนเกี่ยเย้าเจิงเกิดเล่งลูกใจมาโกนหิมหอหิมเฮินมันตั้งปีน้องเจอคือมันตั้งหลายเลยหู้เลยยินลองอันพระเป็นเจ้าเฮ็ดตั้งหลีอันหลีอ้ามนาปูนมันแหลอ่อนกันเสื้อจุมเลยกันตั้งมันเมื่ออันอสักลูกอ่อนไล่มา8 วันเจิงเขาอ่อนกันมาให้ไล่เฮ็ดมังกลาตั้งอันปัดไปนางตีลูกอ่อนนั่นแหลอังตักปันจือว่าจาครีอันเป็นจือโปมันนั่นกวยกะเมมันขึ้นลาดเลวาอำใจกวยตั้งไรห้องเฮกจือว่าโยหานว่านั่งในเขานั่นขึ้นลาตีมันเลวาเนอเจอเคอสูในยังอัมมิจือเจอหนังนั้นนั่นเสโกนว่านั่งในเลเขาจังเนตินเนมือให้ไล่ถามตัวลองอันโปมันใครให้ห้องเฮกจือเจอหนังหือนั่นจาครีก็ย้อนเอาเจเสเลเตรียมว่าจือมันเป็นโยหานเมื่ออันว่าหนังในเจิงเขาเจอนั่นอ้ามหน้าพองยามนั่นจาครีผุยอาปากมันแหลเอ็นดินมันเลียดมากำเหลียวเสียเย้าลัดความยองโยเจซูพระเป็นเจ้ากวนหิมหอหิมเฮินเจอนั่นโกเฮนาเลข่าวเงาลองตั้งนั่นจอดสาหงหางกว่ากะตีต้นหลอยเมืองยูตาปุ่นเขาเจออันยินตั้งสิ่งตั้งหลงอ่อนกันใครใจวุ่นใจเลยลองมันแหลต้องถามราชาติกันเนว่าลูกอ่อนในตักเป็นเจอหือมานว่านางไหนก็เปื้ออันถังซาลองอันตันโคถาราพระมีอยู่เลยกันตั้งมันนั่นโปโยหันอันเป็นจากครีนั่นเตรียมไว้ตั้งวิญินอันมดจังเจ้าอยู่เสเลโหลาดลองอันตีเป็นมาเมื่อนาเลว่าจำอ่อนการยกยองยอพระเป็นเจ้ากวนเมียวอิสเรเท่าราพระนั่นกันตาหาวลองมันจำมันเจ้าจ้าลงมาจอยแถมก้นมันเจ้าเสียแลให้เขาไล่ลวดแล้วมันเจ้าปันเจ้าตันโคอันแก่ช็อตเอานานปอออกมาเสกันนายเจอคือตาเวทข้ามันเจ้านานปุนเฮาลองตั้งเจอนายมันเจ้าปันเตียติกไว้เย้ากันนายศพรอแพทย์อันมดจังเจ้าตั้งหลายเจียมเมื่อก่อนนั่นแลมันเจ้าไว้กะตี้อันตักแก่ช็อตเอาเฮาออกเสียกันนายมือรันสู่เฮาตั้งหลายอีตังกันนายตันโคเขาเจออ่านยินจังเฮานั่นมันเจ้าลาดว่ามันเจ้าตักเหนเปียกรุณากะตีปูหมอนเฮาตั้งหลายแลตักคุกใจเลยปฏิญินตราอันมดจังเจ้าอันห่อไว้นั่น
ว่านังไหนโอมันเจ้าไว้กะตีอันมันอันแมนกะตีปูมวนเฮาอาบราฮัมแลตึงว่าให้ไล่แก่แสทุดนกเอาเฮาออกเสกะตีรันสู่เฮาเสียยาวปันอักขว้างให้เฮาไล่กังหลอดตั้งอ่านกูแฮแลไล่ปองเฮ็ดวัดมันเจ้ากวยอ่ำกาให้เฮาไล่มุดจางซื้อโตกะติไผนามันเจ้าในโจตะอสักเฮานั่นอเมาอันเป็นลูกเก่าในเวเมาตักไล่คำห้องว่าปรอแพทย์เจ้าพระอันสูงอันเมียดหนานั่นอเมาตักไล่กว่าปนาชาวราพระไฮไลแม้แฮนเสียนตั้งมันเจ้าไว้ไฮไลหมอกลัดไข่แหนกวนมันเจ้าตั้งหลายลองอ่านเขาตักไล่ขามเอาตั้งอ่านแก่ช็อดเอาจอมกาหนังอ่านแปดเขาไล่ขามปล่อยคว้างปันเย้านั่นอเปืออ่านพระเปลี่ยนเจ้าเฮานายมีใจกรุณาเลนิมสิมอ่อนอ่อนนานมันเจ้าเฮาสายอารองกังวันอันว่าตั้งอันแก่ช็อดเอานานขึ้นมากันเหนือเฮาเสียแลลูกเสกติผ้ากังเฮาท่องเฮเลียงกันเหนือเขาเจออันอยู่ในรับสิ่งห่มตั้งไตนั่นแลแนปันเสียนตั้งอ่านกว่าจูตั้งนิมสิมกติเฮายาวว่านางนายอ้อลูกอ่อนนั่นดูคันถามันใหญ่มาเลให้ใจวิ่งยินก่อขึ้นใหญ่ไม่สูงมาเสียยาวมีอยู่กันในเถินเลี้ยงโตถึงฮอดขิงอันจิวออกเสียงออกกันในกวนเมียวอิสรีตั้งหลายอลูกาอาคารหลวง2พองยามนั่นเจ้ามูลใหญ่คุณหัวคำเกษาอุกุตุปงอามิงให้ไล่เก็บเอาจลังกวนเมืองกันในสึงจึงวันเมืองโรมากูตีกูแหลนตั้งอันเก็บเอาจลังกวนเมืองในเป็นปอกอ่อนตั้งสุดในโจปันกูเรเนเป็นคุณตีเมืองซีเรียนั่นเปื้อในเลกวนกูโกกูโกนอ่อนกันกว่ากะตีวันเก่าเมืองหลังตูเจ้าเก่าให้ไล่ใส่จลังหังไผ่หังมันโยเซฟก็เปื้ออันเป็นชื่อคือดาวิดเลลูกตีเวงนาซาเรตเมืองกาลิเลออกกว่าจูกะตีวันเก่าเมืองหลังคุณหัวคำดาวิดอันเป็นเวงเบลแฮมเมืองยูดาห์ปุ่นให้ไล่ใส่ป้าจลังรวยกันตั้งเมไหมมันมารีคิงนั่นปฏิสันเทมารีเป็นอันเกตทนไหวเย้าเมื่ออันเขาฮอดถึงเวงเปละแหมกว่านั้นพ้องย้ำอันมารีตักเกิดเลี้ยงลูกก่อถึงเย้าแลเกิดเลี้ยงลูกใจตวนม้าเย้าจางเอาพาออมปกห่อเสียเย้าก็เปือมีตีอยู่ตีเศร้าก็นายเฮิรนเขียกแลเอาชาวางไว้ก็นายหังโวเสียในเมืองนั้นมีกวนเลี้ยงโซกำพองไปทิ้งโซเขาอยู่กะตีฝั่งเป้งขิงกลางคืนกำนั้นตะมันกลางเฮาถาราพระป้าหนึ่งโปมากะตีเขาแหลหมุนพุ่งตันโคถาราพระท่องเฮเลี้ยงไว้ก็เนื้อเขาแหลเขากูเฮนาลงหลังตะมันกลางเฮาก็ลาดเลว่าอย่าปีกูปีแหเกามาหมอกลาดข่าวเงาอันหลีอันตักให้กวนตั้งสิ่งตั้งหลงไล่จมเสือมุนเปียวหน้าลงหลังนั่นตีสัววันเมื่อไนเจ้าเกชอดอันว่าเจ้าเครียดนั่นเกิดเลี้ยงมาปุนสูกันในเวงตาวีดนั่นเย้าปุนตาตีเปลี่ยนศักดิ์สิทธิ์ตีสูจ้ำสูตักทบหันเจ้าลูกอ่อนนั่นพวกขอตั้งพาออมสีแหลชาวางไว้กันในหางวัวว่านางนายในมือนั่นตับตะมันกลางเฮานำนากึ่งกั้งพุทธโปมา รวยกันตั้งตะมันกลางเฮาปานั่นเสียเล
เฮ็ดความยองโยพระเป็นเจ้าเลวาการเดินไปที่จอมกลางเฮาสูงสุดปุ่นนั้นให้มุนพุ่งพระเป็นเจ้าใหญ่นาเสกำลุยการเดินดินเมืองในก่อให้ตั้งนิมมีกันเดือพ้นเสืออันมันเจ้าถูกใจเจิกใจนั่นเสกำลุยว่านังในมืออันตะมันกลางเฮาตั้งหลายขึ้นมือกันเหนือเมืองกลางเฮาปุ่นนั่นจึงก้นเนียงโซเจอนั่นลัดตีกันเนวาเฮาอ่อนกันกว่ากะดีวิ่งไปเลยหำตาเฮาด้วยลงตั้งอันปิ่นมาอันเจ้าพระมาหมอกลาดเฮาในกันตาเฮาว่านังในเสียเย้าเขาอ่อนกันกว่าคันไพ่เย้าจังทบหันมารีตั้งโยเสียบเลไล่หันเจ้าลูกอ่อนเหลียงชาวางไว้กันในหังโวอยู่เมื่ออันเขาไล่หันเจ้าลูกอ่อนนั่นจึงเขาลัดเนกาอันตะมันกลางหาวสั่งลัดไว้ลองเจ้าลูกอ่อนนั่นก้นเจออันไลยินความอันก้นเดิ่งโซเจอนั่นลัดเนเขานั่นจึงอ่อนกันอามกูโกกูโกนมารีโกมาตองไว้ลองตั้งเจอไหนตั้งสิ่งตั้งหลงเลใครใจว่นใจอยู่ก้นเดิ่งโซเจอนั่นปอกขึ้นเลอ่อนกันยองโยอามเกจูพระเป็นเจ้าลุยลองอันเลยยินเลยหันอันเมียนจอมกาอันตะมันกลางหาวหมอกลาตีเขานั่นเมื่ออันฮอดถึง8 วันเป็นวันอันตักไลเฮ็ดมังกลาอันปัดไปหนังตีเจ้าลูกอ่อนนั่นจึงเขาตั้งชื่อปันเสียงว่าเยซูอันตะมันกลางหาวสั่งลาดไว้เจมือมันเจ้ายังอำไปเตปฏิสันถีนั่นเมื่อถึงขิงอันตักไลเฮ็ดวัดให้ตูไลหมดจังจอมหนังปิญญาตราโมเชมีไว้นั่นเจียวจึงโยเซฟตั้งมารีเอาเจ้าลูกอ่อนกว่ากตีเวงเยรูซาเล็มให้ไลสักกับตีทาระพระลองตั้งในเตรียมไว้ในจำปิญญาทาระพระเลวาลูกใจตนกูก็ตักไลหมดจังปุนทาระพระว่านังไหนไว้เลเขาจังกว่าเฮียนมาปุนคึงตั้งลูอันเป็นนกตูกูหนึ่งอำนั้นก็กาเกกูหนึ่งจอมหนังอันพิญญาตราเจ้ามีไว้นั่นหิงนั่นในเวงเยรูซาเล็มมีคนโก้หนึ่งอันไลจือสู้มองมันเป็นคนสื่อต่อคนอันโกยามทาราพระเลมุงทามองทาตั้งอันคนเมียวอิสเลตักไลหอดตั้งอันเกเสเอานั่นอยู่วิญินอันมดจังเจ้ามีอยู่เลยกันตั้งมันเลมันไลเปียติกกะตีวิญินมดจังเจ้าอันว่าโปเมยังอำไปไลทบหันเจ้าเครดอันทาราพระไว้กะตีนั่นเมื่ออำไลตายว่าหนังไหนไว้นั่นวิญินเจ้าตึกส่วนเลมันเข้ากว่ากันในจองปิกมันเจ้าญามืออันโปเมเจ้ายังตึกเอาลูกอ่อนเยซูเข้ากว่าให้ไลเฮ็ดจอมนางทุ่งจำตราอยู่นั่นสู้มองก็หอบเอาเจ้าลูกอ่อนกันในวางหัวอกมันเสียเย้ายองโยต่างเกจูพระเป็นเจ้าเลวาเจ้าทาราพระติคาอย่าติกต่อเจ้าเฮาเกี้ยจุ่มตัวเหลียวในเย้าคาเหลเจ้าเฮาปันอขว้างอันให้คาเจ้าเฮาดักไล่ตายนิมตีคามักษาคาเจ้าเฮาไล่หันตั้งเกชวัดเจ้าเฮาอันเจ้าเฮาเมแฮนไว้ชื่อนาเตอตากวนเมียวตั้งเสียงตั้งหลงอันว่าอันเลี้ยงอันเนเปียหลู่เจ้าเฮาตีก้นตั้งเจ้อตั้งเคออีตั้งให้ไล่เป็นมุนสรีปุ่นเจ้อเคออิสเรกวนเมียวเจ้าเฮาว่านังในโปเมเจ้านั่นอ้ำลองตั้งอันสู้มองลัดลองมันเจ้านั่นสู้มองก็ปันตั้งหลีตีเขาเลลัดตีมารีเลวาเจ้าลูกอ่อนใน
ไล่ขำตั้งอันคันไว้ปุนลวงหนังหือก้นเมียวอิสเรน้ำหนาตักตกซุมอีตั้งลวงหนังหือเขาน้ำหนาตักขึ้นใหญ่ไม่สูงมันเจ้าตักเป็นนมิกพระเป็นเจ้าอันเปิ้นตักตอบเถียงเดตักให้ตั้งอันเปิ้นหลอมจำหลอมปองนั่นบ่ออกทางช้าลื่นนั่นตั้งอันไม่ใจขี้ใจตักเป็นเหมือนหลับเหมือนเดียวเตียงหูใจมือว่าหนังในมือนั่นมีโปโลเพชรเมยิงโก้หนึ่งอันไลจืออันน่ะลูกยิงพานุยละชื่อคืออาชานั่นมันเป็นในเท่าอันยำเตนาเฮินด้วยหูมัน7 ปีกวยเสียยาวเป็นเมมาอยู่ต่อฮอดอาศัก80 ไป 4 ปีนั่นมันนั่นยังอำผัดอำยันจองปิกมันเจ้ากำศีลอำกินตั้งกินเนสุดตองอยู่เฮ็ดบัดพระเป็นเจ้าอยู่ตั้งวันตั้งคืนตาสีอำถาดทิงนารีนั่นกำเหลียวมันเข้ากว่าเลยองโยตั้งเกจูพระเป็นเจ้าเสียเลลาดเนลองเจ้าลูกอ่อนนั่นที่เขาเจออันมุงทามองทาตั้งอันพระเป็นเจ้าตักทุนุดเอาเวงเยรูซาเล็มนั่นไว้เจโยเซฟตั้งมารีเฮ็ดกาอันตราเจ้าปิญญาไว้นั่นเย้าตูเย้าเจิงเขาอ่อนกันปกเมื่อที่เมืองกาลิเลเวงนาจเลตเขานั่นสีเจ้าลูกอ่อนก็ใหญ่มาเลตั้งหูตั้งหันเพกวางนำมาอยู่เสียเลเป้จุ่มตั้งยันปิญญาเกจูพระเป็นเจ้าก็เตอยู่กันเนือมันโปเมเจ้านั่นกว่ากตีเวงเยรูซาเล็มให้ไล่เข้าปอยปัสคากูปีเมื่ออันอาศักเจ้าเยซูไล่12 ปีนั่นเขากว่าเข้าปอยเหมือนหนังกูปีนั่นเลเมื่ออันปอยวายเย้าจึงเขาอ่อนกันปอกขึ้นมือกวยกะใจอ่อนเยซูนั่นกึดไว้กตีเวียงเยรูซาเล็มเสียก็โปเมเจ้ายังอำหูลองตังนั่นเขาทางใจอ่อนนั่นปาจอมในผุงปีน้องโกเสตั้งหลายกว่าแลเมื่ออันไปกว่าเขาตั้งวันหนึ่งเย้าจังซอกหามันเจ้ากันนายปีนายน้องตั้งก้นหูจักตั้งหลายเสียก็เขาอำทบอำหันเปื้อไหนจังเขาปอกขึ้นกว่ากตีเวียงเยรูซาเล็มเลซอกหามันเจ้าไล่3 วันเต็มเย้าจังทบหันมันเจ้ากันในจองปิกมันเจ้านั่งอยู่ด้วยกันตั้งสลาลงกวนเมียวจูเขาอุบกุมต้องถามลัดจากันตั้งเขาอยู่เขาเจออันและยินขอความมันเจ้าเจอนั่นตั้งกัดตั้งขันอันมันเจ้าเกลิดกูขอกูกำนั่นน่าลงลางโปเมเจ้าก็เมื่ออันหันมันเจ้านั่นจึงเขาน่าเมเจ้าก็ลัดตีมันเจ้าเลวาใจเมเว่ยเฮ็ดสังเลเมื่อเฮ็ดเจอหนังนายตีเฮาปอตั้งเมทันป้อไม่ใจหน้าลงลางแลซอกหาเมื่อว่าหนังในมันเจ้าขึ้นลัดตีเขาเลวาเฮ็ดสังแลซอกหาเก่าคาทันในคาลองอ่านเก่าคาตักไลอยู่ในเฮินพอเจ้าเก่าคานั่นอำหูคาฮือว่าหนังในกวยกะเขาอำหูถ่อมความอันมันเจ้าขึ้นตอบนั่นเลอยู่กำนั่นเจ้าเยซูปอกขึ้นกว่าลวยกันตั้งเขากะตีเวงนาจะแลดเสียเย้าถ่อมเอาความโปความเมเลอยู่เมเจ้าก็มัดไว้ตองไว้ลองตั้งเจอในตั้งสิ่งตั้งหลงกันในใจมันอยู่เจ้าเยซูก็ใหญ่มาเลญาณปิญญาก็นำขึ้นมาเสียเย้าไลนาไลตากะดีไผนาพระเป็นเจ้าอีตังกะดีไผนาก้นตั้งหลายลูกาอาคารหลง3นายโจปานคุณหอคำ
กีสาติเปรีจำหังจำหอไล15 ปีนั้นขุนปอนตีพิลาตไลอาลาเจ้าผ้าเมืองยูดาห์ขุนเฮรุดไลอาลาเจ้าผ้าเมืองกาลิเลน้องใจมันขุนฟิลิปุไลอาลาเจ้าผ้าเมืองอิตุเรตังเมืองตลาโคนิกตังขุนลูซานีซ้ำไลอาลาเจ้าผ้าเมืองอภิลินีเลอานับตังกายาผ้าซ้ำไลอาลาขุนยิกโปรเฮกอในโจในปันเขาเจอนั่นความเปียติกพระเป็นเจ้าฮอดถึงกตีโยหันลูกใจจากครีกันในเถินเลี้ยงเปื้อในจังโยหันเลเล็บโฮตลากันในทุ่งน้ำโยตันกูตีกูเหลือเนวาคุกใจไลไม่ใจอเปียเลเป็นใจสูเสียเย้าคำเอามังกลาปับที่จำตาพระเป็นเจ้าตักปล่อยลอดอเปียสูกามีว่าหนังไหนเมียนจอมกาหนังอันปโรเพตอิสายาเตรียมไว้ในจำลิกเลวาซึ่งเจ้าอันเป่าเซนก็ในถึงเรื่องนั้นว่าแม้เส้นตั้งปุนทาราพระตาให้เส้นตั้งนั้นซื่อลีแลปุนมันเจ้าตักไปนั่นตาที่อันเป็นห้อยเป็นห้องกามีนั่นเจิงตักไหลถมที่อันเป็นก้องเป็นหลอยกามีนั่นเจิงตักไหลขึ้นให้เป่งเส้นตั้งอันกดอันงอกกามีนั่นเจิงตักไหลลัดให้ซื่อเส้นตั้งอันคกอันคักตั้งหลายก่อตักไหลถมให้เหลื่อมเฮ็ดนั้นแหละก้นตั้งหลายตักไหลหันเจซูตั้งอันพระเป็นเจ้าชอดเอาว่าหนังไหนนั่นตักเป้จุมก้นนำนามาจูกติสายโยหันให้เลยคำเอามังกลาปฏิจามมันก็ลาตีเขาเลวาสุเคงให้เขาผู้ไหลปันสติตีสูให้สูเลียนไปเสกติเพตัมพระเป็นเจ้าอันตักขอดมานั่นมักตั้งกำตั้งจ้างอันกึ่งกันตั้งอันคุกใจไหลไม่ใจอเปียดแหลเปลี่ยนใจนั่นให้หมักมาตาในสูนังกันนั่นอับราฮัมเป็นปู่ปอเฮาว่าไหนอย่าเปลาดเกาวาตีสูจำพระเป็นเจ้าเอาหมักหินเจ้าไหนพันสังให้เป็นลูกหลานอับราฮัมไลอยู่ต่อเลี้ยวไหนตามมาดงาไว้กะตีหักต้นไม้อยู่แลต้นอันหมักอันดีกามีเจ้านั่นเตปอมแปดแลตุดไพ่แปดว่าหนังไหนก้นอันจู้อันตุมเจ้านั่นถามเลว่าผู้เป็นนายเจิงเฮาคาติละเฮ็ดสังฆะว่าหนังไหนเลโยหันขึ้นลาดเลว่าก็อันมีเซอ2ผืนนั่นให้มันอย่างปานผืนหนึ่งที่ก็อันมีเซอ10ผืนนั่นตาก็อันมีตั้งกินก็ให้มันอย่างปานเปิ้นกินตาว่าหนังไหนก้นเก็บขอนกำพองมาให้ไลขามเอามังกลาปฏิจำเลทำตีมันเลว่าสาเอ้ยเฮาข้าตักไลเฮ็ดเจ้าหนังหือข้าว่าหนังไหนเลมันขึ้นลาดเลว่าสู้อย่าไปเก็บเอาป่นเอาเลยเสตราอันปิ้งหยับไว้นั่นว่าหนังไหนก้นซึกกำพองโกถามเลว่าเฮาข้าเจ้านายซ้ำเทไลเฮ็ดเจ้าหนังหือข้าว่าหนังไหนเลมันขึ้นลาดเลว่าอย่าไปเฮ็ดเป้เฮ็ดแหน่งแหลหิมหงเอาเงินค้ำเปินอย่าไปติ๊กเงินคอลไม่กินเปินมีใจอ่านอิ่มใจโป้ใจรวยกาแห้งอันสุไลนั่นตาว่าหนังไหนลองตั้งเจินในเฮ็ดให้คนตั้งหลายใจใหญ่ลุยลองตั้งอันเขามุงทามองทานั่นสิเลกวางใจมุงใจทางว่าสายโยหันเป็นเจ้าเครียดปื้อในจังสายโยหันขึ้นลาตีก้นตั้งเสียงตั้งลงเลว่าเกาปานมังกลาปฏิจำตีสูลวยน้ำเจ้าอันใหญ่เมียดเสเกานั่นยังมาอยู่เกายังทึกเกใส่แคบกินเจ้านั่นตักปันมังกลาปฏิจำลวยภายในวิญญาณอันมดจังเจ้านั่น
ตีสูออในมือเจ้านั่นมีแต่ปีเหลตักหลังเขาเปิกให้เก่งดีใส่ลีเสียเอาเขาเปิกซิมไว้ในยองในเยอเม็ดเขารีบจ้ำตักเอาตั้งไพอันอ่ำจังหมอดนั่นตุดแปดว่านางในสายโยหันเอาตั้งเนไลกูมิวมิวโหลัดเขาตราซื้อเปียวกี่กวนเจอนั่นแหละตึกยงให้เขาคุกใจไลไม่ใจอาเปียดแหละเปลี่ยนใจกวยกะเปออันสายโยหันไลผุยเนปันสติตีเจ้าผ้าเหรุดลอยลองอันไลซิมเอานางเฮโรตีเมน้องใจมันอีตังตู้เจริญอาเปียดอันมันเฮ็ดต่างเจอต่างอันนั่นแหละเจ้าผ้าเฮรุดหาอาเปียดต่างอันทับเทียงเมื่ออันเอาสายโยหันขังไว้ในท้องนั่นเมื่ออันก้นนางสิงตั้งหลงคำเอามังกลาปฏิจำนั่นจึงเจ้าเยซูก็คำเอามังกลาปฏิจำเลในมืออันมันเจ้าสุดตรงอยู่นั่นกลางเฮาผุยปืดเสียเลวิญินอันมดจังเจ้ามีหางผางเหมือนเจ้าหนังนกตูลงมากระเนือมันเจ้ามีเสียงลาดลูกเสียกตีกลางเฮามาเลว่าเมื่อในเป็นลูกฮักเก่าอันเก่าถูกใจเจือกใจนาว่านางในย้ำมืออันเจ้าเยซูเตจ้าป้องกันศาสนามันเจ้านั่นอาศักไล30จำเย้ากานางอันเปิ้นถังนั่นมันเจ้าเป็นลูกโยเซฟก็เป็นลูกเอลีเป็นลูกมัทธัดเป็นลูกเลวีเป็นลูกเมลาคีเป็นลูกยันนาเป็นลูกโยเซฟเป็นลูกมัตทีเป็นลูกอามุดเป็นลูกนาโฮมเป็นลูกเอซาลีเป็นลูกนัดเกเป็นลูกมาอาดเป็นลูกมัตทีเป็นลูกซิมมีเป็นลูกโยเซฟเป็นลูกโจตาเป็นลูกโยฮันนาเป็นลูกรีซาเป็นลูกเจรูปาปีลาเป็นลูกสาลาทีเอลาเป็นลูกนีรีเป็นลูกเมลาคีเป็นลูกอัตติเป็นลูกโกซามเป็นลูกเอลาโมตัมเป็นลูกเอราเป็นลูกโยเซเป็นลูกเอลยาจาเป็นลูกโยเรมเป็นลูกมัทธัดเป็นลูกเลวีเป็นลูกสุมองเป็นลูกยูตาเป็นลูกโยเซฟเป็นลูกโจนามเป็นลูกเอลยาเกมเป็นลูกเมเลเป็นลูกเมนันเป็นลูกมัตตาเป็นลูกนาธานเป็นลูกดาวิดเป็นลูกเยเซเป็นลูกโอปิดเป็นลูกโปจ้าเป็นลูกซาลามุนเป็นลูกนาโซนเป็นลูกอามิลาตับเป็นลูกอัดมินเป็นลูกอานีเป็นลูกเฮจาโรนเป็นลูกเฮริดเป็นลูกยูตาเป็นลูกยาคูบเป็นลูกอีจากเป็นลูกอาบยาฮัมเป็นลูกเตระเป็นลูกนาคอเป็นลูกเจรุดเป็นลูกราโกเป็นลูกพาลิดเป็นลูกเฮปาเป็นลูกซาลาเป็นลูกกาอีนาเป็นลูกอาพัจจัดเป็นลูกเชมาเป็นลูกโนอาเป็นลูกลาเมกเป็นลูกมัทุสลาเป็นลูกเอนอกเป็นลูกยาริดเป็นลูกมหาเลลา
มหาเลเลละเป็นลูกกาอีนันกาอีนันเป็นลูกเอนุดเอนุดเป็นลูกเชธาเชธาเป็นลูกอาตามอาตามเป็นลูกพระเป็นเจ้าอลูกาอาคารหลงสีเจ้าเยซูเป้จุ่มเตรียมไว้ตั้งวิญญาณอันมดจังเจ้าเสียแลในมืออันปอกขึ้นมาเสียกะตีน้ำยอตันอยู่นั่นเจิงไล่คำตั้งอันวิญญาณเจ้าเอาส่งกว่ากันในเถินเลี้ยงตีนั้นมันเจ้าไล่คำตั้งอันมานัดจำตุยย่าเก้า40 วันในมือวันเจอนั้นมันเจ้าอ่ำกินตั้งกินกระสังมืออันป่นขิงยำมือวันเจอนั่นเย้านั่นเจิงมันเจ้าต้องไม่มานัดลัดตีมันเจ้าเลวามือใจลูกพระเป็นเจ้าเจิงองค์อามิงตีมาหินเจอนายให้เป็นข้อมูลแลกินตาว่านังในเจ้าเยซูขึ้นลาดเลวาในจำลิกมีไว้เลวาโกนเตลัยเอาตั้งข้อมูลกวยเล่งใจอ่ำใจมีมาหนังนายยาวว่านังในไว้นั่นมานัดซ้ำเอามันเจ้ากว่ากะตีอันสูงนาเย้าจังเนเปียเมืองโลกาตั้งสิงตั้งหลงโจเกียบหนึ่งเสียเลลาตีมันเจ้าเลวาเขาตักเอาอาณาตันโคเจอนายอีตังมุนเจียจิมตั้งเสียงตั้งลงนายปันปีเมื่อเครื่องเปิงเจอนายอาไว้มีอยู่ในมือเก่าเย้าแหละเก่าใครปันก็ไหลก็ปันไหลเย้าเปื้อไหนแหละโปเมื่อคุบหมวกไว้เก่าเจิงก็มีตั้งเสียงตั้งลงเจอนายตักเป็นของเมื่อว่านังในเจ้าเยซูขึ้นลาดเลวากันในจำลิกมีไว้เลวาเมื่อตักไลคุบหมุกไว้พระเป็นเจ้าเมื่อเถาราพระแหลเฮ็ดวัดตีมันเจ้าสู่เลวกวยมีไว้หนังนายยาวว่านังในกำนั้นมานัดซ้ำอ่อนส่งเจ้าเยซูกว่ากะตีเวียงเยรูซาเล็มเสียเลเอามันเจ้าไว้กันเนจิกจอมจงปิกมันเจ้าเย้าจางลาดเลวาโปเมื่อใจลูกพระเป็นเจ้าเจิงปล่อยตัวเจ้าเก่าแลยันตกกะตีนายกว่าตาในจำลิกมีไว้เลยว่าถ้าเป็นเจ้าตักปล่อยใจตามมันกังเฮาตั้งไหลมาไปหลูไปตัวเมื่อว่าในเกวียมก็จะมีเจียงเลยว่าเขานั้นตักเอาตั้งมือเอามือไว้นั่งหือผ่าตินเมื่อมไรเตอร์มาหินนั่นว่าในยาวว่านังในเจ้าเยซูซ้ำขึ้นลาดเลวาในจำลิกมีไว้จำเมื่อเตอำไลจำตัวพระเป็นเจ้าเมื่อเถาราพระมีไว้หนังนายยาวว่านังในลิ้นนั่นมืออันมานัดจำตัวยาเกาเจ้าเยซูกูเจอกูเปิงเย้าเจิงออกไปเสียกะตีมันเจ้ากว่าโจหนึ่งเข้าหนึ่งเสียกำนั่นเจ้าเยซูขึ้นมือกว่ากะตีเมืองกะลีเลเลมือนั่นตันโควิญญาณอันมดจังเจ้ามีอยู่เลยกันตั้งมันเจ้าข่าวเงาลองมันเจ้าก่อจดตัวกว่ากันในเมืองนั่นกูตีกูแหลนมันเจ้าสั่งสอนปันในจะลบโหตลาเขาแหลไล่คำตั้งอันก้นตั้งสิ่งตั้งหลงยองโยมือนั่นเจ้าเยซูขึ้นฮอดถึงกะตีเวียงนาซาเรตที่อันมันเจ้าใหญ่มานั่นเสเลกานางอันมันเจ้ายำเฮ็ดนั่นในวันกำศีลมันเจ้าเข้ากันในจะลบโหตลามันเจ้าลูกจุกให้ไลพัดอันจำลิกเหลฮับคำเอาปับจำลิกโปรเฟตอิสายามันเจ้าผุยลิดเกณฑ์ลิกตลาเหลทบยาความอันเตรียมไว้ว่าวิญญาณเถาราพระเตอยู่กันเนอเก่ามันเจ้าเลิกเอาเก่าให้เก่าไล่ฮอดราเสียงเขาอันดีตีก้นผ่านตั้งหลาย
มันเจ้าปล่อยใจเก่ากว่าให้ไล่ผุยปืดอันแนงปันตีเขาซื้ออันตาหมอดตั้งหลายให้ไล่เกเซเขาเชื่ออันในคำเต็กแงนตั้งหลายอีกตั้งให้ไล่จงยามบอกลาดลองถิงกาละอันทาราพระตักไล่ปันมังลาอ้ออันว่าหนังไหนนั่นอ้อเจ้าเยซูขึ้นห้ามกินพึนดิกตลานั่นเย้าจังอับปันตีกวนไปจะหลบโหตลานั่นเสียเลนั่งอยู่อ้อกวนเจออันมีอยู่ในจะหลบโหตลาตั้งสิ่งตั้งหลงอ่อนกันปักตาตัวยมันเจ้าอยู่อ้อมันเจ้าจังลัดที่เขาเลว่าความตราปุกอันสู่ไลยินกาหนังอันพัดอันกว่าในที่จมในวันมือในยาวว่าหนังในอ้อเขาตั้งสิ่งอ่อนกันยองโยอามอกโขความอันดีอันหวานอันมันเจ้าโหลาดนั่นเลลาดว่ามันเป็นลูกใจโยเซฟอำใจฮือว่าหนังในอ้อมันเจ้าโกลาดเลว่าเกาหูเสชาลองอันสุตักเอาตั้งทุ่งความอันว่าโมยาเว้ยยาโตเจ้าเก่าตาอันว่านั่นลาตีเก่าอำกาซ้ำตักลัดแทงเลว่ากาหนังอันเฮาไหลยินลองอันเมื่อเฮ็ดกันในเว้งกับปืนในอมปุ้นตั้งเสียงตั้งลงนั่นเจิงกันในเว้งตัวเจ้าเก่าในก่อเฮ็ดเสกามตาว่าหนังในอมันคำเป็นยาวในว่านั้นเสกอเกาว่าตีใจมันจำเพราะแพทย์ป้าไหลเสกออำไลนาไหลตากันในเว้งตัวเจ้าเก่าจำถ่อมตัวเก่าเสกามในโจปันเพราะแพทย์เอลียานั้นในเมืองอิสราเอลในมีเมไม่นำหนาอมันคำเป็นอ้อในว่านั้นเสกอมืออันผ้าแล้ง3 ปีไป6 เดือนแลเข้ากาหมักแป้งนากูวันกูเมืองนั่นเอลียายังอำไลขำตั้งอันปล่อยใจกว่าจูเขานั่นเสโกเสโกนแลกวยไหลขำตั้งอันปล่อยใจกว่าจูเมไม่ก็หนึ่งอันเป็นก้นเวงจริบตาจี้ตุนปุ้นออเหมือนนางนั้นในโจปันโปรแพทอิลิเซนั่นก็ในเมืองอิสราเอลในมีก้นตุดนำหนาเสกก้นสุรีอันในจือเนมันก็เหลวกวยไลฮอดตั้งอันหมดสายอว่าหนังในอ้อเมื่ออันก้นตั้งหลายเจออันมีในจลบโหตลาไลยินจึงออกโตซาเลอ่อนกันติดจันมันเจ้าออกกว่ากะตีนอกเวงเอาขึ้นกว่ากะตีไปจิกลอยอันเวงเขาเตไว้นั่นให้ไลตอกอีมันเจ้าตกฮึกอ้อกวยกะมันเจ้าลัดเขาเกเขาออกกว่าเสียอ้อลื่นนั่นเจ้าเยซูก็ฮอดถึงเวงกะเปอร์นีอุมเมืองกะลิเลเสียเย้าตีนั้นมันเจ้าสั่งสอนปันตีกวนตั้งหลายในวันกำศีลอ้อเปออันนำความมันเจ้าป้าอาณาตันโคเลกวนเจอนั่นอำโคความอันมันเจ้าโหลาดนั่นน่าลงลางอ้อที่ในจะหลบโหตลานั่นมีกวนโก้หนึ่งอันเพื่อเข้าไว้เลมันเป่าเสียนเสียงเพียงหน้าเลว่าโอ้เยซูคุณเล่นนัสเลรอยเจ้าจับเสียงกันตั้งเฮากาสังฆาเจ้ามาให้ในยาเก่าเฮาคาฮือเจ้าเป็นผู้ลายเก่าเขาหูจักอ้อเจ้าเป็นคนมดจางพาเป็นเจ้าอ้อว่านังในอ้อเจ้าเยซูจังปงอมิ่งตีมันเลว่าเด็ดตาออกเสกในมันกว่าตาว่านังในเลเพื่อนั่นให้ก้นนั่นล่มเปียดไผ่นาก้นตั้งหลายเสียเย้ายังอำเฮ็ดเฮ็ดตามที่ก้นนั่นก็สังเลออกกว่าอ้อก้นตั้งหลายก็อามนาเลเขานั่งกันลัดตีกันเลว่าความในเป็นความเจ้าหนังหือก็ในป้าตั้งอนาตันโคเสียาวปงอมิ่งตีเพื่อตีผ้าตั้งไหลแหลเขาก็ออกกว่าเตอว่านังในอ้อเขาเงาลองมันเจ้านั่นจดตัวกว่ากะตีอึ่งนั่นกูตีอ้อเจ้าเยซู
ออกสีจะลบโหตลาเสียเย้าเข้ากว่ากันในเฮือนชีหมวนเมออกในชีหมวนนั่นหนาวแห้งหนาเลเขาหมอกลาดลองมันตีมันเจ้ามันเจ้ากว่าจุกกะตีหิมกูมันเลปงอามิงตีตั้งหนาวนั่นให้ออกสีกันในตูมันกว่าตั้งหนาวนั่นออกกว่าเลมันก็ลูกกำเหลียวสีเฮ็ดกันคำแขกตีแขกไว้สีกลางวันตกเย้าจึงก้นนำหน้าเอาก้เสเขาเจออันหนาวเลมีตั้งไข่ตั้งเป็นกูเจอกูเมียวมาจูตีมันเจ้ามันเจ้าก็เอามือตั้งกันเนื้อเขากูโก้ให้ตั้งเป็นเขาจึนหายผีให้ตั้งหลายก็ออกเสียกันในก้นนำหน้าเลห้องแสนว่าเจ้าเป็นลูกพระเป็นเจ้าข้าว่านังนายเปื้ออันเขาหู้จักมันเจ้าเป็นเจ้าเครียดแลมันเจ้าหำตับเขานั่งหือเขาตักอำไลหมอกลาดตีเปิ้นนั่นเมื่ออันเมืองเลี้ยงมาจึงเจ้าเยซูออกเว้งกว่าจูกะตีอันมีก้นนั่นตีหนึ่งก้นตั้งหลายจอมหามันเจ้าแลเมื่ออันทบหันนั่นนางหือมันเจ้าตักผัดยันเขากว่าจึงเขาอ่อนกันต้องปั่นมันเจ้ากวยกะมันเจ้าลาดตีเขาเลว่าเขาตักไล่ห่อลาดเขาตราเสือเปียวอันจับแสงกันตั้งเบิ้งพระเป็นเจ้าตีในวันในเวงต่างตีต่างเลียนนางเก่าจอมกานางอ่านพระเป็นเจ้าปล่อยใจเก่ามาให้ไล่เฮ็ดเจอหนังนั้นนั่นว่านังนายเปื้อไหนเลมันเจ้าโหตลากันไหนจะหลบโหตลาตั้งหลายจอดตัวกว่ากันในเมืองยูตาลูกาอาคารหลงมีวันหนึ่งเจ้าเยซูจุกอยู่กันเหนือผังน้องกินนิสลิดแลก้นนำหน้าพึดอีจูตีมันเจ้าให้ไล่ถ่อมเอาลูกกบาตราพระเป็นเจ้ามันเจ้าหันเฮือสองลำสุกอยู่ที่ผังน้องไว้เลก้นลาน้ำตั้งหลายสุกใส่เคเขาอยู่กันนอกเฮือในเฮือเจอนั่นมันเจ้าเข้ากันในเฮือลำหนึ่งอันเป็นเฮือชีมนเสียเย้าย้อนให้มันไพเฮือออกกว่าอิดอ่อนหนึ่งเย้าจางนั่งกันในเฮือนั่นเสียเลสั่งสอนปันโอวาตาตีก้นตั้งหลายเจอนั่นไว้เสียมันเจ้าโหลัดสุดเย้าจึงมันเจ้าลาตีชีมนเลว่าให้กว่ากะตีอันนำดึกปุนตาอ่อนการวันเคสูตกให้ไล่ห่มปาตาว่านังไหนเลชีมนขึ้นลาดเลว่าเจ้าเขาขับปอไหลคัดใจโจเจ้าตั้งขึ้นเย้าเสกอำไลปาเสตัวข้าในวันนั้นเสกโอเจ้าเขามีมิ่งจึงเขาขับตักวันเคลงกว่าข้าว่านังไหนเขาก็วันตกเจอนังนั้นเลหุ่มเมียนปานำหน้าโตถึงฮอดเคเขาท่านโปจำตีสิกตีขาดกว่าเปื้อไหนเลเขาจังกวักมือห้องเอาโก้เสเขาอันอยู่กะตีเฮือต่างลำนั่นให้มาจอยเขาเขาก็มาเลไล่ปานำหน้าเตรียมเฮือตั้งสองลำทำโปจำตักจุมกว่าเมื่ออันชีมนหันลองตั้งนั่นจึงมันคุบเข้าไผ่นาเจ้าเยซูเลลาวลาดว่าเจ้าเฮาติคาเปื้อนเก่าคาเป็นก้อนมีอับเป็ดนำหน้าแลแค้นต่อออกกะตีเก่าคากว่าเสกำคาว่านังในเฮ็ดหือเลลาวลาดเจอนังในนั่นจำเปื้ออันว่นตวยลองอันไลป่านำหน้าทันนั่นเลมันตั้งก้นอันมีรวยกันตั้งมันอีตั้งยาคูบอีตั้งโยฮันลูกใจจีปีเตอันเป็นก้นห่มกันตั้งมันเจอนั่นโอนาเจ้าเยซูก็ลาติชิมนเลว่าอย่าเปโกแต่เอาเมื่อเหลียวในกว่าสูตักเป็นก็อันตีเอาก้นว่านังในเขาก็
เอาเฮือเขาจันตั้งกองไว้เสียเย้าไว้เปียดตั้งสิ่งตั้งลงแหลจอมเจ้าเยซูกว่าเสียเผาหนึ่งเมื่ออันเจ้าเยซูมีอยู่กันในเวงหนึ่งนั่นกุนโก้หนึ่งอันเป็นตุดตั้งตูตั้งคิงมาแหลเมื่ออันหันมันเจ้าจึงคุบหมุบต้องปั่นเนวาเจ้าเว้ป้อเจ้าเฮาเมียโลเจิงให้เกาคามดใส่ไหลอยู่คาว่านังในเลมันเจ้าก็ยินมือเตื้อใส่ตีมันเลลาดว่าเกามีอโลอยู่ให้มดสายตาว่านังในตุดมันก็หายกำเหลียวเจ้าเยซูจังห้ามมันเลว่าเมื่ออย่าเปกว่าลัดลองในตีผู้หลายเสโกเสโกนกวยกว่าเนโตเมื่อตียิกโปรเฮกให้มันจะเสตัวยมือเสียาวลองอันเมื่อมดสายในนางหือตักเป็นสักเสตีโกนตั้งหลายเจิงเฮ็ดตั้งดูจอมกะนางอันตราโมเสปิ้งยับไว้นั่นตาว่านังในกวยกะเข้าเงาลงมันเจ้ายิงแค้นจดตัวกว่าเลก้นนำหน้าจูตูมาให้ไล่ถ่อมเอาตรามันเจ้าอีตังให้ตั้งไข่ตั้งเป็นจึนหายในวันนั้นสีโกมันเจ้าออกกว่าตีอันมีก้นนั่นสีเลสู้ตองมีวันหนึ่งเมื่ออันเจ้าเยซูยังตึกสั่งสอนปันอยู่นั่นก้นกึ่งผาลิเสเขาอีตังสามโมจำธรรมกำพองอันลูกเสกตีวันตีเวงเมืองกาลิเลเมืองยูดาห์อีตังเวงเยรูซาเล็มเจอนั่นมันนั่งอยู่กตีนันหมุนพุ่งตันโคพระเป็นเจ้าก่อเตอยู่เหนือมันเจ้าปุนอันตักเฮ็ดให้ตั้งไข่ตั้งเป็นจึนหายเมื่อนั่นเปิ้นหามก้นตายผักก้นหนึ่งอันนอนอยู่กันเนือสาดเลจำหาตั้งให้ไลพึดอีเสียเลเข้ากว่ากันในเฮินให้ไลชาวังกติไผ่นาเจ้าเยซูเปื้ออันก้นนำหน้าอาลาเลเขาเฮ็ดชื่อหือก่อหันตั้งอันตีเอามันเข้ากว่าไลเขาจังทำขึ้นกว่าเนื้อหลังคาเฮินเสียเย้ายากแคบอุดอันมุงไว้นั่นเสียเลเอาตัวมันอันนอนอยู่กับเนื้อสัตว์นั่นย้อนลงกว่ากับเนื้อเกก้นซื้อไผ่นามันเจ้ามืออันมันเจ้าผู้หันตั้งอยู่มัดเขาแห้งใหญ่ทันหืนนั่นเลลาตีโกนั่นเลว่าป้อเว้ยอเปียนมือเจิงไล่คำตั้งอันปล่อยลอดยาวว่านังในสามโมจำธรรมะเขาตั้งก้นเกิงผลิเสเจอนั่นก็ทางในใจว่าก้นอันรัดปุ้นรัดหรือพระเปลี่ยนเจ้าในเป็นผู้หลายหรือสีพระเปลี่ยนเจ้ากุ้ยผู้หลายจังปล่อยลอดอาแปดลายว่านังในเจ้าเยซูผู้ลองอันเขาทางถึงในใจเขาเจอหนังนั้นเลมันเจ้าลัดที่เขาเลว่าชูทางเจอหนังหือความอันว่าอเปียดเมื่อเจิงไล่คำตั้งอันปล่อยลอดเย้าซ้ำตั้งความอันว่าลูกเลไปกว่าต้าว่าหนังไหนในสองคอในชูทางคอไหลยิงแค้นลัดไงเกาตักเนปยาตีสูลองอันลูกกวนมีอาณาตันโคในโลกาในปูนอ่านปล่อยลอดอเปียดไหลนั่นว่าหนังไหนเสียเย้าลัดตีก้นไตผักนั่นเนว่าเกาว่าตีมือจามลูกเสเลเอาสัตว์ตีนวันมือปอกมือเฮินกว่าตาว่าหนังไหนโกนั่นก็ลูกกำเหลียวเสกตีไผ่นาเขาเลเกียนสัตว์ตีนวนมันเย้าจังยองโยพระเป็นเจ้าอยู่เสเลมือเฮินกว่าเสียเขาเจอนั่นตั้งสิ่งตั้งหลงหน้าลงหลังเลยองโยพระเป็นเจ้าเสียเลลาดว่าวันเมื่อไหนเฮาเลยหันตั้งอันดีหน้ายาวว่านังในลื่นนั่นเจ้าเยซูออกกว่าเลหันก้นเก็บขวัญก้นหนึ่งอันเลยจือเลวีนั่นนั่งอยู่กันในลุมมันมันเจ้าลาตีมันเลว่าจอมเก่ามาตา
ว่าหนังไหนเลวีโกลูกเปียดไว้กามีตั้งสิ่งตั้งหลงเสียเย่าจอมมันเจ้ากว่าสีออมือนั่นเลวีแทนปล่อยคำแขกอันขึ้นหน้ากันในเฮือนมันปุ่นมันเจ้ากวนเก็บขวัญนำหน้าอีตังกวนต่างก็เจอนั่นโกปาในปังปล่อยกวนเกิงพาลิเซเขาตั้งสามโมจำธรรมะเจออันเป็นเกิงเหลียวกันตั้งเขานั่นเช่ซ้อมต่างอเปตีตะเปเจ้าตั้งหลายเลว่าเฮ็ดสังเลสู่กินรวยกันตั้งกวนเก็บขอนตั้งหลายอีตั้งกวนให้ตั้งหลายนั่นเจ้อหนังหือว่าหนังในเจ้าเยซูขึ้นตอบลาดว่าเขาเจออันอยู่ดีนั่นอำลูสามอยากวนไข่กวนเปลี่ยนกวยลูสามอยาเกามาให้ในห้องเอากวนสือโตอำใจเกามาให้ในห้องเอากวนอันมีอแปดตั้งหลายให้เขาคุกใจลายไม่ใจอแปดเปลี่ยนใจเขาว่าหนังในกวนกำพองลาตีเจ้าเยซูว่าตะเปสายโยฮันใกล้กำสินอำกินตั้งกินสุต้องกวนเกิงผารีเซเขาก็ใกล้เฮ็ดเหมือนเจ้าหนังนั้นกวยกาตะเปเจ้าเฮาเจิงกินอยู่สดอยู่ว่าหนังในมันเจ้าขึ้นตอบลาดว่าแขกเจออันมีอยู่ในป้อยสองมังกลาในมืออันลุกคุยใหม่ยังมีอยู่เลยกันตั้งเขานั่นชูทางว่าเตปล่อยให้แขกอึบไว้ไลฮื้อกวยกาชิงอันเตไลเอาลุกคุยใหม่พาดออกเชเขากว่านั่นตักฮอดมาขิงมือนั่นกวยเขาตักอ่ำกินตั้งกินว่าหนังในมันเจ้าซ้ำลัดความอุปมาเทียงว่าผู้ไลเสียว่ามันอ่ำจังสิกเอาผ้าแผ่นอันใหม่มาผุงกุบตีเสือเก่าพอมันเฮ็ดเจอหนังนั้นเจิงมันตักสิกเสือใหม่ยกขัดแปดไหลเสียแผ่นใหม่นั่นก็ตักอ่ำเล็บกันตั้งเสือเก่านั่นเปิงเลียวกันผู้ไลอ่ำเอาน้ำหมักจะปิดอันใหม่ใส่ในถงนางเก่าพอใส่เจิงน้ำหมักจะปิดนั่นตักเฮ็ดให้ถงนางเก่าแตกเสียเย้าน้ำหมักจะปิดตักโฮแปดไหลถงนางก็ตักแตกลู่เลียวน้ำหมักจะปิดอันใหม่เจิงตักไหลใส่ในถงนางอันใหม่พอกินน้ำหมักจะปิดอันเก่าเย้าเจิงผู้ไลอ่ำไข่กินน้ำหมักจะปิดอันใหม่เย้ามันจังลาดว่าน้ำหมักจะปิดเก่ายิงแค้นหวานว่าหนังในอ่ำใจฮื้อว่าหนังในลูกาอาคารหลวง6ในวันกำศีลวันหนึ่งเมื่ออันเจ้าเยซูไปผ่าลัดให้เขาจุงกว่าอยู่นั่นตะเปเจ้าตั้งหลายยักห้มเขาจุงเสียเย้าขึ้นปอดในองค์มือเขากินสันเขาจุงกนเกิงผาลิเซเขาตักลาดว่าเฮ็ดสังสู่ป่นเหลือตราปิงแยบวันกำศีลนั่นว่าหนังไหนเจ้าเยซูขึ้นตอบลาดว่าสู่อำยำไลพัดอ่านลองอ่านขโนคำตาเวทเฮ็ดในมืออ่านมันตั้งก้นอ่อนมันตั้งหลายอึบตั้งกินนั่นฮือมันเข้ากว่าในเฮือนพระเป็นเจ้าเอากินข้าวมูลอันตั้มกะตีไผ่นาเจ้าพระอันจิกรอเฮ็ดเขากวยถูกลีกินนั่นเสียเย้าซ้ำเอาปันตีกวนอ่อนมันเจอนั่นกินนั่นว่าหนังไหนเย้าจังซ้ำลัดเทียงว่าลูกโกนเป็นเจ้าวันกำศีลว่าหนังไหนไว้นั่นเทียงศีลหนึ่งเจ้าเยซูเขากันได้จะหลบโหตลาสั่งสอนปันอยู่ในตีนั้นมีกวนโก้หนึ่งอันมือขวานขวามันหิวไว้นั่นจองมันเจ้าตีเฮ็ดให้ตั้งเป็นมันหายในวันกำศีลฮื้ออำเฮ็ดฮื้อว่าไหนสาโมจำธรรมะเขาตั้งกนเกิงผาลิเซเขาตั้งหลายหาลองตั้งอัน
ตักไลต่างอาเปียตีเจ้าเยซูเลยตั้งอันพิษเปิงนั่นเจิงหลอมไปตัวอยู่เจ้าเยซูผู้ลองตั้งอันเขาจำในใจเขานั่นเสียเลลาตีโกนมือเหี่ยวนั่นเลว่ามาตามาจุกกันไนตาว่าไหนกาหนังอันมันเจ้ามีอมิงนั่นโกนั่นกว่าจุกอยู่กะตีนันมือนั่นมันเจ้าลาตีเขาเจอนั่นเลว่าเกาทำสู่ลูปุนอันถูกลีเฮ็ดในวันกำสินนั่นพระเฮาปิงแยบไว้เจอหนังหือถูกลีเฮ็ดเจจูหือถูกลียาอโจเปินหือถูกลีเกเสเอาอาซักหือถูกลียาเป็ดอาซักหือว่าหนังในเสียเย้ามันเจ้ายักตัวเรียบหอบเขาตั้งสิ่งตั้งหลงเย้าจังลาตีโกนั่นเลว่าเหยียดมือเมอตาว่าหนังไหนเลโกนั่นก็เหยียดมือมันเลมือมันก็หลีมาเขาเจอนั่นออกโตซาไขจ้านาเลตักไลเฮ็ดเจอหนังหือที่เจ้าเยซูว่าไหนเขาหนังกันตึงปังลัดจากันในมือขิงนั่นเจ้าเยซูขึ้นกว่าก็เนื้อลอยให้ไลเฮ็ดสุดต้องปัฒนาเลมันเจ้าสุดต้องตีพระเป็นเจ้าตั้งขึ้นเมื่ออันเมืองเลี้ยงมาจึงมันเจ้าห้องเอาตะเปเจ้าตั้งหลายมาเสียเย้ากะนายเขานั่นลึกเก็บเอา12ปาเย้าจังห้องเขาว่าตะมันเจ้าเขาเจอนั่นเป็นชิมอนก็อันเจ้าเยซูห้องว่าเปตรูตั้งน้องใจมันอันเดรยาคูบอีตังโยฮันฟิลิปุอีตังปาโทลาเมมาเทอีตังโทมายาคูบลูกชายอาลาเพอีตังชิมอนอันห้องว่าเจลุดยูดาลูกชายยาคูบอีตังยูดาอิสกาเรอุดเป็นโกอันไวลืนมาเอามันเจ้าอาบกะตีรันสู่นั่นเมื่ออันเจ้าเยซูลงลอยมาจอมกันตังตะมานเจ้าเจอนั่นเสียเลมันเจ้าจุกกะตีปังเป่งห่มเลยกันตังตะเปเจ้านำหน้าหมู่กวนอันนำขึ้นหน้าเจออันลูกเสกะตีเมืองยูดาห์เวงเยรูซาเล็มตั้งเวงเจออันมีหิมสับปังลายอันเป็นเวงตูรูตั้งเวงจีตุนกูตีกูแหลนมามีอยู่กะตีนั้นให้ไล่ขามเอาตั้งอันยกยาตั้งไข่ตั้งเปลี่ยนเขาตั้งหลายให้ไล่จินหายนั่นก้นอันผีเขาเพื่อเขาตั้งหลายก่อมาเล่ไล่กัดเย็นช้ำสาเพื่ออันตันโคออกเสียกันในมันเจ้าเล่เฮ็ดให้ตั้งไข่ตั้งเปลี่ยนเขากูเจอกูเมียวจินหายนั่นแหละคนตั้งหลายคัดใจจำอังยิบตื้อตูมันเจ้าเจ้าเยซูยักตัวตะเปเจ้าตั้งหลายแหลลาดว่าสู่เจออันยักผ่านนั่นมีมังกลาแลเมืองพระเป็นเจ้าเป็นเมืองสู่สู่เจออันอึบยักตัวเลียวในนั่นมีมังกลาแลสู่ตักไลฮอดถึงตั้งอันอิ่มเต็มสู่เจออันห้องให้ต่อเร็วในน่านมีมังกลาแลสู่ตักไลโคก็เปอลูกก้นแลเมื่ออันเปิ้นจังสูเปแปดสูย่ายกสูแลแซ่ซ้อมย่าเสรสูนั่นเจิงสูมีมังลาในวันเจอนั่นเจิงมีตั้งอันเสือเปียวตามีใจอันเสือจมแหลกาแวนตากบลองเจ้งหนังฮือเลวาจามอโจอันใหญ่หนาน่านซิมเปียงไว้ปุนสูกะทีเมืองกลางเฮาผู้มวนเขาน่านเฮ็ดที่เพราะแพทตั้งไหลเจ้อหนังนั้นเย้าเวกาสูเจ้ออันจังมักจังมีต่อเลียวในน่านมีอ้ามังกลาลองมันจามสูไลศักษาเย้าสูเจ้ออันไลกินอิ่มกินเต็มต่อเลียวในน่านมีอ้ามังกลาลองมันจามสูตักไลฮอดถึงตั้งอันอึบยักสูเจออันโคต่อเลียวในน่านมีอ้ามังกลา
ลองมันจ้ามสูตักไหลข้างขี้ข้างผ่านแหลห้องไฮออมืออันเปิ้นยองย่อสูนั่นสูมีอ้ามังกลาออลองมันจ้ามปูมวนเขาเฮ็ดดีมิกษาเพราะแพทตั้งหลายเจ้อหนังนั้นเย้าออเกาว่าตีสูเจ้ออันยินความเก่าในจ้ามฮักหลวนสู่สูตาเฮ็ดเจจูตีเขาเจ้ออันจังสูนันตาทรงเมตตาตีเขาเจ้ออันกินลาสูนันตาสุดต้องปุนเขาเจ้ออันยาเกาสูนันตาปอเสก็ตบแกมมือไผ่หนึ่งเจิงไหวปันแทงแกมมือไผ่หนึ่งปีมันตาปอเสก็ทีมเอาเสือซ่อนมือเจิงยังอ่ำห้ำอ่ำแขนแหลถอดร้อนปันเสือตั้งในมือแทงตาตีโก้อันยวนเสเจอเสียเปิงตีมือน่านปานตามืออันเปิ้นหิมเอาอกจากโคเล็งมือน่านอย่าไปย้อนเอาคืนเมียวอันสุขาให้เปิ้นเฮ็ดตีสูน่านสูกว่าเฮ็ดตีเปิ้นเจอหนังนันตาปอสูฮักโก้อันฮักสูนั่นกวยเจิงเตมีอโจเจจูกาสางก้นให้เขาก่อยังจังฮักโก้อันฮักเขานั่นอยู่ออปอสูเฮ็ดเจจูตีโก้อันเฮ็ดเจจูปันตีสูนั่นกวยเจิงเตมีอโจเจจูกาสางก้นให้เขาก่อยังจังเฮ็ดเจอหนังนั่นออปอสูกูปันยิมปันตีโก้อันสูมุงมองว่ามันตักแตนขึ้นไหลนั่นกวยเจิงเตมีอโจเจจูกาสางก้นให้เขาก่อยังจังปันกูปันยิมตีก้นให้เขาหนังกันนั่นให้ไล่ขำเอาอโจเจจูตั้งอันแตนขึ้นนั่นอยู่ออสูจ้ามฮักรันสูเลเฮ็ดเจจูตีเขาตายังอ่ำมุงมองเสเจอเสเปิงเลกูปันยิมปันตาปอเฮ็ดเจอหนังนั้นเจิงสูตักไลเจจูอันใหญ่นาเลสูตักไลเป็นลูกพระเป็นเจ้าอันสุงเมียดนานั่นออลองมันจ้ามมันเจ้าเฮ็ดเจจูตีเขาเจออันอำหูเจจูเจ้าแหลมีเฉพาะอันให้หกนั่นออเปอไหนแหลเจอหนังอันปอเจ้าสูจังฮักเอ็ดดูนั่นสูก็จังฮักเอ็ดดูตาอย่าไปแตบตัดราตั้งผิดเปิงสูเตกังหลอดตั้งอันจีอย่างตราออย่าไปต่างอเปียตีเปินสูเตกังหลอดตั้งอันจีอย่างอเปียอปล่อยหลอดอเปียเปินตาพอเฮ็ดเจอหนังนั้นเจิงอเปียสูตักไลขำตั้งอันปล่อยหลอดปันตีเปินตาพอเฮ็ดเจอหนังนั้นเจิงสูตักไลขำตั้งอันเปินปานสูตักไลขำเอาตั้งอันตรงเต็มอ่ำกาตั้งอันสัดอันเต็กใส่ตั้งอันเข่าอันควันใส่ตั้งอันปันล้วนปันโสดกาหนังอันสูหอบเอาไลในวังโหอกสูนั่นลองมันจ้ามเจอหนังอันสูตรงปันตีเปิ้นนั่นเปิ้นตักตรงปันตีสูขึ้นว่าหนังในเจ้าเยซูสำลัดความอุปมาเลวาจ้ามกวนตาหมอดก็หนึ่งอำจังจุงส่งเนตังกวนตาหมอดต่างก็กวยป้อเนตังการเจิงตั้งสองก็ตักตกขุมตกลูกตะเปอำจังป้นเปลี่ยนเสสาลายกวยกาตะเปอันสวนเอาเจเยาวนั่นเตเป็นเจ้าหนังสามันยังอำไว้อเยเซนไม้อันมีในหมักตาเมือเหลเฮ็ดสางเมื่อด้วยหันมุนพองอ่อนอันมีในหมักตาพี่น้องเมื่อนั่นเจอหนังหือยังอ่ำจังหันเส้นไม้กันในหมักตาตูเจ้าเก่าแหลตักลาตีพี่น้องเมื่อเหลว่าน้องเอ้ยให้เกาไลเอามุนพองอ่อนอันมีในหมักตาเมื่อในออกเสกามว่าหนังในหนังหือก้นอันนาซื้อใจกดในเว้ยเอาเส้นไม้ในหมักตาตูเจ้าเก่าออกอันตั้งเย้าจางเมื่อตักจังเอามุนพองอันมีในหมักตาพี่น้องเมื่อนั่นออกไลต้นอันลีนั่นอำจังหมากอันอำลีมาไลเนหนึ่งจ้าม
ต้นอันอำลีนั่นอำจังหมักอันดีมาไลต้นไหลเสอำว่าหันหมักมันแหลหู้ลองต้นมันออกะตีต้นน้ำนั่นเตวิดเอาหมักเหลือไลอำใจกะตีเคื่อนน้ำก่อเตวิดเอาหมักจะปิดไลอำใจโกนหลีเจิงจังเอาอันหลีอันมีในตึกพันดาโหใจอันหลีมันนั่นออกเนออกบสังเลวาจามซบกวนจังลัดออกจอมกระนางอันมีเต็มไว้กันในโหใจมันนั่นอเฮ็ดสังเลสู่ห้องเก่าว่าเจ้าเฮาว่าหนังไหนเสียเย้าซ้ำอ่ำกำจ้างจอมพระเก่าหนังหือก็อันมากะทีเก่าแหลยินพระเก่าเสียเย้ากำจ้างจอมนั่นมันเหมือนผู้ไหลว่าในจ้ามมันเหมือนเจ้าหนังก้นก้อนหนึ่งย้ำมืออ่านมันเฮ็ดเฮินตึกนั่นเจิงขุดลึกเสียแหลช้างเงาหักตึกกระเนือหมักหินนั่นน้ำน้องแหลทิบพังเฮินตึกนั่นเสียก่อเปืออ่านตั้งไว้มันขึงหนานั่นแหลอำควันอำไหวลาก็อันยินตราเก่าเสียเย้าอำกำอำจ้างจอมนั่นจ้ามเหมือนเจ้านางก็อันเฮ็ดเฮินเตอกระเนอลินอันยังอำมีเงาหักนั่นมืออ่านน้ำน้องแหลทิบพังเฮินเตึกนั่นเจิงล่มปังกว่ากำเหลวตั้งอันล่มอันปังนั่นแห้งหน้าลงลางว่านังไหนมันเจ้าโหลาดลูกาอาคารหลงเจ็ดไว้เสียเจ้าเยซูโหลาตลาเจอในตั้งสิ่งตั้งหลงตีก้นตั้งหลายเย้าตูเย้านั่นมันเจ้าเข้ากว่าในเวงกระเปือนี่คุณซึกรู้มากโก้หนึ่งมันมีขาอันมันหักหนานั่นแหละขานั่นเป็นไข้เป็นหนาวแห้งหนาทำโปจำตักตายนั่นเมื่ออันคุณซึกนั่นไล่ยินลองเจ้าเยซูเจิงมันปล่อยใจก้นอันเป็นเก็บเป็นหูก้นเมียวจูเขากว่าต้องปั่นมันเจ้าให้มันเจ้ามาเฮ็ดให้ตั้งไข่ตั้งเป็นขามันนั่นจึนหายเขานั่นพอดมากะตีมันเจ้าเสียเย้าห้องปังมันเจ้าเลวาคุณซึกโกนายเป็นโกอันเธอคำเอาเจสุเจ้าอันเจ้าเฮาเตเฮ็ดปันนั่นเตมันหักคนเมียวเฮาคาเลเฮ็ดปันไว้จะละโพตลาปุ่นเฮาคาว่านังไหนเจ้าเยซูก็จอมเขากว่าเมื่ออันจำตีฮอดเพียวเฮินจึงคุณซึกนั่นปล่อยใจโกเสมันมาจูมันเจ้าเหลให้ลาดว่าเจ้าเฮาตีข้าอย่าเปียให้อยากใจเจ้าเฮาสีกำข้าเกาข้าอำกึ่งอำตานอันเจ้าเฮาตีเข้ากันในหุ่มพวยเฮินเกาข้าแลเกาข้าถังตัวเกาข้าก็อำกึ่งทบยาเจ้าเฮาตีข้าเจ้าเฮาปงมิ่งคอเหลียวก้วยก่อตั้งไข่ตั้งเปลี่ยนคาเกาคาตักจืนหายตีคาเกาคาในไล่ทำการไต่ขุนซึกหลวงตั้งหลายแหลซ้ำไล่อุบทิ้งลูกซึกนำหนาพอเกาคาปันมิ่งตีก้นซึกก้อหนึ่งเลว่าพอซ้ำปันมิ่งตีก้นซึกตั้งก้อเลว่ามาตาว่าหนังไหนจึงมันไล่มาพอเกาคาใจคาเกาคาเลว่าเฮ็ดอันไหนตาว่าหนังไหนจึงมันไล่เฮ็ดว่าหนังไหนเขาเจอนั่นเล่าลัดถึงมันเจ้าเจ้าเยซูก็เมื่ออันยินความเจอหนังไหนจึงนาเลไว้ด้วยกวนเจออันจอมมันเจ้ามาเจอนั่นเลว่าเกาว่าจ้ามตั้งอยู่มัดอันแห้งใหญ่ทันในเกาอำไปต้อนหานกะในกวนเมียวอิสราเอลในเสียปอกว่าหนังไหนเมื่ออันเขาเจออันคุณซึกปล่อยใจมาเจอนั่นขึ้นฮอดเพียวเฮินกว่านั่นจึงเขาเลยทบหันคาโกนั่นซ้ำโปอยู่หลีไว้เย้าไว้นั่นแทงวันหนึ่งเจ้าเยซู
กว่ากะตีเวียงอันไลจีวานาอีนาปุ่นเลตะเปเจ้าตั้งหลายอีตั้งก้นนำนาจอมมันเจ้ากว่าอ้อมืออันมันเจ้ายังตึกเพียวกว่ากะตีพักตูเวียงอยู่นั่นเจิงก้นอันส่งมาสาบพุงหนึ่งออกเวียงมาอยู่อ้อก้นตายนั่นเป็นลูกใจเหลียวตีเมไม้โก้หนึ่งแหลก้นนำนาจอมส่งมาสาด้วยกันตั้งเมไม้นั่นอ้อเมื่ออันเจ้าพระหันเมไม้นั่นเจิงมีใจอันเอ็ดลูนาเลลัดตีมันเลว่าอย่าไปห้องหายเย้าว่านังในเสียเย้ากว่าเลเอามือยิบเตอก่อมจุมนั่นอ้อก้นหำเจอนั่นก็กึดเศร้าเลเจ้าเยซูลาดเลว่าใจหนุ่มอ่อนเว้ยเขามีอมิงตีมือจามลูกตาว่านังในอ้อก้นตายนั่นลูกนางเลลัดความมาเสียเย้าเจ้าเยซูจังเอาอาปันตีเมมันสีอ้อก้นเจอนั่นกูเฮนาเลอ่อนกันยองโยพระเป็นเจ้าเลว่าเพราะเพชรอันใหญ่เมียนาโปมากันได้เฮาเย้าทาราพระจั่วมาเลมาเจอก้นเมียวมันเจ้าเย้าว่านังในอ้อเขาเงาเจ้าเยซูก็หงห้างจดตัวกว่ากะตีในเมืองยูดาห์ตังเมืองอีตังเมืองหิมหอมเจอนั่นอ้อตะเปสาโยหันเจอนั่นก็ลาดเนลองตั้งเจอนั่นตีสลาเขาอ้อสลาโยหันจังห้องเอาตะเปมันสองโกเสียเย้าปล่อยใจกว่าจูเจ้าเยซูให้เขาเล่าถามว่าเจ้าเฮาเป็นเจ้าอันตักจ้ามานั่นค่ะฮืออำนั้นแลข้าเจ้าเฮาเขาตักไลมุงมองตั้งเจ้าตั้งป้าค่ะฮือว่านังในอ้อเมื่ออันเขาฮอดถึงกะตีเจ้าเยซูเจิงเขาเล่าถามเลว่าสาโยหันอันปันมังกลาปฏิจำนั้นปล่อยใจเฮาคาสองก็มาตีเจ้าเฮาให้เราถามด้วยเลยว่าเจ้าเฮาเป็นเจ้าอันตักจ้ามานั่นคาฮืออำนั้นแหลข้าเจ้าเฮาเขาตักไลมุงมองตั้งเจ้าตั้งป้าคาฮือว่านังในอ้อห้องยำนั่นเจ้าเยซูปันช้ำสาตั้งอันจินหายที่เขาเจออันมีโยกะตั้งไข่ตั้งเปลี่ยนตั้งหลายตั้งก้นอันเพื่อเขาผีเขาตั้งหลายอยู่แลปันอันเลี้ยงหมักตาที่ก้นตาหมดตั้งหลายอยู่อ้อมันเจ้าลาตีเขาสองโกเลว่าปอกกว่าขึ้นลาตีสาโยหันกาอันสูไลงินไลหันตั้งไหลอันก้นตาหมดหันในมาไหลอันก้นขาหักขาเข้ไปตั้งไหลมาไหลอันก้นตุดมดสายมาไหลอันก้นหูหนกยินไหลมาไหลอันก้นไตไหลลุกขึ้นลิบมาไหลอิดตังเขาเงาตราเสือเปียวไหลห่อละถึงตีก้นอยากก้นผ่านตั้งไหลเยานั่นตาก็อันใจอำลู่ก็เปิดเก่านั่นมีมังกลาอ้อว่านังในอ้อไว้สีตะเปสาโยหันเจอนั่นปกมือกว่าเย้าจางเจ้าเยซูลัดลองสาโยหันตีก้นอันจูอันตุมกันเจอนั่นเลว่าสูกว่าจูสาโยหันตีในเถินแนงปุ่นไฮไลตัวยกระสังกว่าลูตัวยหมายเยียยาอันล้มโชแหลใจกว่าใจมานั่นฮืออำนั้นก็สู้กว่าไฮไลตัวยกระสังกว่าลูตัวยก้นอันนุงโคไลโคเพฮือก้นเจออันกินลีนุงลีแหลมีเจจิมนั่นจังอยู่กันในหังในหอกล้วยออำนั้นก็สู้กว่าไฮไลตัวยกระสังกว่าลูตัวยโปรแพทฮือลาดดูเจอเต้เกาวาจามสู้ทบหันลองอันมันนั่นยิ่งแค้นใหญ่แมดเสโปรแพทลองมันจามสาโยหันเป็นก็อันจามลิกเต็มไว้เลยว่าตัวลูเกาปล่อยใจตะมันเกากว่าปานาสู่ให้มันผุยปานเส้นตั้งปุนสู่ว่าหนังในเกาว่าจามในเขาเจออันเกิดเป็นก้นมาตั้งเสียงตั้งลงในก็
ก็อันใหญ่เม็ดเสสาโยหันนั่นมีเสก็เสโกนในว่านั้นเสก็อันเล็กเสเปินกันในเมืองพระเป็นเจ้านั่นยังใหญ่เม็ดหนาเสสาโยหันว่านังในคนตั้งสิ่งตั้งหลงเจออันไรยินความนั่นอีตั้งคนเก็บขวัญตั้งหลายเปออันคำเอามังกลาปับที่จำกติสาโยหันเย้านั่นแหลอ่อนกันฮับว่าพระเป็นเจ้าอันซื้อโตกวยกะคนกึ่งพาลิเสเขาตั้งสาโมจำธรรมะเจออันคำเอามังกลาปับที่จำเจอนั่นจำอ่อนกันเปเปดเกจูตลาพระเป็นเจ้าเจ้าเยซูสืบลาดเลวาโตเหลียวเกาตีไลเอากวนกับมือเหลียวในแตกหนึ่งกันตั้งกะสางเขาเหมือนกะสางว่าในจ้ำเขาเหมือนเจ้าหนังลูกอ่อนตั้งหลายอันแน่นอยู่กะตีกลางกาดอันจุ้มหนึ่งห้องเป่าตีต่างจุ้มเลวาเขาเป่าปีเป่าเนเสกอสู่กาแหวนเขาห้องไฮเสกอสู่ข้างขีว่าหนังในนั่นยาวมือสาโยหันอันปันมังกลาปฏิจามกำสินกินข้าวมูลอิดตังน้ำมักจะปิดนั่นเจิงชัวก็ในเป็นก้นอันผีเขาว่าหนังในลูกก้นซ้ำมากินอยู่สดอยู่เจิงสูซ้ำว่าตุยลูก็ในเป็นก้นกินน้ำเหล้ามักจะปิดป้นเลยมันจากเฮ็ดก็เฮ็ดเสโดยการตั้งก้นเก็บขวัญตั้งหลายอีตั้งก้นให้ตั้งหลายว่าในในว่านั้นเสกเขาเจออันฮับเอาปิญญาพระเป็นเจ้านั่นจางหูหันว่าปิญญานั่นมันแม่นว่านังในคนเกิงพาลิเซโกหนึ่งผิดฟังเจ้าเยซูให้มันเจ้ามากินข้าวคำด้วยกันตั้งมันมันเจ้าก็กว่ากะตีเฮินมันเหลนั่งกะตีเผินเขากะในเวงนั่นมีเมยิงโกหนึ่งอันยำเป็นเมยิงอันลีมาเมื่ออันมันยินลองอันเจ้าเยซูกินข้าวคำอยู่ในเฮินคนเกิงพาลิเซนั่นจึงเอาเต้าหินขาวลูกหนึ่งอันเตรียมไว้ตั้งน้ำมันหอมนั่นมาเมยิงนั่นจุกอยู่ภายหลังทิมตีนมันเจ้าเหลห้องให้อยู่ให้น้ำตาหยดใส่กระเนือตีนมันเจ้าเสียเย้าเอาคนหูมันเจ็ดปันตีนมันเจ้าเสียเหลจุบนมตีนมันเจ้าเย้าจังเอาน้ำมันหอมนั่นโลใส่ตาปันตีนมันเจ้ากำนั่นเมื่ออันก้นเกิงพาลิเซก็อันผิดฟังมันเจ้านั่นหันจึงมันถังในใจเลวาโปโกในเป็นโปรเพตเทเจิงมันตันลีหูลองเมยิงก็อันตื้อตินมันในเป็นเมยิงอันมีอาจ้างเจิงหนังหือนั่นอยู่มันในเป็นเมยิงลีว่าหนังในมือนั่นมันเจ้าตักลาตีมันเลวาซีโมนเว้ยเกาไขลัดเมื่อเมียวหนึ่งว่าหนังในเลชิมุนโกลาดเลวาทีค่ะแค้นต่อลาดเสกามค่ะว่าไหนเล่าลาดมันเจ้าลาดเลวามีคนสองกูเอาเงินตีเจ้าเงินก้อหนึ่งก้อหนึ่งกูเอาเงิน5 ปากแคบก้อหนึ่งจ้ำกูเอาเงิน50 แคบเขาสองก้อนั่นก้อไหลก็จังขึ้นแต้นนี้เขาไหลเปื้อไหนแหลเจ้าเงินจางปล่อยข้องปันนี้เขาไหลเสียป้อเป็นนายเจิงนายเขานั่นก็ไหลเตยิงแค้นหักเจ้าเงินนั่นว่าหนังไหนถามเหลเกาคาทางก็อันไล่คำปล่อยข้องปันนี่นำนั่นเตยิงแค้นหักนำนาคาว่าไหนชิมุนขึ้นเล่าลาดเจ้าเยซูก็ลาดเลวากาหนังอันมือลาดในใจเตเย้าว่าหนังไหนเย้าจัง
ไว้ด้วยเมยิงนั่นเสียเลลาตีชีมวนเลว่าจองมือหันเมยิงในฮือเกาเข้ามากันในเฮือนมือเสียก่อมือยังอ่ำปันน้ำปุนตาตีสุกตินเกาเมยิงในจ้ามเอาน้ำตามันสุกปันตินเกาเสียเย้าเอาคนโหมัน7 ปันเย้ามือยังอ่ำเอาตั้งอันนุมแหลฮับตุงเอาเกาเมยิงในจ้ามเจมือเกาจังเข้ามานั่นจุบนมตีนเกาอยู่อ่ำถาดอ้อเมื่อยังอ่ำเอาน้ำมันซ้อนหล่อตีโหเกาเมยิงในจ้ามเอาน้ำมันซ้อนหล่อใส่ตีนเกาเย้าเปื้อในเลเกาว่าจ้ามตั้งอันเมยิงในไหลขามตั้งอันปล่อยรถอเปดนำหนานั่นมันเนปยาตั้งหักนำหนาอ้อในว่านั้นเสก็อันไหลขามตั้งอันปล่อยรถอเปดอิดอ่อน1นั่นจังหักอิดอ่อน1กล้วยอ้อว่านังไหนอ้อตีเมยิงนั่นก็มันเจ้าลาดเลว่าอเปดมือเจิงไหลขามตั้งอันปล่อยรถเย้าว่านังไหนอ้อเขาเจออันนั่งอยู่กะตีเผินเขาลุยกันตั้งมันเจ้าเจอนั่นทางในใจไผในใจมันเลว่าก็อันปล่อยรถอเปดไหลในเป็นผู้ไหลว่านังไหนอ้อเจ้าเยซูลาตีเมยิงนั่นเลว่าตั้งอยู่มัดมือนั่นเกตช็อตเอามือเย้ากว่านิมตาว่านังไหนอ้อลูกาอาคารหลวง8ลื่นนั่นอ่ำหึงอ่ำนั้นเจ้าเยซูเลกว่าเขาเวียง1เย้าเวียง1วัน1เย้าวัน1โหลัดเขาตราซื้อเปียวลงเมืองพระเป็นเจ้าอ้อตะมันเจ้า12 ป้าโกกว่าจอมมันเจ้าอ้อเมยิงเจออันมันเจ้าปันให้ไล่ช้ำสาเสียตั้งอันผีเขาเพื่อเขาอีตั้งโยกาตั้งใครตั้งเป็นนั่นกำพองโกกว่าจอมอ้อเขาเจอนั่นเป็นมารีอันห้องว่ามากาตะลาอันผีให้7 ตัวออกเย้านั่นก็1โยหันนาก็เป็นเมคู่จ้าอันเป็นขุนลุ่มในลุ่มเจ้าผ้าเฮรุดนั่นก็1ตั้งสุสันนาอีตั้งเมยิงตั้งก็นำนาเจออันเอาอุกจากเขามาจ้าจอยแถมตีเจ้าเยซูตั้งตะมันเจ้าตั้งหลายนั่นอ้อเมื่ออันก้นนำนาลูกเสียเวียง1เย้าเวียง1มาจูเจ้าเยซูแลจูตุมกันอยู่นั่นเจิงมันเจ้าฮอลัดเลยความอุปมาเลว่าก้นก็1ออกกว่าวันเจอวันพานอ้อมืออันมันวันนั่นเม็ดกำพองตกกระเนือกลางตั้งแหลไล่คำตั้งอันเปิ้นเหยียบเปิ้นคำเสียเย้านกตั้งไหลเก็บกิน8 เสียอ้อเม็ดกำพองตกกะตีลินอันมีหินนำแหลมืออันแตกงอกออกมาเจิงเปืออันดินอ่ำย้ำนั่นแหลขึ้นเหี่ยวแห้งกว่าอ้อเม็ดกำพองตกกันในยุ่มน้ำแหลต้นน้ำใหญ่จอมกันมาเสียเย้าฮัดต้นนั่นเหี่ยวแห้งกว่าอ้อเม็ดกำพองตกกะตีลินดีแหลหมักมันหมักมาปักปูนอ้อปอมีหูอันจังยินเจิงทอมยินเอาตาว่านังไหนอ้อตะเปเจ้าตั้งหลายก่ออ่อนกันเล่าลาตีเจ้าเยซูลองความอุปมาในใครว่าสังนั่นอ้อมันเจ้าก็ใครเนเลว่าสูมีอข้องอันผู้ลองอันลึกอันละมึงพระเป็นเจ้านั่นอ้อเวกาเขาเจออันกึดอันจันตั้งหลายจ้ามตัวอยู่เสกออำจังหันทอมอยู่เสกออำจังยินจังไล่เอาตั้งความอุปมาพ่อลัดดีเขาอ้ออันนักอธิกเปความอุปมาในจ้ามเม็ดพันนั่นใครว่าความตราพระเป็นเจ้าอ้อเม็ดพันอันตกจอมกลางตั้งจ้ามใครว่าเขาเจออันไล่ยินความตราพระเป็นเจ้านั่นนางฮือเขาเตอำยุมมัดแหลเตอำไล่ฮอดถึงตั้งอันเกตช็อตเอาเจิง
มานาดมาถวยถอนเอาความตราพระเป็นเจ้าออกแปดกันในหัวใจเขานั่นออเม็ดอันโตกตีลินอันมีหินนำนั่นใครว่าเขาเจออันไรยินความตราพระเป็นเจ้านั่นหับตุงเอาจมเสือนั่นออเวกาหักตราอำยังดึกกันในหัวใจเขาแลยุ่มมาโจหนึ่งแก็บหนึ่งกล้วยเสียยาวมืออ่านตั้งจำตัวยาเกาฮอดถึงมาเจิงเขาล่มกว่าปังกว่าอ้อเม็ดอันตกกันในยุ่มน้ำนั่นใครว่าเขาเจออันไรยินความตราพระเป็นเจ้านั่นโจอ่านเขายังตึกกว่าอยู่นั่นเปออ่านตั้งไม่ใจขี้ใจตั้งอันล้อผ้าป้นเหลืออิดตั้งอันจำจ้าเจจิมล้อกาเจอนั่นห่มสมหัดไว้แหลบักมันอำสุกไรนั่นออเม็ดอันตกกะดีลินลีนั่นใครว่าเขาเจออันไรยินความตราพระเป็นเจ้านั่นป้าตั้งใจดีใจวันเสแหลซิมเปียงไว้กันในหมักนั้นหัวใจเสียยาวใจจับใจจ้อยอยู่ต่อถึงฮอดหมักมันหมักมานั่นออผู้ไรเสอำว่าป้อไตกอกพายเจิงอำจังต้อนเอาเป็ดห่มไว้อำนานอำจังต้อนเอาไว้ไตกูจังเอาตังไว้กันเนอคงตีไตไพให้ก้นเจออันเข้ามาไหลหันอันแรงออลองตั้งอันรับไว้เสริงไว้ตีอำโปออกทางซามานั่นอำมีเสเจอเสเมียวลองตั้งอันเสริงไว้อำไว้ตีอำปืดเน็ตทางซามาในอันแรงนั่นก่ออำมีเสเจอเสเปิงเปื้อนายแลสูไลถ่อมไลยินเจอหือเจิงเฮ็ดสติตาลองมันจามผู้ไลเสอำว่าตีก็อันจังมีนั่นตีทับปันแทงแหลตีก็อันอำจังมีนั่นจามตักนุกเอาเสกันไนกาอันมันถังว่ามันมีตั้งเสียงตั้งลงนั่นดูก่อนอ้อว่านั่งในอ้อมือนั่นเมเจ้าอีตังน้องใจเจ้าตั้งหลายมากะตีมันเจ้าเหลเปืออันกวนอันจู้อันตุมนำนานนั่นเขาอำจังเขาจู้ตีมันเจ้าลายกวนกำพองจังหมอกลาดเลวาเมเจ้าเฮาอีตังน้องใจเจ้าเฮาเขาใครทบหันเจ้าเฮาแลจู้อยู่ปานนอกปุ่นอ้อว่านั่งในอ้อเจ้าเยซูก็ลัดตีเขาตั้งเสียงตั้งลงเลวาเขาเจออันถ่อมเอาความตราพระเป็นเจ้าเสแหลกำจังจอมนั่นเป็นเมเก่าเป็นน้องเก่าตั้งหลายยาวว่านั่งในอ้อวันหนึ่งเจ้าเยซูเข้ากว่ากันในเฮือด้วยกันตั้งตะเปเจ้าตั้งหลายเสแหลลาดว่าเฮาอ่อนกันข้ามกว่ากะดีผังน้องไผ่ปุ้นตาเฮาว่านั่งในเย้าจางปล่อยฮือกว่าอ้อมืออันเขายังตึกพายฮือกว่าอยู่นั่นเจ้าเยซูนอนหลับอยู่อ้อมือยำนั่นมีผลหลงล้มหลงปูปัดมากันในหนองนั่นเหลน้ำทิบเข้ามากันในฮือทำป้อขัดที่ใหญ่หนาอ้อตะเปเจ้าเจอนั่นกว่าพกมันเจ้าเสียเย้าเล่าลาดเดวาเจ้าเฮาข้าจำตักฮอดพี่ตั้งไตคาเย้าว่านั่งในอ้อมันเจ้าจังลูกเหลปงอมิ่งตีลมตังเลี้ยงน้ำอันลุกขึ้นอยู่นั่นให้ถาดเย็นนิมลีมาอ้อมือนั่นมันเจ้าลาตีตะเปเจ้าตั้งหลายเลวาตั้งอยู่มัดสูมิกะลายเย้าว่านั่งในอ้อเขาเจอนั่นอ่อนกันกูน่ะอ้ำน่ะเลโก้หนึ่งเลโก้หนึ่งลาตีกันเลวาก็นายเป็นผู้ลาเนาะมันปงอามิงดีผุนลมตั้งแล้วน้ำแหลอันเธอนายก็ถ่อมเอาอามิงมันอ้อว่านั่งในอ้อเขาคำน้ำฮอดกว่าถึงตีเมืองเกราซาอันมีไผ่ปุ้นหนองโตนาเมืองกาลิเลปุ้นนั่นอ้อมืออันมันเจ้าขึ้นพังกว่าอยู่เจิงกวนเวงโก้หนึ่งอันผีให้เขานั่นมาหบทบมันเจ้าอ้อมันนั่นยังอำนุงโคนุงเลงอำอยู่ในเฮินในเยกวยอยู่กันในป่าเหียวไว้เฮ
หึงหนาอ้อเมื่ออันมันพบเจ้าเยซูนั่นจึงห้องไห้เหลคุบหมุบเสียเย้าเอาตั้งเสียงอันใหญ่หนาเหลลาวลาดว่าเยซูลูกข้าเป็นจานใหญ่เม็ดนาตีเขาเว้ยเจ้าเฮาโลกาสังตีเกาข้าต้องปั่นเจ้าเฮาอ้ออย่าไปปั่นตุกข้าตีเกาข้าเสียกันว่าหนังไหนอ้อมันหลัดเจอหนังไหนก็เปื่อมันเจ้าไหลผงอมิ่งให้ผีให้นั่นออกเสียกันไหนโก้นั่นกว่าอ้อลองมันจำผีให้เข้ากันไหนมันปอกนำหนาเย้าปิกซ้ำเอาจึกเรียกตั้งขุยตีนมัดผูกไว้เสียก่อมันจังติดขาดเสียเย้าผีให้นั่นอ่อนมันเข้าเถินเข้าคือกว่าอยู่อ้อเจ้าเยซูทำตีมันเหลว่าจือเมื่อจือสังว่าหนังไหนเหลเปื้ออันเป็นผีผุงเข้ากันในมันเหลมันขึ้นเหล่าลาดเหลว่าจือเขาข้าเป็นผีผุงอ้อว่าหนังไหนอ้อผีเจอนั่นนั่งหือเจ้าเยซูตักตีอำโหเขาเป็ดกว่ากันในงารายอันลึกอันลำหนาเสียเปิ้นนั่นจึงต้องปั่นตีมันเจ้าอ้อกะตีหิมนั่นมีพุงหมูพุงหนึ่งอันมีหมูนำหนาเลี้ยงอยู่กะตีต้นดอยอ้อผีให้เจอนั่นย้อนอักขว้างให้ไหลเข้ากันในหมูเจอนั่นแหลเจ้าเยซูก็ปานอักขว้างอ้อผีให้ตั้งหลายก็ออกเสียกะตีก้นโกนั่นเสียเย้าเมื่ออันเข้ากันในหมูเจอนั่นจึงพุงหมูนั่นก็ขุนเดียนลงผังทึกจันกว่ากันได้น้ำนองแหลแก่นน้ำตายเสียงอ้อเมื่ออันก้นเลี้ยงหมูเขาหันลองตั้งอันเปลี่ยนมาเจอนั่นจึงอ่อนกันขุนเดียนกว่าหมอกลัดเข่าเงากันในเวียงตังกะตีตรงหน้าเจอนั่นอ้อก้นนำหน้าออกมาให้ไหลด้วยลองตั้งอันเปลี่ยนมานั่นอ้อเมื่ออันเขาฮอดถึงที่เจ้าเยซูเหลเขาไล่หันโกนอันผีให้ออกเย้านั่นซ้ำโปนุงโคนุงเลี้ยงไว้เย้าเหลมีตั้งใจอันลีอันงามเสียเย้านั่งอยู่หิมตีนเจ้าเยซูไว้นั่นจึงเขากูเฮนาอ้อเขาเจออันเอาตั้งตาเขาหันนั่นไข่เนตีก้นตั้งหลายลองอันผีให้เฮ็ดเจอหนังหือไล่ออกสีกะตีโก้นั่นกว่าแลมันเฮ็ดเจอหนังหือไล่ช้ำสามานั่นอ้อมือนั่นก้นวันก้นเมืองกาตาราตั้งสิ่งตั้งหลงเพื่ออันใจตื่นใจพันแหลโกเฮอยู่นั่นเขาต้องปั่นให้เจ้าเยซูออกสีกะตีเมืองเขากว่าอ้อมันเจ้าโกเข้ากันในเฮือแหลมือกว่าเสียอ้อก็อันผีให้ออกเสียกันในมันกว่าเย้านั่นก็เราย้อนเดว่าให้เกาคาไล่กว่าจอมเจ้าเฮาเสียกำคาว่าหนังในเสียก็เจ้าเยซูปล่อยใจมันกว่าตั้งโคความอันสั่งลาดเลว่าขึ้นมือเฮินมือเหลใครนี่ลองอันพระเป็นเจ้าเฮ็ดเจจูตีมือใหญ่หนาทันหือนั่นตาว่าหนังในอ้อโกนั่นโกกว่าเลหมอกลัดไข่เหนข่าวเงาลองอันเจ้าเยซูเฮ็ดเกจูตีมันใหญ่หนาทันหือนั่นกันในเวงตังเวงอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูขึ้นคำฮอดเผียวมาให้ในน้ำหนองนั่นจึงเพื่ออันก้นนำหน้าไปมองมันเจ้าอยู่นั่นแหลอ่อนกันฮับตอนเอามันเจ้าโจมซื้ออ้อมือนั่นกวนโก้หนึ่งอันไรจืออย่าอีรู้อันเป็นเกียรติจลบโฮตลานั่นมาคุบหมุบหิมตีนมันเจ้าแหลผิดฟังให้มันเจ้ากว่ากะตีเฮินมันอ้อก็เปิมันมีลูกยิงโก้เหลียวเกวอันอาศักไล12 ปีนั่นเป็นไข้เป็นหนาวแห้งหน้าลงหลังทำโปจำตักตายกว่าอ้อย่ำมืออันมันเจ้ายังตึกไปกว่าอยู่นั่นก้นนำหน้าพึดอีจูตีมันเจ้าอยู่กูไผ่กูปาอ้อกำนั่นมีเมยิงโก้หนึ่งอันจับตั้งเป็นเลือดตกอยู่ไร12 ปีนั่นอ้อพิกซ้ำ
ยศยาติสามวยาเขารวยเงินคำอุกจากกามีทำโป๊กมดกว่าเสียก่ออำแค้นอำหายไหลมันจังพืชอีหมู่กวนเจอนั่นมาไผ่หลังเจ้าเยซูเลยิบเตอไปเสือมันเจ้าอโยกาเลือดตกมันนั่นก่อถาดยุดหายกว่ากำเหลียวเจ้าเยซูก่อถามเลว่าผู้ไลยิบเตอเก่าว่านังนายก้นตั้งสิ่งตั้งหลงขึ้นตอบลาดเฮกความมันเจ้าปีตลูจังลาดเลว่าเจ้าเฮาก้นนำหน้าทันในล้อมหับเจ้าเฮาแหละพึดอีเตอเมียนเจ้าเฮาว่านังนายกวยกะมันเจ้าลาดเลว่าอำใจกวยเสก็ยิบเตอเก่าเย้าเก่าหู้ลองอันตันโคออกตัวเก่ากว่านั่นว่านังนายเมยิงนั่นผู้ลองอันมันอำสึงไว้อำไว้ไหลเย้านั่นมันผีออกลาดเนกอบสังเลมันในยิบเตอมันเจ้าอีตังลองอันตั้งเปลี่ยนมันจินหายกว่าเย้ากำเหลียวนั่นกะดีไผ่นาก้นตั้งหลายเจ้าเยซูก็ละตีมันเลว่าลูกยิงเก่าเว้ยตั้งอยู่มัดมือเฮ็ดให้ตั้งเป็นมือจินหายเย้ากว่านิมตาว่านังนายยามมืออันเจ้าเยซูยังลาดว่าเจอนังนายอยู่นั่นคนโก้หนึ่งลูกสีกะตีเฮินคนอันเป็นเก็บเป็นโหจะลบโหตลามาลาตีอย่าอีรู้เลว่าลูกยิงเจ้าเฮาตายเย้าขาอำโลปันตุกขาตีเจ้าสระขยาวว่านังนายกวยกะมันเจ้ายินเลลาตีอย่าอีรู้เลว่าอย่าเปไม่ใจอีตั้งอยู่มัดกวยตามันตักกังหลอดตังเฮตั้งตายว่านังนายมืออันมันเจ้าพอถึงตีเฮินกว่าเจิงหรือเสปีตลูยากุบตั้งโยฮันอีตังโปเมลุอ่อนนั่นมันเจ้าอำให้ผู้ไหลเข้ากว่าจอมสีโกสีโกนคนเจออันมีอยู่กะตีนั้นห้องให้ไม่ใจกบลูกยิงอ่อนนั่นอยู่เลเจ้าเยซูลาดเลว่าอย่าเปให้ลูกอ่อนในตายเย้าอำใจมันร้อนรับอยู่กวยว่านังนายเขานั่นเปืออันหู้ลองอันลูกอ่อนในตายเย้าเลอ่อนกันไขโขมันเจ้ามันเจ้าให้เขากูโก้ออกกว่าเสียเย้ายิบมือลูกอ่อนนั่นเสียเลห้องเลว่าลูกยิงอ่อนเว้ยลูกตาว่านังนายใจวิ่งยินมันขึ้นมาเสียเลลูกนางกำเหลียวลื่นนั่นมันเจ้ามีอมิ่งให้เขาเอาตั้งกินปันมันกินโปเมลุอ่อนนั่นก็อำโอนาลงหลังเลอยู่เจ้าเยซูจังสั่งลาดหามเขานั่งฮือเขาตักอำลาดลองตั้งในติผู้เหลอเสียโกเสียโกนนั่นลูกาอาคารหลงเก่าเจ้าเยซูห้องเอาตามันเจ้า12 ปานั่นจูดจุมกันเย้าจังปันอาณาตันโคอันเป้ผีเป้เพื่อตั้งหลายอีตังอขว้างตันโคอันให้ตั้งไข่ตั้งเป็นตั้งหลายจินหายไหลนั่นตีเขาลื่นนั่นมันจะปล่อยเขาออกกว่าให้ไหลฮอลาตราลงเมืองพระเป็นเจ้าอีตังให้ตั้งไข่ตั้งเป็นปืนจินหายมันเจ้าสั่งลัดตีเขาเลว่าปุนเข้าตั้งสู่นั่นอย่าปีปากาสังเสเจอเสเมียวจ้าเจ็มควันเต้าทงป้าตั้งกินเงินตองอีกตังซื้อตาตีถ่ายตีไลเจอในอย่าไปเอาป้าจอมตีไลเสอำว่าป้อเปิ้นฮับตอนเอาสู่เจิงเข้าอยู่กันในเฮิรนนั่นเฮิรนเดียวกวยต่อถึงฮอดสู่ออกเสกตีเวงนั่นกว่าตาตีไลเสอำว่าป้อเปิ้นอำฮับตอนเอาสู่เจิงสานแพทย์แปดมุนลิน
อันจับดินสูนั่นเปียดให้เป็นศักดิ์ศรีอันคัดกันตั้งเขานั่นสีเหลออกกว่าต้าตะมานเจ้าตั้งหลายโกออกกว่าเลเลียบกูวันกูเวงเลโหลาดเขาซื้อเปียวอยู่ให้ตั้งไข่ตั้งเป็นตั้งหลายจึนให้อยู่กูตีกูแหลนออเมื่ออันเจ้าผ้าเหลุดอันพองงามเมืองกะลิเลนั่นเลยยินลองตั้งอันเป็นมาตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นจึงมันกวางใจยุ่งใจหนาก็เปืนกำพองลาดเลวาสราโยฮันอันปันมังกลาปฏิจำนั่นลุกขึ้นดิบยาว่าหนังในนั่นเลสังกำพองซ้ำว่าเอลียาปอมายาวกำพองซ้ำยังว่าปลอแพทเมื่อก่อนสีป้าป้าลุกขึ้นดิบยาวว่าหนังในนั่นอ้อเจ้าพ่ายเฮลุดลาดเลว่าเกาไลเตียบหูสราโยหันยาวกวยกาก็อันเกาไลยินเข่าลองมันในเป็นผู้หลาว่าหนังในเลซอกหาให้ไลทบญาเจ้าเยซูอ้อตะมันเจ้าตั้งหลายปอกขึ้นมาเลหมอกลาดลองตั้งอันเขาไลเฮ็ดมาตั้งสิ่งตั้งหลงที่เจ้าเยซูอ้อมันเจ้าป้าเอาเขากว่าลุยกันตั้งมันเจ้ากวยขอเขาจูกะตีเวงอันใดห้องว่าเป็ดเจตาปุ่นอ้อเมื่ออันก้นตั้งหลายยินเจิงเขาจอมมันเจ้ากว่าอ้อมันเจ้าก็หับตวนเอาเขาเสียเย้าฮอลาดลองเมืองพระเป็นเจ้าแลเฮ็ดให้ตั้งไข่ตั้งเป็นจึนหายอ้อเมื่ออันกลางวันจำตักตกเจิงตะมันเจ้า12ป้านั่นสุดจูตีเจ้าเยซูแลเล่าลาดว่าปล่อยใจคนเจอในกว่ากะตีวันนอกหิมหอมตั้งกะตีตรงหายตรงนาหิมหอมในให้เขากว่าหากินหาย่ำแหลหรือเฮือตาดีในเป็นเถื่อนเป็นเครือกวยคาออว่าหนังไหนอ้อกวยกะมันเจ้าลาดตีเขาเลว่าสู่เอาตั้งกินเสเจอเสเปิงปานเขากินต้าว่าหนังไหนเลเขาขึ้นเล่าลาดเลว่าข้าเจ้าเฮาเขามีขมุนหาหวยตั้งป่า2ตัวกวยคาออจองเจ้าเฮาใครให้เฮาคากว่าซื้อตั้งกินคุณควรอันจุอันตุ่มในคาฮือว่าหนังไหนอ้อกะตีนั้นกวนใจกวยมีหมอกหาเหงจำอ้อเจ้าเยซูจังลาติตะเปเจ้าตั้งหลายเลว่าให้คนเจอนั่นนั่งอยู่เยมูหมอก50ก็หังไผหังมันตาว่าหนังไหนอ้อตะเปเจ้าตั้งหลายก็เฮ็ดจอมกาหนังอันวานนั่นแหละให้เขานางอ้อมันเจ้าก็เอาเข้ามุนหาหวยตั้งป่า2ตัวนั่นเสียเย้าแหนขึ้นก็เหนือผ้ากลางหาวแลยองโยต่างเกจูพระเป็นเจ้าเย้าจังวิทย์เมียงปันตีตะเปเจ้าเจอนั่นให้กว่าตำปันตีก้นอันนั่งอยู่เจอนั่นอ้อเขานั่นกินอิ่มกินเต็มกูโก้เย้าจังตะเปเจ้าตั้งหลายขึ้นเก็บตอมเก็บหอมอันกึดอันจันได้12เป็ดเต็มอ้อมีวันหนึ่งเมื่ออันเจ้าเยซูเฮ็ดปัฒนาตั้งอันสุดตองอยู่กวยขอมันเจ้าอยู่นั่นตะเปเจ้าตั้งหลายมาจูหิมมันเจ้าเลมันเจ้าถามตีเขาเลว่าคนตั้งหลายว่าเขาเป็นผู้เหลาว่าหนังไหนอ้อเขาขึ้นเล่าลาดเลว่ากำพองว่าเจ้าเฮาเป็นสราโยหันอันปันมังกลาปฏิจำนั่นอ้อกำพองซ้ำว่าเป็นเอลียาอ้อกำพองซ้ำยังว่าเป็นปรอแพทเมื่อก่อนเสปาปาลุกขึ้นรีบมาอ้อว่าหนังไหนคาอ้อว่าหนังไหนอ้อมันเจ้าซ้ำถามเขาเทียงเลว่าเจอสู่ในว่าเขาเป็นผู้เหลาว่าหนังไหนเลปีติลูขึ้นเล่าลาดเลว่าเจ้าเฮาเป็นเจ้าเครดลูกพระเป็นเจ้าคาออว่าหนังไหนอ้อมือนั่นนั่งหือเขาตักอำลาดลองตั้งนั่น
ตีผู้เราเสโก้เสกวนจึงมันเจ้าหำตับเขาไว้อเจ้าเยซูซ้ำลาตีเขาเทียงเลวาลูกโกนตักไลคำทุกข้าเวทนานำนาตักไลคำตั้งอันเปแปดเสกันในโกนอันเป็นเกเป็นโหอิดตังจิกปรอเฮกลงตั้งไหลตั้งสมอจำธรรมาตั้งไหลตักไลคำตั้งอันเอาไตลูก่อนในวันนั้นเสกในวันอันทนถึง3 วันนั้นตักลุกขึ้นลิบว่านังในมันเจ้าจังลาตีก้นตั้งหลายเลวาโปเสโกเสโกนใครจอมเก่าเจิงมันตักไลแปดอโจตูเจ้าเก่าเสเลแมกเสาไม่ว่ามือตูเจ้าเก่ากูมือกูวันแหลจอมเก่าลองมันจำผู้เลาเสอำว่าก็อันใครเกเสเอาอสักตูเจ้าเก่านั่นก็นั่นตักซุ่มอสักแหลผู้เลาเสอำว่าก็อันซุ่มอสักตูเจ้าเก่าปุนอโจเก่านั่นก็นั่นตักเกเสเอาอสักตูเจ้าเก่าก็อันไลอุบเบิงโลกาตั้งเสียงตั้งลงแหลตูเจ้าเก่าซุ่มเจิงก็นั่นมีอโจกาสางโอเสโกเสโกนไลอกไลไอก็เปิดเก่าอีตังก็เปิดตราเก่าเจิงลูกโกนตักอกไอก็เปิดก้อนนั่นเมื่ออ่านมันเจ้าป้าดังหมุนพุ่งตัวเจ้าเก่าตั้งหมุนพุ่งปอเจ้าอีตังหมุนพุ่งตะมันกลางเหาอันมดจางตั้งไหลเจอนั่นมานั่นเกาวาตีจือใจมันตีสู่จ้ามสู่เจออันจุกอยู่กะตีนายกำพองโจอันอำไปไลหันเมืองพระเป็นเจ้าเจิงตักอำไปตายว่านังในไว้เสียเจ้าเยซูลาดว่าเจอนังในเย้า8 วันนั่นเจิงเจ้าเยซูห้องเอาเปตรูโยฮันอีตังยาคูบเลขึ้นกว่ากันเนื้อลอยให้ไลสุดตองในเมื่ออันมันเจ้ายังตึกสุดตองอยู่นั่นเจิงนามันเจ้าแปกเปิงหลากลายมาหนาลงหลังแหลโคนุงมันเจ้าก็เพิกขาวเฮอเฮิงอยู่มือนั่นกำเหลียวก้น2 ก้ออันเป็นโมเสอีตังเอลียาโปมาลัดต่อกันตั้งมันเจ้าเขา2 ก้อนั่นป้าตั้งหมุนเสลเสเลลัดจาโตเจ้าเยซูลองอันมันเจ้าจำตักไหลเฮ็ดจอมอโลพระเป็นเจ้าในตั้งอันไล่คำตายกันในเวงเยรูซาเล็มนั่นเปตรูตั้งโกเสมันเจอนั่นนอนลับอยู่แลเมื่ออันตื่นมานั่นไล่หันหมุนเสลมันเจ้าอีตังก้น2 ก้อจุกอยู่หิมมันเจ้านั่นยาเมื่ออันเขา2 ก้อตึกตียานออกเสกตีเจ้าเยซูกว่าอยู่นั่นเจิงเปตรูลาตีมันเจ้าเลวาเจ้าเฮาอันเฮาคามีกติในแน่เจิงลีนาคาเฮาคาอ่อนกันเฮ็ดซุ่ม3 หลังปุนเจ้าเฮาหลัง1ปุนโมเสหลัง1อีตังปุนเอลียาหลัง1กันตาเฮาว่านังไหนยังอำไปหู้ตูเลลาดว่าเจอนังไหนในเมื่ออันมันยังตึกลาดอยู่นั่นหมอกกุมโปมาห่มสมเขาไว้เมื่ออันเขาลับหายกว่ากันในเงาห่มหมอกกุมนั่นเจิงเขาอ่อนกันโกเฮมือนั่นสิงโปมากันในหมอกกุมนั่นเลวาก็ในเปลี่ยนลูกเก่าอ่านเก่าเลือกเก็บเอาถอมเอาความมันตาว่านังไหนเมื่ออันสิงนั่นลาดเย้าเจิงเจ้าเยซูมีอยู่ป้าเหลียวกวยเย้านายขิงมือวันเจอนั่นตะเปเจ้าตั้งหลายย่างอำลาดลองอันเขาไลหันไลยินเจอนั่นกะตีผู้ไลเสโกเสโกนเลอยู่ในวันเมื่อพุกเมื่ออันเจ้าเยซูตั้งตะมันเจ้า3 ป้าลุงลอยมานั่นจึงก้นนำหนามาหับหูตัง
มันเจ้าอ้อในเขาเจอนั่นคนโก้หนึ่งห้องเสียนเลว่าสลาเจ้าเกาคาเลยย้อนเจ้าเฮาแค่ต้องมาด้วยปันลูกใจเกาคาอันเป็นลูกใจโกเลียวเกาคาเสกำคาพี่ให้พัมใส่มันเสียแลจังเกี่ยวเสียนกำเดียวแลจะกว่าต่อถึงหัวทันโปปุ่งทำไรออกซบมาอ๋อจังเฮ็ดให้ล้วนเฮือโอนหนาลุงหลังอ๋อผีนั่นออกหยับออกเย็นหนาคาอ๋อเกาคาย้อนให้ตะเปเจ้าเฮาเขาลูกหัวเปียดเสโกเขาอำปองเป็นไรคาว่านังนายอ้อเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าวนเมียวอันอำมีตั้งอยู่มัดแหลจังมีใจอันอำซื้ออำโยเขาเว้ยเขาตักไลอยู่รวยสู่หึงทานหือเขาตักไลยื่นขามสู่หึงทานหือว่านังนายเสียเย้าซ้ำลัดตีก็นั่นเลว่าเอาดุกใจเมืองมากะตีในตาว่านังนายอ้อห้องย้ำอันลูกอ่อนนั่นไปมาอยู่นั่นจึงผีให้นั่นให้มันล่มตกกระเนือลินเหลจักกว่าอ้อเจ้าเยซูคงอมิ่งตีผีให้นั่นเสียเย้าให้ลูกอ่อนนั่นดีมาขึ้นเย้าจังอับปันตีโกมันเสียอ้อคนตั้งสิงตั้งหลงอ่อนกันอามมหาตันโคพระเป็นเจ้านั่นอ้อในเมื่ออันคนตั้งหลายอุกกุนลัดจาเลยลองตั้งอันเจ้าเยซูเฮ็ดเย้ากูเจ้ากูเปิงอยู่นั่นเจิงมันเจ้าสั่งสอนตีตะเปเจ้าเจอนั่นเลว่าอย่าไปลงลืมขอความอันเก่าตีลัดสู่ในลูกโกนตักไล่ขามตั้งอ่านอับกันในมือโกนตั้งหลายเย้าว่านังนายอ้อกวยกะอธิเปมันเสิงไว้อำไว้นั่นเนตะเปเจ้าเจอนั่นอำหูทอมในว่านั่นเสียโกเขายังอำฮัดเล่าฮัดถามลองตั้งนั่นเลอยู่อ้อตั้งอันตอบเทงกันเลยลองอันผู้ไหลยิงแค้นใหญ่เมียดหน้าเสียเปิ้นนั่นโปเป็นมากันในตะมันเจ้าตั้งหลายอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูผู้ลองตั้งอันเขาจำปองอยู่นั่นเสียเย้าเอาลูกอ่อนโก้หนึ่งมาจุกผาคางมันเจ้าเสียเลลัดตีเขาเลว่าผู้หลายเสียอำว่าก็อันฮับตุงเอาลูกอ่อนเจอหนังในกันในจือเสงเก่าเจิงเป็นก็อันฮับตุงเอาเก่าอ้อก็อันฮับตุงเอาเก่านั่นก่อฮับตุงเอาเจ้าอันป่วยใจเก่ามานั่นอ้อลองมันจามก็อันเล็กเสเปินกันในสู่ในเป็นก็อันใหญ่เม็ดเสเปินอ้อว่านังนายอ้อโยฮันเล่าลาดเลว่าเจ้าเฮาขาดทบหันกวนก้อนหนึ่งอิงปึงชื่อเสียงเจ้าเฮาแลพอผีให้ออกแปดอยู่คาอ้อก็เปิดมันอ่ำใจกวนเฮาแลเฮาขาหำตับมันอย่าให้มันเฮ็ดเจอหนังนั่นอ้อว่านังนายอ้อเจ้าเยซูขึ้นลาตีมันเลว่าอย่ามันตาผู้เหล่าเสียอำว่าก็อันอำคัดกันตั้งสู่นั่นเป็นกวนสู่อ้อว่านังนายอ้อจอมนังคิงอันเจ้าเยซูตักไล่คำตั้งอันเอาขึ้นกว่ากันเหนือเมืองกลางเฮานั่นจำฮอดถึงมานั่นเจิงมันเจ้าเต็บตัดใจตัวเจ้าเก่าเสเลกว่าจอมเส้นตังอันกว่ากะตีเวงเยรูซาเล็มอ้อมันเจ้าปล่อยใจกวนกว่าอ่อนตังตีวันกวนเมียวสามาลีเขาให้ไล่เมแฮนกูเจอกูเปิงปุนมันเจ้าอ้อกวยกะเปืออันมันเจ้ากว่าจอมตังจูเวงเยรูซาเล็มนั่นทางซาไว้แลกวนวันเจอนั่นอำหับคำเอามันเจ้าเมื่ออันตะเปเจ้าอันเป็นยากุบอีตังโยฮันไล่หันลองตังในนั่นเนลาดว่าเจ้าเฮาจองเจ้าเฮาใครให้เฮาขาย้อนให้ไผตกเสกันเนือกลางเฮาลงมาไม่เป็ดเขาเหมือนเจ้าหนังเอลียาเฮ็ดนั่นคาฮือว่านังนายอ้อเจ้าเยซูไว้ด้วยเขาสองโกนั่นเสียเลสั่งสอนปันเสียเย้าเลว่าสู่อำหู
ลองอันสู่จับแสงกันตั้งเจ้าวิญญาณป้าเหล่านั้นลองมันจำลูกโกนมาไฮไลยะอาสาโกนอ่ำใจมาไฮไลเกเสชอดเอาอว่าหนังไหนเขาอ่อนกันออกกว่าจูต่างวานสีอในเมื่ออันเขายังตึกกว่าอยู่นั่นคนโก้หนึ่งเล่าลาตีเจ้าเยซูเลว่าเกาคาตักกว่าจอมตีอันเจ้าเฮากว่านั่นคาอว่าหนังไหนเจ้าเยซูขึ้นลาตีมันเลว่ามาลินตั้งไหลยังมีหูนกตั้งไหลมีหางกวยกาลูกก้นอ่ำมีตีตักวังโหแลลือเศร้าว่าหนังไหนมันเจ้าลาตีตั้งโก้เลว่ามาจอมเก่าตาว่าหนังไหนเลโก้นั่นขึ้นเราลาดเลว่าเจ้าตีข้าให้เก่าข้าไล่มือสังจุโปเก่าข้ารู้ก่อนข้าว่าหนังไหนเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าปล่อยให้ก้นไตตั้งไหลสังจุก้นไตเขาตามือจำกว่าฮอลัตราลองเมืองพระเป็นเจ้าตาว่าหนังไหนก้นต่างโก้ซ้ำเราลาดเลว่าเจ้าที่ข้าเกาข้าตักกว่าจอมเจ้าเฮากวยกาปันอคองให้เกาข้าไล่มือกว่าสั่งลัดกวนเฮินเกาข้าอ่อนตั้งรู้ก่อนข้าว่าหนังไหนเลมันเจ้าขึ้นลาตีโก้นั่นเลว่าผู้ไลเสอำว่าก็อันยิบกันทายอยู่แลไหวด้วยขึ้นตั้งหลังนั่นอำทึกอำตันกันตั้งเมืองพระเป็นเจ้าว่าหนังไหนลูกะอาคารหลงชิบลื่นนั่นเจ้าเยซูลึกเก็บเอาตะเปเจ้าต่างโก้แทง70ไป2โก้เสียเย้าปล่อยใจเขายีจุ้ม2โก้กว่าอ่อนตั้งมันเจ้ากะตีวันเวงเจออันมันเจ้าตีกว่ากูตีกูแหลนนั่นมันเจ้าสั่งลัดตีเขาเลว่าจ้ำเขาอันลีปาดมีนำนากวยกากวนปัดเขามีเกนาเปื้อในเลเราย้อนตีเจ้าเขาให้ปล่อยใจกวนปัดเข้ามานำตากว่าตาเราปล่อยใจสูกว่าเหมือนเจ้านางพุงโซเขากันในพุงมาในนั่นอย่าไปป้าถงเงินถงป้าแคบกินเสียเจอเสียเมียวอย่าไปกึดแหลตักละต่อผู้ไรเสียก็เสียโกนจอมตาจอมตังสูนานเมื่ออ่านเข้ากันในเฮิรนหลายเสียอำว่าให้เฮิรนนั่นมีมังกลาเสียกามเลยว่าไหนส่งปันเมตตาอ่อนตั้งตาปอกุนอันมีกันในเฮิรนนั่นเป็นก็อันปันตั้งนิมตั้งหลีเจิงมังกลาอันสูปันตีมันนั่นตักเตอยู่เนมันปอมันยังอ่ำเป็นก้นเจอหนังนานเจิงมังกลานั่นตักขึ้นมาจูสูอยู่เศร้ากันในเฮิรนอันหับตอนเอาสูนั่นแหลกินตั้งกินอันเจ้าเฮิรนเล่งลูสูอยู่ตาลองมันจามก้นเฮ็ดกันนั่นเธอขำเอากาแห้งอันมันเฮ็ดนั่นอย่าปีเลกว่าเฮิรนหนึ่งเย้าเฮิรนหนึ่งอีในเวงเหล่าเสียมว่ามืออ่านสูเข้ากว่าแลเขาหับตอนเอาสูนั่นกินตั้งกินอันเขาตามปานตีไผนาสูนั่นตาเฮ็ดให้โยกะก้นไข่ก้นเป็นในเวงนั่นจึนหายเสียเย้าพอละตีก้นตั้งหลายเลว่าเมืองพระเป็นเจ้าฮอดมาจำหิมสูเย้าว่าหนังในตากวยกาตีในเวงหลายเสียอำว่ามืออ่านสูเข้ากว่าแลเขาอำตอนหับเอาสูนั่นเจิงสูออกกว่ากะตีกังตั้งเวงนั่นเสียเย้าลัดเดว่ามุนดินเวงสูอันจับดินเฮาในตักสันแพทย์ไฮไลเป็นตั้งอันคัดกันตั้งสูกวยกาเมืองพระเป็นเจ้าฮอดมาจามหิมสูเย้านั่นคุกใจไลต้าว่าไหนลาตีเขาต้าเกาวาตีสูจ้ามในวันสุดปนนั่นเวงนั่น
จิงแค้นตักไลคำนาซีเวงโซตุมอเวงคราเจนเว้ยมือมีอามังกลาอเวงเป็ดเจตาเว้ยมือมีอามังกลาอตันโคมเยวหลักไหลอันเก่าไลเฮ็ดเนเย้านำหน้าตีเมื่อในสังเก่าไลเฮ็ดเนตีเวงตูรูตั้งเวงจีตุนเจิงก้นตั้งสองเวงนั่นจังตักคุกใจไลไม่ใจอเปียดเสเตเป็นใจมาแหลลุงห่มนางปอเสนางอยู่กันเนอผุนเตามาหึงหนานั่นยาวในวันจีอย่างตรานั่นสูเตไลคำเวทนานาเสเวงตูรูตั้งเวงจีตุมอ้อเวงกะเปเนโอมเวยเมื่อใครยุกยองโตเมื่อต่อฮอดถึงผ้ากลางเหาปุ้นฮือเมื่อตักไลคำตั้งอ่านชิมตกต่อถึงฮอดเมืองมราหน้าปุ้นอ้อว่าหนังในอ้อมันเจ้าซ้ำลาตีตะเปเจ้าเจอนั่นเลว่าผู้ลายเสอำว่าก็อันถ่อมเอาความสูนั่นถ่อมเอาความเก่าอ้อก็อันเปแปดสูนั่นเปแปดเก่าอ้อก็อันเปแปดเก่านั่นเปแปดเจ้าอันปล่อยใจเก่ามานั่นอ้อว่านังในอ้อตะเปเจ้า72โก้นั่นอ่อนกันปอกขึ้นมาจมเซ่อๆแหลเล่าลาดว่าเจ้าเฮาก็เบิดชื่อเสียงเจ้าเฮานั่นแหละพี่ให้ตั้งหลายๆก็ยังไลถ่อมเอาอามิงเฮาคาอ้อว่านังในอ้อมันเจ้าก็ลาดตีเขาเลว่าเกาหันจ่าตานลูกเนอกังเฮาตกลงมาเหมือนเจอหนังผ้าแมบอ้อถ่อมตาเกาปันอข้องอ่านนาอันเป้อันแหน่งงูเห่าอิดตังเมียงงอไหลอิดตังอานาอันเป้แหน่งรันสูตั้งไหลนั่นตีสูยาวเพอันไหลก็อำไหลเตอไหลถูกสูในว่านั้นเสก็อย่าเปมีตั้งเสือเปียวก็เปิดสูเป้แหน่งพีให้ตั้งไหลนั่นเสือเปียวเลยลองอ่านจือสูไหลเต็มป้าในจรังเมืองกังเฮานั่นตาว่านังนายอ้อพองยามนั่นเจ้าเยซูมีหัวใจอันจมเสือในวิญญาณอันหมดจางเลลาดว่าโอ้ปอเจ้าพุงกังเฮาตั้งลินเมืองติคาข้าเจ้าตั้งเจจูตีเจ้าเฮาเปืออันเจ้าเฮาเอาเครื่องเปิงอันเสียงไว้ลับไว้ตีก้นหูก้นแจงอีจางตีก้นลักก้นแหลมเจอนั่นผุยเนให้ก้นอ่อนไล่หันนั่นอ้อใจเต้ติขายาวปอลองตั้งในเป็นจอมกานางอลูเจ้ามีนั่นติขายาวปอเจ้าเก่าคาเอากามีตั้งเสียงตั้งหลงอาปันตีเก่าคายาวลูกเจ้าเป็นผู้ไลว่าไหนเลอเสปอเจ้ากวยผู้ไลเสก็เสก้นอำหูปอเจ้าเป็นผู้ไลว่าไหนเลอเสลูกเจ้าอิดจางก็อันลูกเจ้าใครให้หูนั่นกวยผู้ไลเสก็เสก้นอำหูว่านังนายอ้อมือนั่นมันเจ้าไหวตัวยตีตะเปเจ้าตั้งหลายเสเลล้อมลัดที่เขาติดเลว่าเจอสู่อันไลหันกาอันสู่หันตั้งเสียงตั้งลงในสู่มีมังกลาอ้อเกาวาตีสู่จามลองอันสู่ไลหันเจอในเพราะเพชรนำนาตั้งขุนหอกข้ามตั้งไหลใครหันเสก็อำไลหันลองตั้งอันสู่ไลยินนั่นเขาใครยินเสก็อำไลยินว่านังนายอ้อมือนั่นสามโมจำธรรมะโก้หนึ่งนางหือตักไหลกางเอาความเจ้าเยซูจึงลูกจุกเหลเราถามว่าตราเจ้านางหือเกาคาตีไหลอสักทาราจึงเกาคาตีไหลเฮ็ดเจอนางหือคาว่านังนายเหลมันเจ้าคืนถามเหลว่านายจำลิกว่าไว้เจอหือมือพัดอันแมนเจอหนังหือว่าหนังนายอ้อก็นั่นคืนเล่าลาดเลว่านายจำลิกอันเก่าคาพัดอันเมียนนั่นว่าพระเป็นเจ้ามือเจ้าถาราชพระนั่น
เมื่อตักไหลป้าตั้งหัวใจเมื่อเซ็งเซ็งตั้งใจวุ่นยินเมื่อเซ็งเซ็งตั้งอินเฮียงเมื่อเซ็งเซ็งตั้งกัดขันเนญาณเมื่อเซ็งเซ็งเสียเลหักออีตั้งก็อันจับแข่งกันตั้งเมื่อนั่นก็เมื่อตักไหลหักเหมือนเจอหนังตัวเจ้าเก่าว่าหนังไหนมีไว้ว่าหนังไหนอันมือลัดในใจเย้ากำจังจอมตามือตักไหลอสักว่าไหนมันเจ้าขึ้นลาดกวยกะสามัวจำธรรมานั่นมัดหนังหังตูเจ้าเก่ามีเปียดเลซ้ำเราถามเลว่าก้นอันจับเสียงกันตั้งเก่าคานั่นเป็นผู้ไรคาว่าหนังไหนเจ้าเยซูก็ลาดเลว่ามีเผ่าหนึ่งก้นก้อนหนึ่งลูกเสกตีเวงเยรูซาเล็มลงกว่าจูเวงเยริโคแลทบจนจนเจอนั่นถอดร้อนเอาโคนุงมันเสียเย้าป้อชุบมันทันป้อไตลืมกว่าเย้าจางแปดไหวเสียเย้ามือกว่ากำนั่นทางถึมยิบล้อเฮกก้อนหนึ่งไปจอมเส้นตั้งนั่นกว่าแลไล่หันก้นอันทบญาจนนั่นเสียก่อเวออกแปดกว่าตังไผ่เสียเหมือนนางนั้นก้นเมียวเหลวิเขาก้อหนึ่งก่อเพียวกว่ากะดีนั่นแหลเวตัวเสียเย้าเวกว่าแปดตังไผ่เสียเมื่อนั่นก้นเมียวซัมรีก้อหนึ่งก่อไปจอมตั้งนั่นกว่าแหลมือหันก้นอันทบญาจนนั่นเจิงมันลูก้อนั่นมันจังกว่าจูก้อนั่นแหลเอาน้ำมันตั้งน้ำหมักจะปิดรอใส่ตาปันควายเจ็บเจอนั่นแหลลุมลาปกหอปันเย้าจางเอาต่างกันเนือมาลีอ่อนมันแหลกว่าส่งกะตีห้องหรือเศร้านั่นเสียเย้าลุมลาปันกะตีนานในวันเมื่อผูกมันเอาเงินเตนารี2 แคบปันตีเจ้าห้องหรือเศร้านั่นเสียแหลลาดว่าลุมลาโกในเสียกามกาอันเสียงนั่นมืออันเก่าคาปอกมาเจิงตีแต้นปันว่าหนังไหนเลวกกว่าว่าหนังไหนเย้าจังมันเจ้าสืบถามเลว่าในเขา3 ก้อในมือช่างก้อไหลยิงแค้นเป็นก้ออันจับแสงกันตั้งก้นอันทบญาจนนั่นว่าหนังไหนเป็นก้ออันจังฮักหลูนั่นคาว่าหนังไหนสามัวจำธรรมานั่นขึ้นเราลาดเจ้าเยซูก็ขึ้นลาดเลว่าป้อเป็นนายเจิงมือกว่าแลเฮ็ดเจอหนังนั้นตาว่าหนังไหนเมื่ออันเจ้าเยซูตั้งตะเปเจ้าตั้งหลายสืบเข้าตั้งเข้ากว่ากันในวันหนึ่งนั่นเจิงเมยิงโก้หนึ่งอันไลจือมาท่านั่นหับตอนเอามันเจ้ามาเป็นแขกกันในเฮือนมันมันมีน้องยิงโก้หนึ่งอันไลจือมารีนั่นแหลนั่งอยู่กะตีหิมตีนเจ้าเสียเย้าทอมเอาความสั่งความสอนมันเจ้าอยู่มาท่าจ้ำหยาบใจเลยตั้งเล่งตั้งหลูนั่นแหลมาตีมันเจ้าเสียเย้าเล่าลาดเลว่าเจ้าเฮายังหันถึงตีลองอันน้องยิงเก่าคาปล่อยเป็ดเฮาเก่าคาเฮ็ดกันเล่งรู้อยู่ก็เหลียวก้วยในคาฮื้อลัดให้มันมาจอยแถมเก่าคาเสกำคาว่าหนังไหนก้วยกะเยซูเจ้าพระขึ้นลาตีมันเลว่ามาท่าเว้ยมาท่ามือหยับใจเลยลองตั้งกูเจอกูเปิงนำหนาแลไม่ใจอยู่มือโหลดแทงอันหนึ่งรู้ก่อนมารีเจิงเลิกเอาลองหลีไว้เย้าลองนั่นจ้ามผู้ไหลเสก็เสโกนหิมเอาตีมันไหลว่าหนังไหนลูกะอาคารหลง11มีวันหนึ่งเมื่ออันเจ้าเยซูยังสุดต้องอยู่ตีหนึ่งเหลเย้าตัวกว่าเจิงในตะเปเจ้าเจอนั่นก็หนึ่ง
เราลาตีมันเจ้าเลว่าเจ้าเฮาแค้นต่อสอนปันความสุต้องตีข้าเจ้าเฮาเขาเหมือนเจ้าหนังสาโยหันสอนปันติตะเปมันนั่นเสกำคาว่าหนังไหนอ้อเจ้าเยซูก็ลัดตีเขาเลว่าเมื่ออันสูสุดต้องนั่นว่าเจ้าหนังไหนตาปอเจ้าติคาให้นามาจือเสียงเจ้าเฮามีตั้งอันรู้เสกูยามเสกำเลยให้มึงเจ้าเฮาแต่เป็นเสกำเลยแค้นต่อปันตั้งกินอันกลุ่มกินวันหลายวันนั่นตีเฮาคาเสกำติคาเจ้าหนังอ่านเฮาคาปล่อยรถอแปดเปินกูก็อันพิษเปิงเฮาคานั่นแค้นต่อปล่อยรถอแปดเฮาคาเสกำติคาอย่าไปให้เฮาคาในจอมกว่าในตั้งอ่านจูกว่าเลย่ายกนั่นเสกำติคาว่าไหนสุดตวงตาว่าหนังไหนอ้อมันเจ้าซ้ำว่าแทงจ้ำอุปมามันในสู่ก้อหนึ่งกว่ากะตีเฮินก้อเสมันขิงกลางขึ้นเลลัดว่าก้อเว้ยย้อนกูเข้ามุน3หวยเสกามก้อเสเก่าก้อหนึ่งมันกว่าตาไปตั้งเสเย้าฮอดมากะตีเฮินเก่าเลเก่าอำมีเสเจอเสเปิงตาตีเล่งดูมันอ้อว่าหนังในอ้อไว้ก็มันอันอยู่กันในเฮิรนขึ้นตอบเลว่าอย่าเปมายาเก่าเก่าพักดูไลคัดไว้เย้าลุกลังเก่าตั้งหลายก่อนอนอยู่รวยเก่าเย้าเก่าอำลูกปานเมื่อไรรวยลองอันในเก่าวาตีสู่จ้ามปิกซ้ำเป็นก็เสกันแหลเจ้าเฮิรนนั่นตักตีอำลูกปานมันเสก็เปยยังอำอกอำไอแหลสืบย้อนอยู่คือนั่นมันตักตีลูกแหลปานกาอันมันหลู่ตั้งเสียงตั้งลงนั่นอ้อเปอในแหลเกาลัดตีสู่จ้ามย้อนตาสู่ตักไหลอ้อหาตาสู่ตักทบหันอ้อต่อยตาตักผุยพักดูปานอ้อลองมันจ้ามก็อันย้อนนั่นไหลอ้อก็อันหาก่อทบหันอ้อตีก็อันต่อยพักดูก่อตักผุยปานอ้อสู่อันเป็นปอในสังว่าลุกสู่ย้อนป่าเจิงจ้องเตเอางูปานฮื้ออำนั้นก่อสังว่าย้อนไข่ไก่เจิงเตเอาเมียงงอปานฮื้อสู่เจออันให้เมึกทันในยังจังเอาเมียวอันดีกวยปานตีลุกล่างสู่เจิงปอเจ้าสู่อันมีอยู่กันเนเมืองกลางเฮาปุ้นนั่นยิงแค้นตักปานวิญญาณอันมดจังเจ้าที่เขาเจออันเราย้อนนั่นดูก่อนอ้อว่าหนังไหนอ้อเมื่อนั่นเจ้าเยซูพอผีให้อันอ้านั่นออกเสียกันในกุนโก้หนึ่งแหลมันขึ้นหลัดความไหลมาอ้อก้นตั้งหลายก่ออามหนาอ้อกวยกะก้นกำพองว่าคุณผีให้เวลาเจปูล่าปันตานโคตีมันกวยเหลมันจังหอผีตั้งหลายออกแปดไหลอ้อว่าหนังไหนอ้อกำพองซ้ำใครกลางเอาความมันเจ้าเหลเล่าย้อนให้มันเจ้าเฮ็ดเหนอันหลักอันลายให้ไล่เปลี่ยนศักดิ์ศรีลองอันพระเปลี่ยนเจ้าปล่อยใจมันเจ้ามานั่นอ้อเจ้าเยซูผู้เจียงตั้งอันเขาจำปองอยู่นั่นเสียเหลลาดว่าปอเมืองหนึ่งแตกเป็นไหลหมู่ไหลจุ้มแหลทึกต่อกันเจิงเมืองนั่นตักอำเตอำมานนาเฮือนอันผัดกันเพกันนั่นก่อเตลู่แล้วอ้อเปิงเลียวกันปอวันเมืองจาตานผัดเพตึกต่อกันเจิงเมืองนั่นเตเฮ็ดเจอหนังคือมันเข่งลายชื่อว่าคุณผีเปล่าเจปูล่าปานตันโคตีเก่าแหลเก่าจังเฮ็ดเจอหนังในลายว่าในยาวปอเป็นนั้นตะเปตะปานสูอิงผู้ลายเสยาวหอผีให้ออก8ลายตะเปตะปานสูนั่นเป็นสักเสลองอ่านสู่พิษนั่นยาวปอเก่าหอผีให้ออก8ลวยนิ้วมือพระเป็นเจ้าเจิงเนปยาลองอ่านเมืองพระเป็นเจ้าฮอดมาตีสูนั่นยาว
ในมืออันก้นแห้งลงเอาตั้งเคิงลักนักเจจุ่มแหลไปเขเฮินมันอยู่นั่นเจิงโคเฮินมันตักมีไว้ลีงามอ้อกวยกามืออันก็อันยิงแค้นแห้งใหญ่เสมันมาตึกโตมันแหลเป้แหน่งมันเจิงก็นั่นตักซิมเอาลักนักอันมันอิงเปิงนั่นเสียเย้าหิมเอากาอันมันจูซิมไว้เจอนั่นกว่าแพ้แม่งกันอ้อก็อันอำอยู่ไผ่เก่านั่นเป็นรันสู่เก่าอ้อก็อันอำจอยเก่าหบจู้ตุมกันนั่นเป็นก็อันเฮ็ดให้แตกใหญ่หมักมือกว่าอ้อผีให้นั่นมืออันออกเสกในก้นก้อหนึ่งเจิงเลกว่าเลมากะตีอันแห้งอันห่องตั้งหลายหาตีลือตีเศร้าเสกอปอมันอำทบอำหานเสตีเสแลนเจิงมันลัดตีตัวเจ้าเก่าเลว่าเก่าตักขึ้นมือกว่าจูเฮิรนอันเก่าออกมานั่นดูก่อนอ้อว่าหนังในอ้อมืออันฮอดถึงนั่นมันหันเฮิรนนั่นปัดเพียวหังเคิงไว้แคมเย้าอ้อมันขึ้นกว่าห้องเอาผีอันให้เสมัน7ตัวมาเข้ากันในก้นนั่นแลอยู่อ้อก็นั่นก็กำลืนเป็นอันยิงแค้นให้หนาเสกำอ่อนตั้งนั่นอ้อว่าหนังในอ้อในมืออันเจ้าเยซูลัดขอความนั่นเย้ากว่าจึงเมยิงโกหนึ่งลูกกันในเกโกนอันจู้อันตุมกันนั่นสีเลเป่าลาดว่าต้องเมยิงอันป้าจะเฮาสีเลตึกนมปันจะเฮากินนั่นมีมังกลาเต้นอว่าหนังในอ้อมันเจ้าโกลาดเลว่าก็อันชอมเอานกบัตราเจ้าเหลกำจังจอมนั่นยิงแค้นมีมังกลาอันเม็ดหน้าอ้อว่าหนังในอ้อเมื่ออันก้นอันจู้อันตุมกันยิงแค้นนำขึ้นมาอยู่นั่นเจิงเจ้าเยซูโฮลาดเลว่าก้นกับปันต่อเลียวในเป็นเขาเจืออันให้เมิกหน้าอ้อเขาย้อนให้เฮ็ดเนตันโคนมิกและขนาอ้อกวยกาเลเซนมิกและขนาโปรแพทโยนานั่นตีอำเนปันเขากาสางเหมือนเจอนางอันโปรแพทโยนาไล่เป็นนมิกและขนาตีก้นเวงนี่นเวตั้งไหลมานั่นลูกโกนตักเป็นตีก้นกับปันต่อเลียวในอ้อในวันอันจีอย่างตรานั่นนั่งหอกข้ามเมืองไผ่ตั้งจันนั่นตักลูกแหลต่างอเปียดก้นกับมือเหลียวในเปืออันมันนางนั่นไล่ลูกเสกตีแลนดินอันไกลคำวันคำเมืองมันนางมาให้ไล่ถอมเอาขอความปิญญาอันโคโนคำโซลามูนสั่งสอนปานนั่นอ้อกาวาตีสุจามกตินายก็อันใหญ่แมสเสโซลามูนนั่นมีเสก็เสโกนในวันอันจีอย่างตรานั่นโกนเวงนี่นเวเจอนั่นตักลูกแหลต่างอเปียดสูเปออันเขาไล่ยินตราอันโปรแพทโยนาฮอลัดนั่นแหลคุกใจไล่ไม่ใจอเปียดเสแหลเป็นใจเขาเย้านั่นอ้อกาวาตีสูจามกตินายมีก็อันใหญ่แม่เสโปรแพทโยนาอ้อโกนเฮาในผู้ไลเสอำว่าไตกอกพายเย้าแหลเอาเสียงไว้นับไว้เอาเป็ดห่มสมไว้นางหือโกนอันเข้ามาตักไหลอันแนงเจิงจางเอาตังไว้กันเนอเข่งตีไตพายอ้อมักตาสูเป็นเจ้าหนังกอกพายปุนโตขันทาสูอ้อป้อมักตาสูแรงเจิงตักแดงตั้งตัวอ้อกวยกาป้อมักตาสูอำลีเจิงตักรับสิ่งตั้งตัวอ้อเปอไหนแลนางฮืออันแรงตั้งในสูตักเป็นรับสิ่งเจิงเฮสติตาป้อแรงอยู่ตั้งตัวยังมีอังกาอันรับสิ่งเสอันเจิงตักตีแรงเหือตั้งเสียงตั้งหมดเหมือนเจ้าหนังกอกพายเหือแรงกันเนอสูนั่นอ้อ
ว่านังนายนายมืออันเจ้าเยซูฮอลัดเย้ากว่านั่นจึงกนเกิงพาลิเซโกหนึ่งผิดปังให้มันเจ้ากว่ากินเขาเลยกันตั้งมันเนมันเจ้าก็เขากว่านังกะตีเผินเขากนเกิงพาลิเซนั่นเมื่ออันหันมันเจ้าอำสุกมือเลกินนั่นจึงอามนาเปื้อไหนเลเจ้าพระลัดตีมันเลว่ากนเกิงพาริเซสูในล่างกอกล่างอ่างสูไผตั้งนอกกล้วยแหลไผตั้งในสูจ้ามเตรียมไว้ตั้งอันหมับกินอีตั้งอันให้มึกก้นเงือเขาเว้ยพระเป็นเจ้าอันผ่านสร้างเฮ็ดเป็นไผตั้งนอกนั่นไผตั้งในก่อผ่านสร้างเฮ็ดเป็นอ่ำใจฮื้อลองตั้งอันยิงแค้นดีจ้ามเอากาอันสูมีในกว้างในอ่างสูนั่นเพจวนยิงแม่นปานตีก้นผ่านตาป้อเฮ็ดเจอหนังนานเจิงกาอันมีตั้งเสียงตั้งหลงตักหมดสายปุนสูพาริเซเขาเว้ยสูมีอามังกลาสูลูตันจ้าเจมอิมคิมพักหันอิดตังยอดยาตั้งไหล10 ปุนหนึ่งเสเลสูไว้กึด8เสร็จจะตั้งเมตตาพระเป็นเจ้าลองตั้งเจอในสูตักไหลกำจ้างจอมแหลตักอ่ำไหลเวเปิงเสเจอเสเปิงกวยพาริเซเขาเว้ยสูมีอามังลาสูจกตีนางอันสุงเมียดกันไหนจะรอพอตราแหลใครให้เปิ้นโกยามสูอีตังตักลัดสูกันไหนกังกัดสูตั้งไหลเขาเว้ยสูมีอามังลาสูเป็นเหมือนเจ้านางคุมป่าเหี่ยวตั้งหลายอันอำจังหู้ว่ามันเป็นคุมป่าเหี่ยวแหลก้นตั้งหลายเหยียบคำกว่าเหยียบคำมากะเนือมันนั่นว่านังนายกะนายสาอันหมออุปติตราเจอนั่นก็หนึ่งลัดตีมันเจ้าเลว่าสลาเว้ยโปว่าเจอดังนายเจิงเป็นเจอหนังอันสลาเสซ้อมต่างอาเปตีเฮาเย้าว่านังนายเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าสามออุปเดตราเขาเว้ยสูโกมีอามังลาสูเอาโคอันนักตั้งใส่กระเนือเปิ้นแหลสูจ้ามยังเอาตั้งนิ้วมือสูเสนิ้วจอยยองปานเปิ้นสูเจอในเว้ยสูมีอามังลาสูเตเฮ็ดคุมป่าเหี่ยวเพราะแพทตั้งหลายอันปูมวนสูเอาเขาไตนั่นอันเฮ็ดเจอหนังนายเจิงเป็นลองตั้งอ่านสูคำซักสีลองสูจมเซอในตั้งเฮ็ดตั้งสร้างปูมวนสูยาวปูมวนสูเอาเพราะแพทตั้งหลายตายเสเลสูซ้ำแต่เฮ็ดคุมป่าเหี่ยวปานกอบในเลญานต่อพระเป็นเจ้าลาดไว้จ้ามเกาตักปล่อยใจเพราะแพทเกาอิดตังตะมานกังเฮาตั้งหลายกว่ากะตีอันเขามีนั่นแหละเขานั่นตักนิกจักตีกำพองเปื้อในแหลกวนกับปันโตเร็วในตักไลขำตั้งอันจีอย่างอแปดก็เปิดตั้งอันเอาเพราะแพทตั้งเสียงตั้งลงไตจ้าเจมมือกำผาจ้าเตอันว่าเตเอาอาเปล่าต่อจึงฮอดจากครีอันไลขำเอาตายในเกวงกลางเข่งตั้งลูตั้งฐานาตีมดจังเจอนั่นเกาว่าตีจือตีใจมันจ้ามก้นกับปันโตเร็วในตักไลขำตั้งอ่านปานต่ำอแปดปุนเลิดเขาสามออุปเดตราเขาเว้ยสูมีอามังลาสูยิบกำซ้อเฮินปิญญานั่นไว้แหลโตสูโกอำเขาตีเขาเจออันใครเขานั่นก่อสูแห่แขนว่านังนายเมื่ออันเจ้าเยซูออกเสกตินันกว่าจึงสามอจำธรรมะตั้งกลเกิงผลิเสเขาล้อมกันมาจูจีมันเจ้าเสเล
เอาตั้งความถามอันหาตั้งพิษนำนาตึกโตต้องถามแลจำหาให้ไลเอาความอันมันเจ้าตักลัดพิษลัดเปิงนั่นลูกาอาคารหลวง12มือนั่นเจอหนังอันก้นอ่ำหูไลมีไหลเหงก็พุทธอีจุดตุมาตีหิมเจ้าเยซูทำโปเหยียบคำกันมาอยู่นั่นมันเจ้าลัดตีตะเปเจ้าตั้งหลายอ่อนตั้งเลวาเฮ็ดสติเลเวแปดเจอเปียงก้นเกิงพาริเซเขาอันว่าก้นนาสุใจกดนันตาลองสังเสอำว่าตั้งอันห่มไว้เลตักอำไลปอออกทางซามาอิดตั้งอันเสิงไว้เลตักอำไลหูนั่นมีเสเจอเสเมียวเปอในเลกาอันสูลอมลัดกันในรับสิ่งนั่นตักไลยินในตีอันแรงกาอันสูซอบแซบหังกวยขอนั่นตักไลเป่าซอกันเนือหลังคาเฮินก็เสเก่าเขาเว้ยเกาวาตีสูจามอย่าเปโกเขาเจออันเอาโตขันตาสูไตแหลกำลืนจังเฮ็ดสังไลแทงนั่นสูตักไลโกเฮผู้ไลว่าไหนเกาตักเนเปียสูรู้ก่อนโกเฮเจ้าอันจังเอาไตไลเสแหลยังมีอาณาตันโคอันเอาชาตกกันในงไรไลนั่นตากาวาตีจือใจมันตีสู่จามโกเฮเจ้านั่นตานกแอ่นผ้าหาโตกามันตกแมนเงินสองแคบอ่อนกล้วยใจฮือในวานันเสกอพระเป็นเจ้าลืมแปดเขาเสโตเส้นคนโฮสูกอไล่คำตั้งอันนับอันไหวกูเส้นเย้าเปอในเลยาเปโกสูยึงแค้นเธอกาเธอขานใหญ่นาเสนกแอ่นผ้าตั้งไหลนั่นนำนาเกาวาตีสูจามผู้ลาวเสว่าก็อันหับตุ้งเอาเกากะตีไผ่นาก้นตั้งไหลนั่นเจ้าลูกโกนตักหับตุ้งเอาก้อนนั่นกะตีไผ่นาตะมานกลางเฮาพระเป็นเจ้าตั้งไหลกวยกาผู้ลาวเสว่าก็อันเถิงแปดเก่ากะตีไผ่นาก้นตั้งไหลนั่นเจ้าลูกโกนตักเถิงแปดก้อนนั่นกะตีไผ่นาตะมานกลางเฮาพระเป็นเจ้าผู้ไลเสว่าก็อันพิษซบพิษความตีเจ้าลูกโกนนั่นแปดมันนั่นตักปล่อยลอดปันไลอยู่กวยกาก็อันเซ่ซ้อมวิ่งหินอันมดจังเจ้าจ้ามตักไลคำตั้งปล่อยลอดแปดไลเมื่อเขาเอาสูกว่าให้ไลเจ็ดเซสูกะติจรอบฮอตราเหลาภายนาปูเก่พ้องเมืองเหลานั้นภายนาคุณลุ่มไหลเจิงอย่าเปมาใจลองอันเตไลเฮ็ดเจอหือเตไลขึ้นตอบเจอหือเตไลลาดกาสังนั่นวิญญาณอันมดจังเจ้านั่นตักสอนปานให้ไลลาดกาสังในคิงนารีนั่นกำเหลียวว่าหนังไหนก็นายหมู่คนนั่นคนโก้หนึ่งเราถามตีเจ้าเยซูเลว่าสระเจ้าแค้นต่อช่วยลัดตีปยายเก่าข้าให้มันเพียมอย่างปันมวยอันโปเฮาข้ากึดปันไว้นั่นตีเก่าข้านั่นสิกำข้าว่าหนังไหนเลเจ้าเยซูขึ้นลัดตีมันเลว่าโกนเว้ยผู้ไหลมักคันเก่าไว้ให้ไลเป็นก็แตบตัดมูอันเพแมงปันมวยสู่ปีน้องว่าหนังไหนเสียเย้า10 ลัดตีเขาตั้งเสียงตั้งลงเลว่าเฮ็ดสติเลเวเป็ดใจโลพาตากบลองเจอหนังหือเลว่าจามก้นเฮาในมักมีทันหือเสกอาสักมันเตกะเนออกจาอันมันเปิงนั่นไลว่าหนังไหนมันเจ้าจังเอาตั้งความอุปมาเลลาดว่าจำเกามียองมีเยปุนอันตักโปกุมใส่เข้าเปิกเกา
เตไลเฮ็ดเจอหนังหือนออันเก่าไข่ใจแม่นจ้ามเก่าตักยาแปดเยเข้าอันเก่าในแหลขึ้นเฮ็ดเยใหม่อันใหญ่เสในให้ไล่ใส่เข้าเปิกอิดตังอกจากเก่าตั้งมิ้วตั้งเสียงตั้งลงอ้อกำนั่นเก่าเตลัดตีใจวิ่งยินเก่าแลว่าวิ่งยินเก่าเว้ยเมื่อมีเข้าเปิกโคของเหลืองน้ำนาจู้ชิมไว้กุมตาเตเล่งตัวเล่งใจปีเมืองน้ำนายาวอยู่นิมตาอยู่เปียวตากินเปียวตาว่าหนังนายอ้อกวยกาพระเป็นเจ้าลัดตีมันเนวากวนเงยเว้ยในขึ้นในกำเหลียวใจวิ่งยินเมื่อตักไหลขำตั้งอ่านชิมเอากว่าเย้าก็เปินในแลเครื่องเปิงอันมือจู้ชิมไว้ปูนเจจิมเมื่อนั่นเจิงผู้ไหลเตเปิงว่าหนังนายอ้อเปิงเลียวกันเขาเจออันมักมีรวยล่อผ้าตูเจ้าเก่าน่านตักเป็นก้ออันยักษ์ผานกะตีไผ่นาพระเป็นเจ้าเหมือนเจอหนังสะเทก้อนั่นยาวว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูซ้ำลาตีตะเปเจ้าเจอนั่นแทงเหลว่าเปิในแหลเกาลาตีสุจามตักไลกินอิสังปุนอาสากตักไลนุงโคอิสังปุนตูขันทาสูว่านายอย่าเปไม่ใจอาสักเมียเสตั้งกินอ้อตูขันทาโกเมียเสโคนุงอ้อวุ่นต้วยลองกาลามตั้งหลายลูเขาอำวันอำพุกอำซ้อมอำปัดอำเธออำมียองมีเยในว่านันเสโกพระเป็นเจ้าเล่งดูเขาอยู่อ้อสูเมียดเสนกเจอนั่นอ่ำใจฮือก็เปิ่มไม่ใจเลยลองเจอในแหลผู้ไลจังสืบให้อสักตัวเจ้าเก่าเย้าออกกว่าแทงศอกหนึ่งไลฮือป้อสูยังอ่ำตัดหนึ่งไลลองตั้งอันเล็กอันน้อยในกล้วยเจิงเฮ็ดฮือแหลสูไม่ใจเลยลองตั้งเจอตั้งเมียวเจอนั่นเจอหนังหือวุ่นตัวลองหมอกเหี้ยวเงินเถินเจออันกีหมอกมาเจอหนังหือนั่นรู้เขาอำเหตุการอำปานอำต้อในว่านันเสโกเกาวาตีสูจามโคนุงขนคำโซลามอนอันมีมุนใหญ่นานั่นอำหังลีหังงามตันหมอกเถินเจอนั่นเสลงโอ้โกนอันตั้งอยู่มัดเจเขาเว้ยป้อพระเป็นเจ้ายังหังเคืองปันตีตนเยยาอันเขียวอยู่จิ้วงิววันเมื่อในซ้ำไรขำตั้งอ่านเอาใส่กระไนปุ้งเต่าไผ่วันเมื่อผูกเจิงมันเจ้าตักจึงแค้นหังเคืองปันสู่เลือต้อนหนาเสนั่นอ่ำใจฮือเปอในแลอย่าเปหยับใจแลเมืองหาปูนอ่านสู่ตักกินตักสดนั่นเสกามลองตั้งเจอในเจิงก้นล้อกี่กูเจอกูเมียวกวยเมืองหาอ้อปอเจ้าสูหู้ลองตั้งอันสูโลนั่นอยู่อ้อเปอในเลสูจ้ามหาเมืองพระเป็นเจ้ากวยตาลื่นนั่นมันเจ้าตักปานลองตั้งเจอในตั้งเสียงตั้งลงแทงอ้อพุงโซอ่อนเขาเว้ยอย่าเปโกปอเจ้าสูมีอโลใครปานเมืองตีสูอ้อใครอกจากโคเล็งสูกามีเสเลเอาเงินนั่นแพ้จวนยิงแมงตีก้นยาก้นผ่านเขาตาซิมเปียงถงเงินอันอ่ำจังยอกจังป่องตั้งหลายอันว่าผ่านตากังเฮาเมียวอันอ่ำจังลู่ตีอันผู้ลักอ่ำจังฮอดถึงไล่แหลหออ่ำจังย่าไลนั่นตาก็เปิดเจอหนังฮือเลวาจามโหใจสูจังมีกะตีอันผ่านตาอกจ่าสูมีนั่นอ้อไฮไลตันไว้ปุนกาอันตักป่อเป็นมาเจอนั่นเจิงเอาพาหัดแอวสูเสแลไตไพไว้ตาเฮ็ดเหมือนเจอหนังลุกจังเจออันมีสติแลไปปอเล่งเขาอัน
ตักปอกขึ้นมาเสกดีปล่อยสองมังกลานั่นให้ไล่ผุยปันกำเหลียวมืออันมันมาต่อยพักดูนั่นตาลูกจังเจออันโปเล่งเขาบอกขึ้นมาทบหันลองตั้งอันเขาต้องเตือนป้ายอยู่นั่นเตมีมังลาอ้อเกาวาตีจือใจมันตีสู่จามโปเล่งเขานั่นตักให้เขานางหิมเพิ่นเขาเสียเย้าโตมันตักเอาพาหัดแอวเสียเย้าเฮ็ดเน่งเฮ็ดดูเขาอ้อคิงเต็งขึ้นเสอำว่าคิงเต็งขึ้นใจเสอำว่าเมื่ออ่านปอเล่งเขาปอกขึ้นมาแหลทบหันเจอหนังนายเจิงลูกจังเจอนั่นเตมีมังลาอ้อปอเจ้าเฮินผู้พองยามอันผู้ลักเตมาเจิงมันเตป้ายแหลให้กลางเฮินมันอยู่อันว่านั่นสู่หู้อยู่อ้อเปิ้นไหนแหลสู่ก็แม่แฮนไว้แหลไปทาอยู่ตากอบเจอหนังฮือแลว่าจามลูกโกนตักมาในขิงนารีอานสู่อำทางอำถึมนั่นอ้อว่าหนังในอ้อเปตลูเราถามตีเจ้าเยซูเลว่าเจ้าเฮาอันเจ้าเฮาฮอลัดความอุปมาไนเป็นปุนเฮาคากวยฮืออำนั้นก็เป็นปุนคนตั้งเสียงตั้งหลงคาฮือว่าหนังในเลเจ้าพระขึ้นลาดเลว่าผู้ไปทิ้งอกจ่าอันมีเสจจ่าแลมีปิญญานั่นเป็นก็เจอหนังหือมันนั่นเป็นก็อันปอเล่งมันยุ่มยามเสียเย้ายกตั้งไว้ในอาราอันไปทิ้งนาเฮินแหลจังเพแมงปันตั้งกินที่ลูกจังหนังการในขิงอานสั่งถูกนั่นอ้อลูกจังก็นั่นมืออันปอเล่งมันปอกมาแหลหู้หันลองอันมันมีเสจจ่าเหตุการงานอยู่นั่นเจิงเตมีมังลาอ้อกาวาตีจือใจมันจามปอเล่งมันตักยกต่างลูกจังก็นั่นไหวในอาราอันไปทิ้งกะเนออกจากโคเล่งมันกามีตั้งเสียงตั้งลงอ้อกวยกาสังวาลูกจังนั่นลาตีโตเจ้าเก่าเลว่าปอเล่งเก่าเตนั่นมาอยู่ว่าหนังนายเสียเย้าลูกจางเจมยิ่งเจมใจหนังการปอแย่นการอยู่กินอยู่สดอยู่แลเมาเหล้าอยู่เจิงมืออ่านปอเล่งมันปอกมาในวันอันมันอ่ำทางอ่ำถึงในขิงนารีอันมันอ่ำหูนั่นแหลตักแทบลูกจางนั่นเป็นปอดเป็นแปดเสียเย้าเอามันไหว้ด้วยกันตั้งเขาเจออันอ่ำมีเสจจานั่นอ้อลูกจังอันหูอโลปอเล่งมันอยู่เสแลยังอ่ำแม่แฮนตูเจ้าเก่าเย้าอ่ำเฮ็ดจอมอโลปอเล่งมันนั่นเจิงตักไล่คำตามอ่านปอยันแห้งหนาอ้อกวยกาลูกจังอันอ่ำหูอโลปอเล่งมันแหลเฮ็ดแมนอันเธอคำตามข้อนนั่นจามตักไล่คำตามอ่านปอยันเก๋อ้อผู้ไล่เสียอำว่าก็อันไล่คำเอาเจจูนำนั่นก็นั่นลูไล่แต้นขึ้นนำอ้อผู้ไล่เสียอำว่าตีก็อันไล่เอาอกจ่าอับไว้นำนั่นตีไล่ย้อนเอาขึ้นตีก็นั่นนำอ้อเกามาให้ไพ่ไล่ไม่ลอกาในอ้อเกาใครให้ไพ่ลุกขึ้นเย้าอ้อเกาตักไล่ขามตกจมในทุกข้าขันใจเจอนางก้นไล่ขามตกจมในตั้งอ่านทำเอามังลาปฏิจามนั่นอ้อโจอ่านเกาอำไปคำนั่นเกามีตั้งอันกินใจนาอ้อสู่ทางเกามาให้ไล่ปันตั้งนิมตีลินเมืองในฮือเกาว่าอำใจตั้งนิมยิ่งแค้นเตเป็นลองผัดเพกันอ้อจ้าเจิมต่อเร็วในแหลในนาเฮินอันมีกวนเฮินหาก้อนั่นตักผัดเพกันแหล3ก้อเตคัดกันตั้ง2ก้อ2ก้อเตคัดกันตั้ง3ก้อนั่นอ้อเขาตักผัดเพกันแหลปอเตเฮ็ดคัดลูกใจเตเฮ็ดคัดปอ
แม่ตีเฮ็ดคัดลูกยิงลูกยิงตีเฮ็ดคัดแม่แม่ออกนายตีเฮ็ดคัดลูกป้ายลูกป้ายตีเฮ็ดคัดแม่ออกนายออว่านังนายออเจ้าเยซูซ้ำลัดตีก้นตั้งหลายเลว่าเมื่ออันสุหันบอกกุมกามมาไผ่ตั้งนาวันตกเจิงมือนั่นกำเหลียวสูจังลัดตีกันเลว่าผลตีตกยาวว่าไหนเลกาหนังอันสูวานั่นผลตกมาเตอเมื่ออันสูหู้ล้มตั้งจันพัดโทมาเจิงสูจังว่าแดดเตไม้หนายาวว่าไหนเลกาอันสูวานั่นแดดไม่มาเตอก้นนาสีใจกดเจอในเว้ยสูจังต้วยนาลินนาผ้าแหลจังหู้ลองอันเตเป็นมาเจอหนังหือนั่นยาวเฮ็ดสังเลสูอำจังหู้หันลองกับกาลากขิงต่อเร็วในหนังหือก็เปิดเจอหือแหลสูอำแตบตัดตัวเจ้าเก่าให้ไล่เฮ็ดอันซื้ออันต่อหนังหือปอเสก็เสโกนเฮ็ดอมูเมือแหลอ่อนมือกว่าตีลุ่มเจิงโจจาเฮ็ดให้อมูสู่สองก้อนั่นเกี่ยกันกะตีกังตั้งตาป้ออำนานก้อนั่นตักตึดจานมือกว่าขึ้นลุ่มแหลคุณลุ่มนั่นตักเอามืออับปันในมือก้นซึกเสแหลก้นซึกหานนั่นตักเอามือขังไว้กันในคอกออเกาวาตีมือจามโจอันมืออำไปแต้นเงินตั้งสิงตั้งหลงหมดเจิงมือตักอำไลออกคอกมาว่านังนายออลูกาอาคารหลง13ในขิงมือนั่นก้นกำพองอันมีอยู่ตีนั้นหมอกลัดตีเจ้าเยซูลองอันขุนปีลาดเอาเลือดก้นกาลิเลกำพองโลกันตั้งตูยิกอันเขาสักหลูนั่นเจ้าเยซูขึ้นลัดตีเขาเลว่าก็เปิดก้นเมียวกาลิเลเจอนั่นไล่คำตายเจอหนังนั้นแหลสู้ทางเขายิงแค้นมีวดอเปียดใหญ่นาเสก้นเมียวกาลิเลต่างก็เจอนั่นว่าไหนฮือเกาว่าตีสูจามอำใจเจอหนังนั้นกวยป้อสูยังอำคุกใจไล่ไม่ใจอเปียดแหลเป็นใจสูเจิงสูตักไล่ลู่ซุ้มเหมือนกันเลอเสนั่นก้น18ก็อันเสาลังสีหลอมล่มเต็งตายเจอนั่นสู่ทางเขายิงแค้นมีวดอเปดใหญ่นาเสก้นอันอยู่ในเวงเยรูซาเล็มกามีตั้งหลายว่าไหนฮือเกาวาตีสู่จามอำใจเจอหนังนั้นกวยป้อสู่ยังอำคุกใจลายไม่ใจอเปดแหลเป็นใจสู่เจิงสู่ตักลู่ซุ้มเหมือนกันว่านังนายลื่นนั่นเจ้าเยซูเอาตั้งความอุปมาเลลาดว่ามีคนก้อนหนึ่งมันผูกไว้ต้นบักเลอกันในสวนมันมันกว่าจูตีต้นบักเลอนั่นแหละหาตัวหมักมันเสกอำหันเสหวยมันจังกว่าลัดตีก้นเฮ็ดสนนั่นแหละว่าตัวลูเกามาหาตัวหมักมันกะตีต้นหมักเลอในทนถึง3 ปียาวกวยกาอำหันเสหวยปอมแปดตาเฮ็ดสังแลให้มัน6 ลิ้นในอยู่เจอหนังไหนหนังหือว่าไหนเมื่ออันลัดเจอหนังไหนเจิงก้นเฮ็ดสนก่อลัดเลว่าเยื่นแทงปี1เสกามขาเจ้าเกาคาเตขุดยงเงามันแหลใส่ผุนรู้ก่อนคาสังว่าปีนามันออกหมักมาเจิงดีเย้าคาปอมันยังอ่ำออกมาเจิงจังกวยปอม8 เสกามขาว่าไหนมันขึ้นลาดว่านังนายกำนั้นเจ้าเยซูสั่งสอนสุกมาปันกันในจะหลบโอตลาหลังหนึ่งในวันกำศีลอยู่ตีนั้นมีเมยิงโก้หนึ่งผีเขามัน18 ปีแลจับตั้งเป็นอันหลังกองอยู่อำยึดตัวมันไหลเสียอิดนั่น
เมื่ออันเจ้าเยซูหันเมยิ่งนั่นเจิงมันเจ้าห้องมันมาเลลัดที่มันนั่นเลว่าเมยิ่งเว้ยมือกังหลอดเสตั้งไข่ตั้งเปลี่ยนเย้าว่าในเสียเย้ายินมือมันเจ้าตั้งนือเมยิ่งนั่นเลในขิงนั่นกำเหลียวเมยิ่งนั่นยึดตัวมันไหลเสียเลยองโยเกจูพระเป็นเจ้าเมื่ออันเจ้าเยซูให้ตั้งไข่ตั้งเป็นจึงหายในวันกำสินเลพวนอ่อนหูจะลับโพตลาไข่จ้าหน้าเสียเย้าลัดที่หมู่กวนเจ้านั่นเลว่าปุนตากวนตีเหตุการณ์เจิงมี6 วันมาขำเอาตั้งอันให้ตั้งใครตั้งเป็นจึนหายในวันเจินนันตาในวันกำสินในอย่าปีมาขำเอาลาว่าหนังนายเจ้าพระขึ้นลัดตีเกจลอบโพตลานั่นเลว่าโกนนาซื้อใจกดนายเว้ยในวันกำสินสูจังปล่อยโวปล่อยมาลีไหลออกคอกแหลอ้อยน้ำปันอยู่อ่ำใจฮื้อเมื่อเหลียวก็อันเป็นลูกยิ่งอับราฮัมไล่คำตั้งอันมานัดมาดไว้18 ปีในจองมันอ่ำเชิกคำอันปล่อยลอดปันในวันกำสินในฮื้อว่าหนังนายโคความอันมันเจ้าขึ้นตบนั่นเฮ็ดให้ก้นอันคัดกันตั้งมันเจ้าตั้งหลายไล่อกไล่อายก้นตั้งสิ่งตั้งหลงจำไล่เสื้อโจมมุนเปียวในลองตั้งอันลีอามอันมันเจ้าเฮ็ดนำหนานั่นเปื้อในเลเจ้าเยซูซ้ำลัดแทงจำเมืองพระเป็นเจ้าเหมือนกาสังเกาตักไล่เอากาสังแหลแตกเตืองเมืองเจ้านั่นเหมือนเจ้าหนังพันพักกาดเม็ดหนึ่งอันก้นก้อหนึ่งหวานในสวนมันนั่นต้นหนุ่มมันใหญ่มาแหลเป็นต้นเป็นล่ามมาเสียเย้านกตั้งหลายมาลือมาเศร้าอยู่เนื้อกิ่งมันขามันว่าหนังในเจ้าเยซูซ้ำขึ้นลัดแทงจำเกาตักไล่เอากระสังแหลแตกนึ่งรวยกันตั้งเมืองพระเป็นเจ้าเมืองเจ้านั่นเหมือนเจ้าหนังเจ้าแปลงอ่านเมยิ่งก้อหนึ่งเอาใส่แหลโนดกันให้ผองข้าวมูล3 ก๊อกปีต่อถึงฮอดให้เจ้าแปลงตั้งเสียงตั้งหลงนั่นป้องขึ้นมานั่นว่าหนังในเจ้าเยซูกว่าแลสั่งสอนปันเวียงหนึ่งเย้าเวียงหนึ่งวันหนึ่งเย้าวันหนึ่งจอมตั้งกว่าจูเวียงเยรูซาเล็มอยู่ก้นโก้หนึ่งเราทำตีมันเจ้าเลว่าเจ้าเฮาเขาเจออันไล่ฮอดถึงตั้งอันเกตช็อตเอานั่นเตมีกี่หนาคายโยว่าหนังในมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าคัดใจโจจาเขากะดีพักดูแกบตาเกาวาตีสูจำก้นนำนาคัดใจโจจาให้ไลเขาเสกอเขาอ่ำจังเขาไลเมื่ออันเจ้าเฮิรนลูกแหลอึดพักดูเย้านานสู่ซ้ำไล่จุกอยู่กันนอกเฮิรนเสียเย้าต่อยพักดูเลลัดว่าเจ้าเฮาติคาผุยพักดูปันเฮาคาเสกามคาว่าในเสกอมันนั่นตักขึ้นลัดเลว่าสู่ลูกกตีไหลมาเกาอ่ำหูว่าหนังในสู่เตขึ้นลัดเลว่าเฮาคาไลกินรวยกันตั้งเจ้าเฮาเย้าคาเจ้าเฮายังสั่งสอนปานกตีในเวงเฮาคาเย้าว่าในเสกอมันนั่นซ้ำเตขึ้นลัดเลว่าสู่ลูกกตีไหลมาเกาอ่ำหูสู่เจออันเฮ็ดอันให้เมือกตั้งไหลเขาเว้ยเวออกเสกตีเก่าในกว่าตาว่าหนังในในมืออ่านสู่ไลคำตั้งอันหอออกเสเลมีอยู่กันน้องเมืองพระเป็นเจ้าเสียเย้ามุงหันอับราฮัมอิจากยากูบอิตังเพราะแพทตั้งไหลเขากันในเมืองพระเป็นเจ้านั่นเจิงตักเป็นตั้งอันดีข้อคมเหลไล่ห้องไห้กัดเขียวกัดพันนั่นมือนั่น
ก้นตั้งไหลลูกเสกดีตั้งวันออกตั้งวันตกตั้งห้องตั้งจานตักมาแหลนางกินกะตีเผินเขานายปล่อยเมืองพระเป็นเจ้าปุ้นออตุยลูกวนเจออันมาตกดินต่อเร็วในตักตกอ่อนตั้งก็มีแหลกวนเจออันมาตกอ่อนตั้งต่อเร็วในตักตกดินก็มีออว่าหนังในอ้อคิงเลียวกันนั่นก้นเกิงผลิเสเขากำพองมาจูเจ้าเยซูเสียเย้าลาวลาดเลวาเจ้าเฮาเวเสกตินายออกกว่าต่างตีต้าเจ้าพระเฮรุดจามหาเอาเจ้าเฮาตายอ้อว่าหนังในอ้อมันเจ้าขึ้นลาดตีเขาเลวาสู้กว่าแลหมอกลัดก็อันจังย่าเหมือนมาในนั่นดูเกาหอผีให้ตั้งหลายออกแปดอยู่เฮ็ดให้โยกาจึนหายอยู่ในวันเมื่อในตั้งวันเมื่อผูกอ้อเมื่ออ่านทนถึง3 วันเจิงการงานเก่าตักเย้าตัวเย้าในว่านั้นเสกอเก่าตักไหล10 กว่าเข้าตั้งเก่าในวันเมื่อในเมื่อผูกตั้งมือฮื้อลูกก่อนอ้อลองมันจามนอกเสในเวงเยรูซาเล็มแลเพราะแพทตั้งหลายตักอ่ำไรซุมอาสากตั้งตีตั้งแดนเสโกเสโกนว่าไหนตาโอ้เวงเยรูซาเล็มเวงเยรูซาเล็มมวยเมื่อเอาใจเพราะแพทตั้งหลายอีจังเอาหมากหินทิมเขาเจอหันปล่อยใจมาที่เมื่อตั้งหลายนั่นยาวเหมือนเจอนางอันไก่แม่เอาลูกมาง้อมไว้ใต้ปีกมันนั่นเกาไข่เอามือเกากวาดเอาเมื่อไว้ไหลเผาไหลปอกเย้าเสกอเมื่ออ่ำปันอข้องตีเกาตัวลูพระเป็นเจ้าเฮ็ดให้จ้องปิกมานสู้ไว้ห้าม8 เย้าเกาวาตีสู่จ้ามสู่ตักอ่ำไรหันนาเกาแทงต่อถึงฮอดวันอันสุลาดเลวาชาวราพระเป็นเจ้าปานตั้งนีมังกลากติเจ้าอันจ้ามาในชื่อเสียงมันเจ้านั่นที่คาออว่าหนังในนั่นพอดมานั่นออว่าหนังในอ้อลูกาอาคารหลง14ในวันกำศีลวันหนึ่งเจ้าเยซูกว่ากินข้าวคำกะตีเฮินก้นเก๋ก้นโหเกิงผาลิเซเขาโก้หนึ่งแหลเขาอ่อนกันไปหลอมตัวมันเจ้าอยู่อ้อมือนั่นก้นอันเป็นไก่นั่นโก้หนึ่งมาจูตีมันเจ้าอ้อมันเจ้าก็ทำสาหมอจำธรรมะเขาตั้งก้นเกิงผาลิเซตั้งหลายเลวาจองจำปิ้งหยาบราเฮาปันอข้องอันเฮ็ดให้ตั้งไข่ตั้งเป็นไหในวันกำศีลฮื้ออำปันอข้องฮื้อว่าหนังในเสกอเขาอยู่เต็ดอยู่อ้อเจ้าเยซูเอาโกนนั่นแหละเฮ็ดให้โยกามันจึนหายเสียเย้าปล่อยมันกว่าเสียอ้อกำนั่นมันเจ้าถามเขาเลยว่าในสู่ในเสกก็ปอลูกใจมันอำนานโวมันตกน้ำหมอในวันกำศีลเจิงมันตักเอาออกในวันกำศีลนั่นกำเหลวฮือว่าหนังในอ้อเขาเจอนั่นขึ้นตอบสีโคสีกำเหลอยู่อ้อเมื่ออันเจ้าเยซูหู้หันตั้งอันปีน้องแขกกำพองเลิกตีไฮไลนางห้องเหนือปุ่นนั่นเจิงมันเจ้าเอาตังความอุปมาลัดตีเขาเลวาเมื่ออันเปิ้นพลิกปังสูไฮไลเข้าฮอดถึงตีปังป้อย2 มังกลาเจิงอย่าเป็นนางกะตีนางอันดีอันสูงนั่นกอบเจอนางฮือเลวาจามจังเคโกนอันมิสเรนาตาใหญ่เสสูนั่นก็ไล่คำตั้งอันพลิกปังแหลเมื่ออันมันเผียวมาเจิงเจ้าเฮิรนอันพลิกปังเจมสูตั้งมันนั่นตักมาตีสูเลลัดว่าให้ก็ในนางตีในตาว่าในออมือนั่นสูตักไล่อกไอเล
ให้ลงมากะตีตีนางอันแต้มยอนั่นอ้อเปื้อไหนแลมืออันเปิ้นพลิกปังสู่เจิงกว่านางกะตีตีนางอันแต้มยอปุ้นตาป้อเฮ็ดเจ้อหนังนานเจิงเจ้าเฮิรนนานตักมาเลลัดว่าก็เอ้ยมานางกะตีห้องเนือในตาว่าไหนอ้อเฮ็ดนั้นจางสูเตไลนาไลตาภายนาปีน้องแขกนำนานั่นอ้อผู้ลาเสอำว่าก็อันยุกยองตัวเจ้าเก่าน่านตักไลคำตั้งอ่านชาตกตีแต้มแหลก็อันชาแต้มตัวเจ้าเก่านั่นจ้ามตักไลคำตั้งอ่านยุกยองอ้อว่าหนังในอ้อมือนั่นมันเจ้าซ้ำลาทีเจ้าเฮินอันผิดปังมันเจ้านั่นเลว่ามืออ่านมือจากก้าเล่งลูเขาวันอำนั้นเขาคำนั่นเจิงอย่าไปผิกปังโกเสมืออำนั้นปีน้องมืออำนั้นเจอเคอมืออำนั้นกวนมักกวนมีอันจำใจมือเจอนั่นกวยเขาจังขึ้นผิกปังมือเสเลตอบแทนขึ้นเจจูมืออ่อมืออันมือจากก้าเล่งดูเจิงผิกปังก้นอยากก้นผานก้นขาพุดขาแค่อิดดังก้นตาหมอดตั้งไหลเจอนันตาป้อมือเฮ็ดเจอหนังนานเจิงมือตักมีมังกลาก็เปิดเขาอำตัดหนึ่งไลให้ตอบแทนเจจูมือขึ้นนั่นอ้อพระเป็นเจ้าตีตอบแทนปานในขิงมือวานอันก้นสือต่อตั้งไหลลุกขึ้นลิบนั่นอ้อว่าหนังนายอ้อกะไหนเขาเจออันนั่งกินอยู่กะตีเผินเขานั่นโก้หนึ่งไลยินเหลเล่าลาดว่าเขาเจออันไลนางกินตีเผินเขากะไหนป่วยตีเมืองพระเป็นเจ้านั่นมีมังกลาอ้อว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูก็ลาตีมันเหลว่ามีโกนก้อหนึ่งเฮ็ดปล่อยคำแขกลงแหลพิกปังปีน้องแขกนำนาอ้อมืออันถึงขิงคำปล่อยนั่นเจิงมันปล่อยลูกจังมันกว่าห้องแขกปีน้องอันพิกไว้นั่นเลว่ามาสีกามแฮนไว้กูเจอกูเปิงเย้าคาอ้อว่าหนังในอ้อกวยกาเขาเจอนั่นกูก็ต้องปั่นให้คว้างรอดเหมือนกันแหลก็หนึ่งว่าเกาไล่ชื่อไว้หน้าตรงหนึ่งเย้าแหลลูกว่าตัวลูกก่อนอ้อคว้างรอดปั่นสีกามคาตาว่าไหนต้องปั่นตีลูกจังนั่นอ้อต่างก็ซ้ำว่าเกาไล่ชื่อไว้โวหากูเย้าแหลลูกว่าจำตัวลูกก่อนอ้อปล่อยรอดปั่นสีกามคาตาว่าหนังในหนังเก่าอ้อก็หนึ่งซ้ำว่าเกาจังเอาเมเย้ากวยคาเปื้อในแหลเกาคาอัมมาลายเย้าว่าไหนต้องปั่นอ้อลูกจังมันนั่นขึ้นมาแหลหมอกลัดลองตั้งเจอนั่นตีปอเล่งมันอ้อเจ้าปล่อยนั่นใจไม่ใครจ้าแหลลัดตีลูกจังมันนั่นเลว่ากว่ากะตีเส้นตั้งลงตั้งอ่อนกูเกี่ยวกูแงกการในเว้งขันไพ่แหลห้องเอาก้นอยากก้นผานก้นขาพุดขาแค่อิดดังก้นตาหมดตั้งไหลเจอนั่นมาตาว่าหนังในอ้อไว้นั่นลูกจังนั่นขึ้นเล่าลัดเลว่าเจ้าเฮากาหนังอันเจ้าเฮาเขิงปองนั่นเฮ็ดเย้าคาอ้อกวยกาตีนางยังมีนำอยู่ดูก่อนคาอ้อว่าหนังในแหลเจ้าปล่อยนั่นซ้ำลัดตีลูกจังมันนั่นแหลว่าออกกว่าจอมตั้งกว่าโซนกว่าหน้าแหลตึกโซนห้องเอาก้นต่างก็ให้มาทันป้อเต็มเฮินเก่ากว่าตาเกาวาตีสู่จ้ามเขาเจออันไรขำพิกปังไว้เจอนั่นตักตีอำไรจิ้มตัวยเขาพักไว้เก่าในสีก็สีโกนว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูลาดว่าเจอหนังในอ้อเผาหนึ่งหมู่ก้นนำหนาไปจอมเจ้าเยซูกว่าอยู่แล
มันเจ้าไหวนาจูเขาเสียเย้าลัดตีเขาเลว่าผู้ลาเสอำว่าก็อันมาตีเก่านั่นปอมันยังอำฮักเก่าหน้าเสปอเมมันลูกเมมันพี่น้องมันเจ็มยิงเจ็มใจอิดจางอาศักมันนั่นเจิงก็นั่นอำเป็นตะเปเก่าลายผู้ลาเสอำว่าปอมันอำแมกเสาไม่ว่ามือตัวเจ้าเก่าแหลจอมเก่าเจิงก็นั่นอำเป็นตะเปเก่าลายในสู่ในปอเสก็เสโกนอังอันเตตังเฮ็ดเสาล้างเจิงอ่อนตั้งเสเปินมันจังนางเสียเย้านับอ่านเงินอันตักเสียงนั่นไฮไลหู้ลองอ่านเงินมันเตปอกลุ่มฮืออำปอกลุ่มฮือนั่นออปออำนานมันขุดเงาหักเสาล้างเสแหลอำให้เย้าโตไลเจิงก้นอันหู้หันตั้งหลายตักเฮ็ดแปดเฮ็ดโขตีมันแลว่าก็นายเตจ้าเฮ็ดกันกล้วยแหลอำจังให้กันงานมันเย้าโตไลว่าไหนเย้าเนหนึ่งจ้ามปอคุณหกคำเสปาปามีก้นซึก11,000ขี่ซึกกว่าตึกกันตั้งคุณหกคำต่างปาอันมีก้นซึก20,000เจิงคุณหกคำปานั่นอ่อนตั้งเสเปินมันจังนางแหลตอกตัวเสียเย้าแทบตัดลองอันแห้งซึกมันเตคำไลฮื้ออำคำไลฮื้อนั่นออปอมันอำคำไลเจิงโจอันซึกย่างกายกันอยู่นั่นมันเตปล่อยผู้ตังตัวกว่าแหลต้องปั่นให้ซึกถัดเย็นออเหมือนเจ้าหนังนั้นในสู่ในผู้ไลเสอำว่าปออำจุนแปดกาอันมันมีกูเจอกูเปิงไลเจิงอำเป็นตะเปเก่าลายเกือจ้ามลีออกวยกาปออันเจมมันหายเย้าเจิงอำจังขึ้นไลอันเจมมันแทงเย้าอำมีอโจปูนลินเฮ็ดผุนกออำไลเย้าแหลตักไลถอกแปดกวยอปอมีหูอันลียินเจิงหายยินเสกำเลยว่านังในอ้อลูกะอาคารหลง15วันหนึ่งก้นเก็บขอนเหลออีตังก้นให้เหลอมาถ่อมตราเจ้าเยซูนำหน้าอ้อก้นกึ่งพาลิเซเขาตั้งสามโมจำธรรมะตั้งหลายอ่อนกันเสซ้อมต่างอเปตีมันเจ้าเลว่าก้นก็ไหนเฮ็ดก็เฮ็ดเสด้วยกันตั้งก้นให้ตั้งหลายกวยอำกายังกินข้าวด้วยกันตั้งเขาอยู่โรงแป้ว่าหนังนายอ้อปื้อในจังเจ้าเยซูเอาตั้งความอุปมาเลลาดว่าในสู่ในก็หนึ่งมีโซปักตัวแหลปอตัวหนึ่งซ้ำหายกว่าเจิงสู่ทางมันเตเฮ็ดเจอหนังหือมันจังไว้โซ90ไปเก่าตัวนั่นกะตีปังเยยาเสียเย้ากว่าซอกหาตัวอันหายกว่านั่นต่อจึงหอดขึ้นทบขึ้นหานอ่ำใจฮือเมื่ออันมันขึ้นทบหานเจิงมันจมเสื้อหน้าลงหลังเอาต่างกันเนอโหมามันแหลแมกมาขึ้นเสียเย้ามันจังห้องโกเสมันตั้งก้นเฮือนอันจำกันตั้งมันตั้งหลายเย้าจางลาดเลว่ามาจอนจมเสื้อเลยกันตั้งเก่าตาโซเก่าอันหายกว่านั่นขึ้นทบหันเย้าว่าหนังในอ่ำใจฮือเหมือนเจ้าหนังนั้นเกาว่าตีสู่จ้ามเมื่ออันมีก้นให้ก้อหนึ่งคุกใจไล่ไม้ใจอแปดตัวเจ้าเก่าแหลเป็นใจมาเจิงกันในเมืองกังเฮาเจ้าปุ่นนั่นตักยิงแค้นมีตั้งอ่านจมเสื้อหน้าเสก้นสื่อต่อ90ไปเก่าก็อันอำโลคุกใจไล่ไม้ใจอแปดตัวเจ้าเก่านั่นออเนหนึ่งจ้ามตีเมยิงก้อหนึ่งมีเงินแคบ10แคบแหลแคบหนึ่งซ้ำหายกว่าเจิงสู่ทางมันเตเฮ็ดเจอหนังหือมันจังตายกอกไผ่แหลปัดเพียวเฮือนตั้งเฮือนซอกหากูจอกกูเจงต่อฮอดปอขึ้นทบหันอ่ำใจฮือ
มืออันมันขึ้นทบหานเจิงมันจังห้องเอาก็เสมันตั้งก้นอันจำกันตั้งมันตั้งไหลมาเลลัดว่าเก่าขึ้นทบหันแคบเงินเก่ายาวมาจอนจมเสือเลยกันตั้งเก่าตาว่าหนังในอ่ำใจฮือเหมือนเจอหนังนานเก่าว่าตีสู่จ้ามตะมานกลางเฮาตั้งไหลเจออันมีตีไผ่นาพระเป็นเจ้านั่นตักอ่อนกันจมเสือเลยลองก้นให้อันคุกใจไล่ไม่ใจอแปดแหลเปลี่ยนใจมาก็หนึ่งนั่นอว่าหนังไหนอ้อเจ้าเยซูสืบลัดเทียงเลว่ามือนั่นตีก้นก็หนึ่งมีลูกใจสองก็อลูกใจก็เล็กนั่นลัดตีปอมันเลว่าปอเว้ยแมงปันอมวยอกจ่าอันจับแสงกันตั้งเก่าคาเลฉุกลีไลนั่นเสกำคาว่าหนังในอ้อปอเขาก็แพ้แมงปันอมวยอกจ่าในสองก็ปีน้องอันมันฉุกลีไลนั่นปานตีมันเสอลื่นนั่นอำหึงอำนั้นลูกใจก็เล็กนั่นจู้ซิมเอากาเป็นของมันเสเลออกกว่าต่างเมืองอันไกลหนานั่นเสยเย้ากะตีเมืองนั่นมันมุนเปียวรวยเงินคำนั่นแหลใจเป็ดจมอลูตูเจ้าเก่านั่นตั้งสิงตั้งหมดมืออันมันใจเงินคำหมดเย้านั่นเจิงกันในเมืองอ่านมันกึดเศร้าอยู่นั่นผ้าผลแรงแหลเขากาหมักแป้งหน้าลงหลังเสียเย้ามันตกพันอยู่มันจังกะย้อนเหตุการณ์ตีโกนเมืองนั่นก็หนึ่งแหลก็นั่นปล่อยให้มันกว่าเหตุการณ์เล่งหมูกะตีให้มันมันทันปอกใครเอาพักโถอันอ่อยหมูนั่นกินให้อิ่มต้องตัวเจ้าเก่าเปืออ่านผู้ไลเสก็เสโกนอำปันตั้งกินตั้งคบตีมันเสอิดมือนั่นมันคุกใจไลใครใจถึงเฮินโปมันเย้าจางลาดเลว่าลูกจังตีปอเก่าเจอนั่นยังไลกินอิ่มกินเต็มอยู่แลเก่าในจ้ามเตอึบตายเย้าเก่าเตลุกแหลขึ้นเมื่อกว่ากะตีปอเก่าเสียเย้าลาดดีมันเลว่าปอเว้ยเก่าคาไลพิษเปิงพระเป็นเจ้าอิดตังปอเฮาเย้าคาเย้าเก่าคาในอำเถิกขามห้องว่าลูกใจปอเฮาคาเย้าแค้นโตให้เก่าคาไลเฮ็ดลูกจังตีปอเฮาเสกามคาว่าไหนเก่าเตกว่าต้องป่านลูกก่อนว่าหนังในมันก็ลูกแหลมือกว่าจูปอมันมืออันมันยังตึกมีอยู่ตีอันไกลนั่นเจิงปอมันมุงหันเสียเย้ามีใจอันเอ็ดดูแลคุณแลนกว่าห้าโหตั้งมันเย้าจางกอดข้อนมหอมมันลูกใจนั่นจางลัดเลว่าปอเว้ยเกาคาไลพิษเบิงพระเป็นเจ้าอิดตังปอเฮาเย้าคาเย้าเกาคาในอำเถิกขามห้องว่าลูกใจปอเฮาคาเย้าว่าหนังในเวยกาปอนั่นลาตีลูกจางตั้งหลายเลว่าเฮ็ดเผาตากว่าเอาเสื้อโคอันลีอันแมดมานุงปันเผาตาตื้อปันมองกวยกะตีนิ้วมือมันตาตื้อซอกตีนปันกะตีตีนมันตากว่าเอาโวหนุ่มอ่อนอันปีหลีมันดีนั่นมาแหมตาอ่อนกันเฮ็ดป้อยกินเปียวลวยกันตาเฮาลูกใจเก่าในมืออ่อนตั้งนั่นตายกว่าโตเร็วในขึ้นดิบมาเย้ามืออ่อนตั้งนั่นหายกว่าโตเร็วในขึ้นทบหันเย้าว่าหนังในเสียเย้าเฮ็ดป้อยมุนเปียวอยู่ห้องยามนั่นลูกใจหลงมีอยู่กะตีไฮมืออันปอกไฮมาจำตักถึงเฮินนั่นไล่ยินเสียงอันเป่าอันไฮเสียงอันกาอันแวนอยู่มันจังห้องเอาลูกจังก็หนึ่งมาแหลถามว่าอ่อนกันเฮ็ดกะสังอยู่ในว่าไหนแหลลูกจังนั่นขึ้นลัดเลว่า
น้องใจเจ้าเฮาปอกขึ้นเฮินมาคาออเปื้ออันมันหลอดเพรอดหลั่นแดฮอดถึงเฮินมานั่นปอเจ้าเฮาเขาแหมโวหนุ่มอันปีหลีเสยาวเฮ็ดป้อยมุนเปียวอยู่คาออว่าหนังนายออลูกใจลงนั่นใครจ้าใจลำหน้าลงลางแลยังอ่ำเขากว่ากันนายเฮินจุกอยู่ตั้งนอกเฮินออปอเขาก็ออกมาชอวันมันออลูกใจลงนั่นก็ลัดเลว่าตุยลูเกาคาเฮ็ดกันปอจานเป็นคาก้อหนึ่งปุนปอเฮาปีเมืองนำหน้าเย้าคาเย้าเกาคาอ่ำป้นปากเลือความปอเฮาเสปอกคาในว่านั้นเสก็ปอเฮายังอ่ำต้อนปานเป้อ่อนเสตูตีเกาคาให้เกาคาไลเฮ็ดมุนเฮ็ดเปียวเลยกันตั้งโกเสเกาคาตั้งไหลนั่นเสปอกตีลูกใจปอเฮาก็นั่นจ้ามมันปอไหลออกกว่าเย้าแหลเอาอมวยอกจ่ามันใจเปียดในตั้งอันเปียวโดยเมหมอกยาไหลเย้าแหลปอเฮายังแหมโวอ่อนอันปีหลีปุนมันอยู่ลงเปว่าหนังนายอ้อปอเขาขึ้นลาดเลว่าลูกปอเว้ยเมื่อในอยู่ตีเกาตาเสียอ้ออกจากโคเลงเกากามีตั้งเสียงตั้งหลงเป็นอกจากโคเลงมืออ้อน้องใจมือจ้ามมืออ่อนตั้งนั่นตายกว่าเย้าอ้อต่อเลี้ยวในขึ้นลิบมาเย้าอ้อมืออ่อนตั้งนั่นหายกว่าเย้าอ้อต่อเลี้ยวในขึ้นทบหันเย้าอ้อเปื้อนายแหลเขาฉุกลีขามป้อยมูลป้อยจ่ออ้อปอมันว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูว่าหนังนายอ้อลูกะอาคารหลง16เจ้าเยซูซ้ำลาตีตะเปเจ้าจืนนั่นเลว่าเมื่อนั่นตีสะเทก้อหนึ่งมีก้นหลงอันไปทิ้งอกจากเงินคำนั่นอ้อสะเทนั่นไล่ยินลองอ่านก้นหลงผู้ไปทิ้งอกจ่ามันใจเวยแลใจเปียดอกจ่าเงินตองมันไล่หลอกนั่นอ้อมันนั่นจางห้องเอาผู้ไปทิ้งอกจ่านั่นมาเลลัดว่าอันเก่าไล่ยินลองเมื่อในเป็นเจ้าหนังหือเอาจรังพันตาเก่าเจออันเมื่อไล่ยิบไล่ตื้อนั่นอาปันตีเก่ากุมตาเมื่ออำไลเฮ็ดผู้ไปทิ้งอกจ่าเก่าในเย้าว่าหนังในอ้อก็นั่นก็จำปองในใจเลว่าปอเล่งเก่าเอาเก่าออกแปดเย้าเก่าเตไลเฮ็ดเจอหนังหือเก่าอำมีแห้งตาเตแมกลินคุดลินเตคอกินย้อนกินก่อลีไอเปิ้นนาอ้อไว้เสอาราผู้ไปทิ้งอกจ่าในตกกว่าเย้านั่นนางหือเก่าปอเตมีก็เสอันหับตุ้งเอาเก่ากันในเฮือนเขาเจิงเก่าเตเฮ็ดเจ้านางหือว่าไหนเก่าหู้ยาวว่าไหนเสยาวห้องเอาก้นเจออันถูกนีตีปอเล่งมันกูโกนมาเลทำก็หนึ่งเลว่าเมื่อถูกนีตีปอเล่งเก่าคาหือว่าไหนเลก็นั่นขึ้นลัดเลว่ามีนินน้ำมันปักปุ้งคาอ้อว่าไหนอ้อผู้ไปทิ้งอกจ่านั่นก็ลาดเลว่าเอาจะล้างมือกว่านางเหลแต้ม50เผาตาว่าไหนอ้อมันซ้ำทำตีก็หนึ่งแทงเลว่ามือจ้ำถูกนีกาหือว่าไหนเหลก็นั่นขึ้นลาดเลว่ามีนีเขาเปิกปากทงคาอ้อว่าไหนอ้อมันก็ลาดเลว่าเอาจะล้างมือกว่าแต้ม80ถงตาว่าไหนอ้อตีตั้งเฮ็ดอันผู้ไปทิ้งอกจ่าอันมีเสร็จจ่ามีปิญญามิวในนั่นปอเล่งมันเหยียนมันเปืออันมันลักแหลมเจอหนังนั้นนั่นอ้อลองมันจ้ามโกนล้อกี่ตั้งไหลยิงแค้นลักแหลมในนาการเขาหนังการหรือเสกวนเจออันเป็นลูกอันแรงเย้านั่นอ้อ
เกาซ้ำวาแทงจ้ามเมื่ออันเจจิมโลกานั่นเซ็งสุดนั่นจึงนางฮือเขาเจออันมีในเฮิรนถารานั่นตักหับตุงเอาสู่จึงเฮ็ดก็เซลุยเจจิมโลกาในไหวปุนสูตาผู้หลายเสอำว่าก็อันมีเสร็จจากกันเนออันเด็กอันเกนั่นกันเนออันใหญ่อันลงก็นั่นเตมีเสร็จจาก็อันมีเสร็จจากะเนืออันเล็กอันเก๋นั่นจามกะเนืออันใหญ่อันลงก็นั่นเตมีเสร็จจายาวเปื้อไหนเลปอสูมีเสร็จจากะเนืออกจาโลกาเจิงผู้ไหลตักเอาอกจาอันจืออันใจนั่นอาปันตีสูสามปอสูมีเสร็จจากะเนือของเปิ้นเจิงผู้ไหลเตเอากระสังเมียงให้เป็นของสูลายลูกจางก็ไหลเสว่าคำตั้งอันใจสวยในมือโปเล่งสองก็ไหลมันเตจังโปเล่งก็หนึ่งแหลหักโปเล่งต่างก็มันเตไปเสร็จจาตีโปเล่งก็หนึ่งแหลเฮ็ดนับคันตีโปเล่งต่างก็สูก็คำตั้งอันใจสวยตีพระเป็นเจ้าอีตังตีอกจ่าโลกานั่นลายว่าหนังนายเมื่ออันก้นเกิงผลิเสเขาเจออันใจจับใจจ่วยเงินนั่นไล่ยินความนั่นเจิงมิดซบมิดปากที่เจ้าเยซูมันเจ้าก็ลาดเลว่าสู่เจอในเฮ็ดหังซื้อต่อกะดีไผนากวนกวยแหลพระเป็นเจ้าหู้แจงหูใจสู่อยู่ลองมันจามตั้งอันก้นถังเป็นอันใหญ่อันแมดนั่นเป็นตั้งอันดีหังเอ็ดเศษกระไตสายตาพระเป็นเจ้าจำปิ้งหยับตราตั้งจำอนาคติเจอนั่นมีมาต่อจึงฮอดโจปันสาโยหันอยู่จ้าเจียมโจปันมันนั่นแหละฮอลัดเข่าตราเสื้อเปียวลองเมืองพระเป็นเจ้าอยู่เสแลก้นตั้งหลายหิมกันเข้ากันในเมืองเจ้าเวกาตั้งอันลินเมืองตั้งกลางเฮาตักเตให้กว่านั่นยังเตไงสีตั้งอันจำมันจำหนึ่งนายลิกตราธรรมาตักให้กว่านั่นผู้ไลเสว่าก็อันเป็ดเมตูเจ้าเก่าเสเลซ้ำเอาเมยิงต่างก็แทงนั่นพิษกะเมสู้ก็อันเอาเมห้างนั่นก็พิษกะเมสู้มือนั่นมีสะเทลงก้อนหนึ่งนุ่งไมโคพาเพแหลงอันเธอกาหนาสีเลกินมูลกินเปียวในเจจิมช้ำสาอยู่กูวันมีก้นผ่านอันห้องว่าลาจะรู้นั่นก็หนึ่งมันนั่นเป็นตุ่มเจ็บตั้งโตตั้งคิงเหลให้ไล่กินอันย่อยอันแย้มอันโตกะตีเพิ่นเข้าสะเทลงนั่นแหลนวนโคดป้ายอยู่กะตีพักตูเฮินสะเทนั่นมาตั้งหลายมาเลตุ่มเจ็บมันวันหนึ่งก้นผ่านนั่นตายกว่าแหลตะมานกังเฮาตั้งหลายมาหับเอามันกว่านางตีหิมคังอับราฮัมซีสะเทลงก็ตายกว่าซีเลเอาสังจูซีมันนั่นไล่คำเวทนาใหญ่นำลงหลังกันในเมืองมรณาปุ้นซีเลมุงหันอับราฮัมมีอยู่ตีอันไกลนาอีตังไล่หันลาจรูนางอยู่หิมมันนั่นสะเทนั่นห้องแสนเดวาปออับราฮัมติคาเอ็ดดูเกาคาเสกามคาแค้นต่อปล่อยใจลาจรูมาเอานิ้วมือมันจุ่มน้ำแหลยอดใส่ลิ้นเกาคาให้มันกัดเย็นเสกามคาเกาคาไล่คำนาลงหลังกะในมุกภายในคาว่าหนังในแหลอับราฮัมขึ้นลาดเลว่าลูกใจเก่าเว้ยเมื่ออันเมื่ออสากยังดิบอยู่นั่นเมื่อไรมักมีหลีเป็นหนาลงหลังแหลลาจะรู้จ้ามอยากพันหนาลงหลังนั่นคุกใจไรต้าต่อเร็วในมันไรมุนเปียวหนาลงหลังก
กะตีนายเย้ามือจ้ามไล่คำตุกข้าเวทนาหน้าลงลางออเลือเสในอ่ำกากะในวงกังเฮาในมีฮึกหลงอันลึกหนาคันไว้แหลเขาเจออันใครลูกเสกะตีเฮาในข้ามกว่าจูสูนั่นอ่ำเป็นไรลูกเสกะตีสูมีนั่นก่ออ่ำจังคามาจูเฮาไลว่าหนังในออสะเทลงซ้ำลัดแทงเลวาปอเว้ยปอเป็นนายเจิงแค้นต่อปล่อยใจราจะรู้กว่ากะตีเฮินเก่าคาเสกำคาเก่าคายังมีน้องใจหาก็แหลให้มันกว่าหมอกลัดปันสติเขาปุนลองหนังหือเขาตักอ่ำไลมาขำตุกข้าเวทนากะตีนายเสกำคาว่าหนังนายออาบราฮัมขึ้นลาดเลวาตีน้องใจมือเจอนั่นมีตราโมสีตั้งตราโปรแพทตั้งหลายอยู่ให้เขากำจังจอมตราเจอนันตาว่าไหนเลสะเทลงขึ้นลาดเลวาอำใจคากวยปออาบราฮัมติคาสังว่าก้นตายเสก็ลุกขึ้นลิบแหลกว่าห่อลัดปานเขาเจิงเขาเตคุกใจลายไม่ใจอแปดแหลเปลี่ยนใจเขาอ้อว่าหนังในสีก่ออาบราฮัมขึ้นลัดเลวาพอเขายังอ่ำถ่อมเอาตราโมเสอิดตังตราโปรแพทเจอนั่นเจิงปิกซามเสก็เสโกนลูกกระตั้งไต่ขึ้นลิบเสยาวกว่าห่อลัดเสก่อเขาเตอ่ำยุมมัดกวยว่าหนังในยาวว่าหนังไหนเจ้าเยซูฮอลาดออลูกาอาคารหลง17เจ้าเยซูลาติตะเปเจ้าเจินนั่นเลวาเคิงอันขีลึดอันเฮ็ดให้พิษเบิงตรากว่านั่นตักเป็นมาออกวยกาก็อันเฮ็ดให้ขีลึดนั่นเว้ยมือมีอ้ามังกลาออตีก็นั่นปอเอาหมักหินลุยมัดหอยคอมันแหลเอาทิมตกกันในน้ำปังไหลตีอันลึกนั่นเจิงยิงแค้นเตลีเสก็อันให้ลึกอ่อนเจอในเสก็เสโกนขีลึดแหลไล่เฮ็ดอแปดนั่นออเฮ็ดสติตีโตเจ้าเก่าตาปอปีน้องมือเฮ็ดตั้งพิษต่อมือเจิงสั่งสอนสุงมามันตาปอมันคุกใจลายไม่ใจอแปดแหลเป็นใจเจิงปล่อยข้องปานตั้งพิษมันตาปอมันมาพิษมือ7 ปอกในวันเหลียวกวยแหลมันซ้ำมาลัดว่าเก่าคุกใจลายไม่ใจอแปดแหลเป็นใจเย้าว่าในปอกไหลปอกนั่นเจิงมือจักไหลปล่อยข้องปานตั้งพิษมันออว่าหนังในออตะมันเจ้าตั้งหลายลาตีเจ้าพระเลวาแค้นต่อเฮ็ดให้ตั้งอยู่มัดเฮาคานำขึ้นมาเสกำคาว่าหนังในออเจ้าพระขึ้นลาดเลวาปอตั้งอยู่มัดสูมีฐานเม็ดพันพักกัดเม็ด1 กวยก่อปอสูลาตีต้นหมักลือเลวาถวยเอาเจมหักมือแหลกว่าปักอยู่กันในน้ำปังไหลปุ้นตาว่าหนังในเจิงตนนั่นตักถ่อมเอาความสู่อในสู่ในมีลูกจางอันไถนาอยู่อำนั้นก็เล่งโซอยู่ว่าในลูกวันตาเมื่ออันมันปอกหน้ามานั่นเจิงจ้องสู่ลัดตีมันเดว่ามากินข้าวมื้อกำเดียวตาว่าหนังในฮือสู่อำว่าเจอหนังในกวยอำกาสู่จังลัดตีมันเดว่าแหนเพิ่นเข้าปานเก่าลูเอาผ้าหัดแอวแหลไปแถมเข้าแถมพักเก่าต่อฮอดเก่ากินเหย้าตาลื่นนั่นมือจังแหนกินตาว่าหนังในอำใจฮือลูกจังนั่นเปื้ออันเฮ็ดจอมกาอันโปเล่งมันใจเฮ็ดนั่นแหลไล่คำเอาความอันโปเล่งมันตั้งเจจูฮือเกาอำทางกวยสู่กอเหมือนกันเย้ามืออัน
สู่เฮ็ดกาอันเจ้าสู่ใจเฮ็ดนั่นเย้าโตหลีงามเย้าเจิงสู่ลัดว่าเฮาเป็นก้นใจก้นสวยโยโย่แหลเฮาเฮ็ดให้นากันเฮาเย้าโตกวยอว่าไหนฮับตุงเอาตามันเจ้าว่าหนังในในเข้าตั้งอันเจ้าเยซูไปกว่าจูเวงเยรูซาเล็มนั่นมันเจ้าไปผ่าจอมเลียนลินเมืองสามารีตั้งเมืองกาลิเลกว่าเมื่ออันมันเจ้าจำตีเข้าวันหนึ่งนั่นเจิงกวนตุด10ก็จุกอยู่กะตีอันไกลเสเลฮับหูตังมันเจ้าเขาห้องเป่าเลว่าเยซูเจ้าที่ข้าแค่ตัวเอลูห้องข้าเสกำข้าว่าหนังในเจ้าเยซูหันเขาเลลัดตีเขาว่ากะตียิกโปรเฮกเลให้เขาเจ็ดตัวโยกะสูตาว่าหนังในเมื่ออันเขายังตึกกว่าอยู่นั่นจึงเขาไล่ฮอดถึงตั้งอันมดใส่ในเขานั่นก้หนึ่งไล่หันตุดมันมดใส่เย้านั่นแหลขึ้นปอกมาเสียเย้ายองโยพระเป็นเจ้าลุยตั้งเสียงอันใหญ่นามันคุบมุบหิมตินเจ้าเยซูเลลาดว่าเกจูเจ้าเฮาใหญ่นาคาว่าหนังนายโกนั่นเป็นกวนเมียวสามารีเจ้าเยซูก็ถามเลว่ากวน10ก็ไล่ฮอดถึงตั้งอันมดใสอำใจฮื้อเกาโกนั่นมีกะติหลายเดือเสกวนต่างเจอต่างคือในมีโกอันเตขึ้นปอกมายองโยเจจูพระเป็นเจ้าเสโกเสกวนยาวฮือว่าหนังในเสียเย้าซ้ำลัดตีโกนั่นเลว่าลูกเหลมือกว่าตาตั้งอยู่มัดมือเฮ็ดให้ตั้งใครตั้งเป็นมือหายเย้าว่าหนังในกนกึ่งพาลิเซเขากำพองเราถามเจ้าเยซูเลยลองเมืองพระเป็นเจ้าตักเตเป็นมาเมื่อไหลนั่นแหลมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าจ้ำเมืองพระเป็นเจ้าตักเตเป็นกติอันตาก้นหันไลอำใจด้วยกติในตาด้วยกตินันตาว่าไหนมีตีอันตักจี้เนไลกอบเจอหือเลวาจ้ำเมืองพระเป็นเจ้ามีอยู่กันในสูว่าหนังในมันเจ้าซ้ำลาติตะเปเจ้าเจินนั่นเลว่ามือนาทาลืนสู่ตักใจถึงไขหันวันลูกก้นเสวันหนึ่งก่อตักไลหันมันยาวตักมีก้นเจออันลัดเลว่าด้วยกติในตาด้วยกตินันตาว่าหนังในนั่นกวยกาอย่าไปจอมกว่าตัววันลูกก้นนั่นตักเป็นม้าเหมือนเจ้านางผ้าแมบอันมากกติเจงต้องผ้าเจงหนึ่งเฮอแรงฮอดกว่าถึงเจงหนึ่งนั่นกวยกาโจอันลองตั้งเจอในไปเป็นน่านมันเจ้าตักไลคำเวทนาลงล้างอิดตั้งอันก้นโจปานในเปแปดมันเจ้านั่นอ่อนตั้งเจอหนังอันเป็นเย้าในโจปานโนอานั่นตักเป็นในวันลูกก้นก้นตั้งหลายอ่อนการกินอยู่เอาโพเอาเมต่อถึงฮอดวันอันโนอาเขาเฮือสังพอเสียเย้าน้ำทมเมืองแหลเอาไตเขาตั้งเสียงตั้งลงนั่นเปิงเลียวกันตักเป็นเหมือนเจ้านางอันเป็นเย้าในโจปันล้อตานั่นก้นตั้งหลายกินอยู่ซื้ออยู่ขายอยู่ผูกอยู่ซ้อมอยู่เตตั้งเฮ็ดเฮิรนอยู่ในวันอันล้อตาออกเว้งโซตุ่มนั่นผลพายอันล้อกันตั้งก้านลูกเสกเนิดต้องผ้าตกลงมาแหลไม่เขาตั้งเสียงตั้งหลงตายแปดนั่นในวันอันลูกโกนป่อมานั่นตักเป็นเจ้าหนังนานในวันนั้นก้นก็อันมีอยู่กันเนือหลังคาเฮือนนั่น
ตักอ่ำไลลงมาเอาโคเลงมันอันมีกระไนเฮินเปิงเลียวกันก็อันออกกว่ามีอยู่กะตีตรงหน้าก่อตักอ่ำไลปอกมาจูตีเฮินมันวุ่นใจตัวยลวยลองเมลอตานั่นลูผู้ลาวเสอ่ำว่าก็อันใครเกเสเอาอสักตูเจ้าเก่านั่นก็นั่นตักซุมอสักออผู้ไลเสอ่ำว่าก็อันซุมอสักนั่นก็นั่นตักเกเสเอาอสักตูเจ้าเก่าออเกาวาตีสู่จามในคืนนั้นก้นสองก็นอนอยู่กะตีเนือกูอันเลียวกันนั่นตักไล่ขามตั้งอันชิมเอากว่าก็หนึ่งแหลตักไว้กึดอยู่ก็หนึ่งอเมยิงสองก็ตักลุยเข้าจอมกันอยู่ก็หนึ่งตักไล่ขามตั้งอันชิมเอากว่าแหลก็หนึ่งตักกึดจันไว้อยู่กนใจสองก็ตักเหตุการอยู่กันในตรงหน้าตักชิมเอากว่าก็หนึ่งแหลตักไว้กึดอยู่ก็หนึ่งว่าหนังในมือนั่นตะเปเจ้าตั้งหลายเราถามเลว่าตักเป็นมากดีไหลข้าเจ้าว่าหนังในเลมันเจ้าโกลาดเลว่าตีอันโตตายมีนั่นลังตาตั้งหลายจู้ตุ่มไว้ว่าหนังในลูกาอาคารหลง18มือนั่นเจ้าเยซูเอาตั้งความอุปมาลาดเนเขาให้ไล่สอนปันลองนางหือเขาตักอ่ำใจลู่เลตักสุดต้องอยู่สีเลวาจำในเวงหนึ่งมีคุณอันจีอย่างตราก็หนึ่งคุณนั่นอำโกเฮพระเป็นเจ้าอำนับอำคันก้นแหลอยู่แม่ไม้อันมีอยู่ในเวงนั่นก็หนึ่งกำกว่ากะดีคุณนั่นแหลต้องปั่นเลว่าแค้นต่อเอาตั้งตราตั้งอันซื้อต่อเสเลจีอย่างปันให้ไผ่เกาคาเป้อมูในเสกำคาว่าในอยู่คือคุณนั่นยังอำไว้อมูแหลอยู่หึงตันเสยเย้ากำลืนมันจำปองกันในใจมันเดว่าปิกซ้ำเกาอำโกเฮพระเป็นเจ้าแหลอำนับอำคานกวนตั้งไหลกวยกาเมไม่ก็ในมาปันตุกข้าตีเกานำหนาแหลเกาตักเอาตราตั้งอันซื้อต่อจีอย่างปันไผ่มันเย้าป้ออำนั้นมันตักมาเคยใหญ่ๆแหลให้เกาหยับใจกวยว่าหนังในเย้าว่าหนังในเจ้าพระสืบลาดเลว่าวุ่นใจตัวขอความคุณอันอ่ำตราอันมันจำปองนั่นดูจองพระเป็นเจ้าตักอ่ำจีอย่างไผ่ก้นมันเจ้าอันเราย้อนตั้งอันจอยแถมมาจ้าอยู่กูวันกูขึ้นนั่นฮือจองมันเจ้าตักนั้นจอยแถมมาจ้าเขาฮือเกาวาตีสู่จามมันเจ้าตักอยู่ไผ่เขาแหลจีอย่างปันคันเผาในวานันเสกเมื่ออันลูกก้นมานั่นจองมันเจ้าตักทบหานตั้งอยู่มัดกันเนลินเมืองในฮือเจ้าพระว่าหนังในเจ้าเยซูซ้ำลาดความตีเขาเจออันอิงปึงกู้สู่ดูเจ้าเก่าแลเฮ็ดอำนับอำคันตีเปิ้นต่างโก้นั่นเลว่าจำก้นสองก็ขึ้นจ้องปิกมันเจ้ากว่าให้ไลสุดตองก็หนึ่งเป็นก้นกึ่งผาดิเซเลก็หนึ่งเป็นก้นเก็บขวานก้นกึ่งผาดิเซนั่นลุกจุกอยู่ขอมันเสียาวสุดตองเลว่าโอ้พระเป็นเจ้าดิคาก็เปิดข้าเจ้าอ่ำมีใจอันกดกินเปินอ่ำกำจังมิวอันอ่ำตราอ่ำพิษกาเมสู้เหมือนเปินแหลเจจูเจ้าเฮาใหญ่นาเปออันข้าเจ้าอ่ำเป็นเหมือนเจ้านางกวนเก็บขอนนั่นก็ต่างเจจูเจ้าเฮาติคาใน1 ปาดข้าเจ้ากำสินอ่ำกินตั้งกิน2 ปอกคา
กันนายเงินอันคาเจ้าไหลมานั่น10 ปูนลูปูน1คาอ้อว่านายอ้อกุยกาก้นเก็บขวัญนั่นจุกอยู่ตีอันไกลแลยังอ่ำหัดแหนตุยกะเนือผ้ากลางเฮาแลตบโหอกอยู่เสียเย้าสุดต้องเลว่าโอ้พระเป็นเจ้าติคาแค้นโตเอ็ดดูคาเจ้าอันมีอเป็ดนำนาในเสียกรรมติคาว่าหนังในอ้อกาวาตีสู่จ้ามก้นเก็บขวานในมืออันลงเฮินกว่านั้นมันเลยขำตั้งอันมัดเป็นก้นซื้อต่อหน้าเสียก้นกึ่งพาริเซนั่นอ้อลองมันจ้ามก็อันยุกยองตัวเจ้าเก่านั่นตักไล่ขำชาตกกะตีแต้มแหลก็อันชาแต้มตัวเจ้าเก่านั่นจ้ามตักไล่ขำตั้งอันยุกยองอ้อว่าหนังในอ้อมีปอกหนึ่งก้นกำพองเอาลูกอ่อนเขามาจูกะตีเจ้าเยซูให้มันเจ้าเอามือตั้งกะเนือเขาอ้อตะเปเจ้าเจอนั่นหันเขาเลห้ามตับเขาอย่าให้เขาเฮ็ดเจอหนังนั้นอ้อป่วยกะมันเจ้าห้องเอาเขาเจอนั่นมากะตีมันเจ้าเลลาดว่าให้ลูกอ่อนเจอนั่นมากะตีเก่าตาอย่าไปห้ามตับเขาเมืองพระเป็นเจ้าเป็นเมืองปุ่นเมียวลูกอ่อนเจอหนังนายอ้อเกาว่าตีจือใจมันตีสู่จ้ามผู้ไลเซอำว่าก็อันอ่ำคำเอาเมืองพระเป็นเจ้าเมืองเจอนางอันลูกอ่อนตั้งไหลคำเอานั่นก็นั่นอ่ำไหลเขากันในเมืองพระเป็นเจ้าว่าหนังในอ้อมือนั่นก้นเก๋ก้นหูก้นเมียวจูเขาโก้หนึ่งเราถามเลว่าพระเจ้าอันเม็ดดีข้าเว้ยนางฮือเกาคาเตไลอสักเถราเจิงเกาคาถูกดีเฮ็ดตั้งดีอันไรคาว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูขึ้นลาตีมันเลว่าเฮ็ดสังแลมือห้องเก่าว่าอันเม็ดดีว่าในหนังหือเลอเสพระเป็นเจ้ากวยผู้ไลอำเม็ดลีเสก็เมื่อหูปิ้งยับเจ้าอยู่อำใจหืออย่าไปพิษกะเมสู้อย่าไปเอาก้นตายอย่าไปลักไปเลิดอย่าไปลัดความมูสาเฮ็ดตั้งอันโรเสโกยามตีปอแม่เมตามีหนังนายยาวว่าหนังในอ้อโกนั่นขึ้นลาดเลว่าปิ้งยับเจ้าจะไหนเกาคากำจังมาจะมือเป็นลูกอ่อนนั่นขยาว่าหนังในอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูยินความนั่นจึงขึ้นลาดเลว่าเมื่อโหลแทงอันหนึ่งกวยเย้าขายกาอันเมื่อมีตังหมดเสียเย้าเอาเงินนั่นปานตีก้นอยากก้นผ่านตังไหลตาพอเฮ็ดเจอหนังนั้นจึงเมื่อเตไลมักมีดีเป็นกันในเมืองกังเฮาปุ่นอ้อเลื่อนนั่นจังมาจอมเก่าตาว่าหนังในอ้อโกนั่นเมื่ออันยินความนั่นจึงมีหัวใจอันเงือเงากว่าเสเลออกกว่าก็เปื่อมันเป็นโกอันมักมีหนานั่นอ้อเจ้าเยซูหันหน้ามันเงือเงากว่านั่นเลลาดว่าเขาเจออันจังมักจังมีนั่นเขาเมืองพระเป็นเจ้าหยับนาอ้อกะลาโอกลานเขาหูเข็มไงเสก้นมักก้นมีเขาเมืองพระเป็นเจ้าอ้อว่าหนังในอ้อเขาเจออันยินนั่นลาดเลว่าพ่อเป็นไหนเจิงผู้ไลเตเลยขำตั้งอันเกช็อตเอาไลคาว่าหนังในเลเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าเมียวอันก้นอำตัดหนึ่งไลนั่นพระเป็นเจ้าตัดหนึ่งไลอ้อว่าหนังในอ้อมือนั่นปีตลูลาดเลว่าโดยขาลูเฮาขาในจุนเป็ดเฮือนเยเฮาขาเสแลจอมหลังเจ้าเฮาขาอ้อว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูก็ลาดตีเขาเลว่าใจเย้าเกาว่าตีจือใจมันจ้ามผู้เราเสอำว่าก็อันจุนเป็ดเฮือนเยลูกเมพ่อแม่พี่น้องมันตั้งหลายปุนอโจเมืองพระเป็นเจ้านั่นก็นั่นต
ตักไลขำเอาอโจนำนาในจัดในอิดตางตักไลถาวราอาศักในจัดนาบุญอว่านังในเจ้าเยซูจังห้องเอา12โก้นั่นผัดออกกว่าเสียเย้าลาตีเขาเลว่าทอมดูเฮาอ่อนกันกว่าตีเวงเยรูซาเล็มอยู่กะตีนานกานางอันโปรเฟตตั้งหลายแต้มไว้ลองลูกโก้นนั่นตักปี้จมเป็นจอมมันเจ้าตักไลขามตั้งอ่านอับกันในมือก้นตั้งเจิดตั้งเคอตั้งหลายเสียเย้าตักไลขามเฮ็ดเปียกเฮ็ดโขไลขามตั้งอันนิกจากเงียนเชอีกตั้งไลขามตั้งอันถมน้ำลายใส่เขาตักโป้ทุบมันเจ้าเสียเย้าเอาตายในวานันเสกเมื่ออันทนถึง3 วันเจิงมันเจ้าตักลุกขึ้นดิบว่านังในกวยกะตะมันเจ้าเจอนั่นอำหูทอมเสียอีดก็เปืออันนักอติเปมันเสื่องไว้อำไว้นั่นแหละเจ้าเยซูใครว่าเจอหนังหือเขาอำป่องใจแลอยู่ในเมื่ออันเจ้าเยซูจำฮอดถึงเวงเยริโคมานั่นมีคนตาหมดก้นหนึ่งนั่งอยู่หิมตั้งแหลย้อนกินขอกินอยู่เมื่ออันมันยินเสียงมุกโกนเจอโกนไปไกลกว่าอยู่นั่นมันถามเลว่าเป็นกะสังคาว่าหนังในเลเยซูคนเวงนาซาเรตไปไกลกว่าอยู่ว่าไหนเขาขึ้นลัดปันมันเมื่อนั่นมันห้องเสียนเลว่าเยซูลูกดาวิดเวเอลูเกาคาเสกามคาว่าหนังในเขาเจออันไปกว่าปนานั่นฮึดหัดใส่มันให้มันอยู่ติดกวยกะมันยิงแค้นเป่าเลห้องแสนว่าลูกดาวิดที่คาเวเอลูเกาคาเสกามคาว่าหนังในอยู่เจ้าเยซูจังคึดเศร้าเสียเย้ามีอมิ่งให้เขาจุงเอาคนตาหมอดนั่นมาไก่หิมมันเจ้าเย้าจางเมื่ออันมันหอดมาจำนั่นเจ้าเยซูถามมันเลว่าคายให้เกาเฮ็ดเจ้าหนังหือตีเมอว่าหนังไหนเลมันขึ้นเล่าลาดเลว่าเจ้าเฮาที่ข้าเฮ็ดให้มักตาเกาคาหันไหลมาเสกามคาว่าหนังไหนเจ้าเยซูโกลาดเลว่าให้มักตามือไหลอันแนงตาตั้งอยู่มัดเมืองนั่นเฮ็ดให้มือดีใจเย้าว่าหนังไหนมือนั่นกำเหนียวมักตามันหันไหลมาเสียเย้าจอมหลังมันเจ้ากว่าเลยองโยตั้งเกจูพระเป็นเจ้าอยู่คนตั้งหลายหันเสียเย้าอ่อนกันยองโยพระเป็นเจ้าลูกาอาคารหลวง19เจ้าเยซูเข้าเวงเยริโคเสียเย้าไปจอมตั้งกว่าอยู่กะนายเวงนั่นมีขุนเก่คนเก็บขอนโก้หนึ่งอันไลชื่อว่าจักเคเลมันเป็นคนมักคนมีมันคัดใจพึดอีให้ไลหันเจ้าเยซูเป็นคนเจ้าหนังหือนั่นแหละเพื่ออันคนนำหน้าลงหลังมันก็เป็นคนปอกคนเตี่ยมนั่นแหละหันเลยมันจังเลียนกว่าปนาหมู่คนตั้งหลายเสียเย้าคืนต้นหมากเลืออันมีหิมตั้งอันเจ้าเยซูไปมาอยู่นั่นเสียเย้าไปด้วยมันเจ้าอยู่เมื่ออันเจ้าเยซูฮอดเพียวกะตีนันจึงมันเจ้าเห็นด้วยเลลัดตีจักเคเลว่าจักเคเว้ยลงมาขันเผาตาวันมือในเกาตักกว่าเวลือกะตีเฮิรนมือว่าหนังในมันเนียดลงขันไฟเสียเลฮับตอนมันเจ้ากว่ากะตีเฮิรนมันจมเสือโกนตั้งหลายหันลองนั่นเลเสซ้อมมันเจ้าเลว่าก็ในยังเข้ากว่าเฮ็ดแขกกันในเฮิรนกวนให้ในลงเปว่าหนังใน
จากเคลุกจุกเสียเย้าลาตีเจ้าพระเลวาทอมยินสีกรรมข้าเจ้าเกาข้าตักเอากาอันเป็นโคของเกาข้าครึ่งหนึ่งเพจอนยินแม่งปันก้นยักก้นผานตั้งไหลคาอโปเกาข้ามับกินโคของสีเมียวเมียวตีเสโก้โก้เจิงเกาข้าตักขึ้นเตียนปันสีปุนคาอว่าหนังไหนเจ้าเยซูโกลาตีมันเลวาราตั้งอันเกชอดเอาตกหอดตกถึงกันเนอเฮือนในวันเมื่อนายาวลองมันจำก็ในโกเป็นลูกอาบราฮัมลูกกวนมาให้ไลซอกหาแลเกชอดเอาเขาเจออันกวางตั้งหายกว่านั่นว่าหนังไหนย้ำมืออันก้นตั้งหลายยังตึกทอมมินตราเจอในอยู่นั่นเจิงเปืออันเจ้าเยซูฮอดจำมากะตีเวงเยรูซาเล็มเย้าอีตังเปืออันก้นตั้งหลายทางว่าเมืองพระเป็นเจ้าตีเจียวเตเป็นมากำเหลียวนั่นแหละมันเจ้าจัง10 ลัดความเลวาจำเมื่อนั่นมีคนลงก้อหนึ่งอันออกกว่าวันไกลเมืองยานให้ไล่คำเอาอาราคุณอคำเย้าจางจำอังให้ไล่ปอกขึ้นมือโจอันมันอ่ำไปออกกว่านั่นมันห้องเอาลูกจังมัน10ก็มาสิเลอาปันคำเยก็เยแคบเย้าจางสั่งลาดเลวาโจอันเก่าออกเข้าตั้งกว่าในเอาเฮ็ดตั้งกาตั้งไข่ตาว่าหนังในกวยกากวนวันกวนเมืองมันจางมันเหลปล่อยใจกวนกว่าจอมไฮไลลัดถึงเลวาเฮาคาอ่ำมีอโลโกในให้มันมาเป็นคุณหอคำเฮาว่าหนังในคุณลงนั่นคำเอาอาราคุณหอคำเสียเย้าขึ้นมือมือนั่นกำเหลียวมันห้องเอาลูกจังมันเจอนั่นมาเข้าจุกตีไผ่นามันไฮไลหู้ลองก็ไลน้ำเมียดมันกาหือนั่นก็ตีหนึ่งนั่นมาเลเล่าลาดว่าเจ้าเว้ยในคำแคบหนึ่งอันเจ้าเฮาเอาไว้ตีเก่าคาในไลน้ำเมียดมา10 แคบคาว่าไหนแหลมันนั่นก็ลาดเดว่าลียาวก้นอ่อนอันดีในเว้ยเปออันเมืองมีเสจากะเนืออันเล็กอันเก๋ในแหลเฮ็ดคุณอันอุปเปิง10 เวงตาว่าในก็ตี2มาแลเล่าลัดว่าเจ้าเฮาในคำแคบหนึ่งอันเจ้าเฮาเอาไว้ตีเก่าคาในไลน้ำเมียดมา5 แคบคาว่าในแหลมันนั่นก็ลาตีก็นั่นแลว่าเมื่อเฮ็ดคุณอันอุปเปิง5 เวงตาว่าในต่างก็มาแหลเล่าลัดว่าเจ้าเว้ยแคบคำเจ้าเฮานั่นเกาข้าเอาผ้าปกห่อไว้ลีแหลเก็บซิมไว้อยู่คาเปืออันเกาข้าหู้ลองอันเจ้าเฮาเฮ็ดหยาบเฮ็ดเย็นแหลจังเก็บซิมเอาอันเจ้าเฮาอ่ำเฮ็ดจังปาดเอาอันเจ้าเฮาอ่ำผูกอ่ำซ้อมนั่นแหลเกาข้ากูเจ้าเฮาติคาว่าไหนแหลมันนั่นก็ลาดแลว่ากวนอ่อนอันให้เมิกในเว้ยเกาตักเอาตั้งความมือแหลจีอย่างอมูมือปอมือหู้ลองอันเกาเฮ็ดหยาบเฮ็ดเย็นแหลจังเก็บซิมเอาอันเกาอ่ำไลเฮ็ดจังปาดเอาอันเกาอ่ำผูกอ่ำซ้อมนั่นเจิงนางฮือเกาเตไลขี่มันในมืออันเกาขึ้นมือนั่นกอบสังแหลอ่ำเอากว่าไว้ตีในป่านนั่นหนังหือว่าหนังในเย้าจางมันซ้ำลาตีเขาเจออันจุกอยู่หิมนั่นแลว่าซิมเอาแคบคำนั่นตีมันเสเหลปันตีก็อันจังไล10 แคบมานั่นตาว่าในเขาเจอนั่นขึ้นลาตีมันแลว่าเจ้าเว้ยก็นั่นโป้เลยข้าม10 แคบเย้าคา
ว่าไหนแลมันขึ้นลาดเดว่าเกาว่าตีสูจามผู้ลาเสอำว่าตีก็อันมีเยาวนานตักปันแทงแหลตีก็อันมีนานตักนุกเอากาอันมันมีนั่นรู้ก่อนอ้อต่อเลียวในห้องเอารันสู่เกาเจออันไข่ขามเอาเกาเฮ็ดคุณโหข้ามเขานั่นมากะตีในเสแหลเอาไตไผ่นาเกาตั้งเสียงตั้งลงต้าว่าหนังในอ้อว่าไหนเจ้าเยซูใครเนเจอหนังในอ้อเจ้าเยซูละเจอหนังในเสียเย้าอ่อนหูกว่าอ่อนตั้งตะเปเจ้าตั้งหลายเลกว่าจูเวงเยรูซาเล็มอยู่อ้อเมื่ออันมันเจ้าจำตักฮอดถึงวันเป็ดผาเกอีตังวันปีทนีกะตีลอยอันไลจือลอยสันลงนั่นเจิงมันเจ้าปล่อยตะเปเจ้าสองโก้กว่าอ่อนตังกว่ากะตีวันอันมีตั้งนาปุนตาปอสู่เข้าวันกว่าเจิงตักทบหันมาลีอ่อนอันไปต้อนพึกขี่มันเสปอกนั่นมาดไว้ออเกเจกมันเสเย้าเอามากะตีในตาปอเสก็เสก้นถามเลว่าสู่เกเอามาลีนั่นกว่าเฮ็ดสังว่าไหนเจิงเจ้ามีอโลออว่าไหนตาว่าหนังในอ้อเขาสองโก้โกกว่าเลทบหันกาหนังอันเจ้าเยซูสั่งลาดไว้กูเจอกูเปิงนั่นอ้อเมื่ออันเขาเกเจกมาลีอ่อนนั่นอยู่เจิงเจ้ามันถามเลว่าเฮ็ดสังแลสุเกเจกมาลีนั่นว่าหนังในเลเขาขึ้นตอบว่าเจ้ามีอันโลอ้อว่าหนังในเสียเย้าเอามาจูตีเจ้าเยซูอ้อกำนั้นเขาเอาเสื้อยาวเขาเสื้อเนื้อหลังมาลีอ่อนนั่นเสียเย้าปันเจ้าเยซูขึ้นขี่กระเนื้อหนังมาลีอ่อนนั่นอ้อในมืออันมันเจ้ายังตึกขี่กว่าอยู่นั่นเจิงคนต่างหลายเอาเสื้อยาวเขาผู้เสื้อปันกระเนื้อคนต่างอ้อในมืออันมันเจ้าจำฮอดถึงเวงเยรูซาเล็มที่อันจอมตังหล่อลงลอยสันลงมาอยู่นั่นเจิงตะเปเจ้าตั้งหมู่ตั้งเจอนั่นเพื่ออันไลหันตันโคอันมันเจ้าเฮ็ดเนตั้งสิ่งตั้งลงนั่นเย้าเลมีใจอันเสื้อสองหน้าอ่อนกันยองโยเกจูพระเป็นเจ้าด้วยตั้งสิ่งอันใหญ่หนาเลว่าให้พระเป็นเจ้าปันมังลาตั้งลีตีคุณหัวคำอันมาในจีเสียงเจ้าพระในเสกำเลยให้ตั้งนิมมีกันในมุนฟุงกลางหาวแหลมุนผู้มีกติพระเป็นเจ้าเสกำเลยว่าหนังในอ้อเมื่อนั่นก้นกึ่งผลิเสกำพองลูกเสียกันในเกหมู่ก้นเสียเย้าลาตีเจ้าเยซูเลว่าฉลาลงค่ะแค้นต่อปงอมิ่งให้ตะเปจ่าเจ้าเตื้อนั่นอยู่ติดเสกำค่ะว่าหนังในอ้อมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าก็ว่าที่สุจามป้อเขาติดกว่าเจิงมากหินตั้งไหลเตห้องแสนอ้อว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูพอดแถวจำเวียงนั่นกว่าเลเมื่ออันมุงหันเวียงนั่นเจิงมันเจ้าห้องให้ด้วยเวียงนั่นเนลาดว่านายทิงกาล่าวันมือเหลียวนายสั่งมือไหลหู้หันลองตั้งอ่านเฮ็ดให้ป้อเป็นตั้งนิมมานานเตลีนาอ้อกวยกาต่อเหลียวนายลองตั้งเจอนายเสิงลาไว้กะทีหมากตาเมื่อยาวลองมันจามก็เปิดมือมัดตองคิงกาล่าอันพระเป็นเจ้าฮอดมาเกตช็อดเอามือนั่นแหละคิงว่านมืออันรันสู่มือตั้งไหลตักแต่เฮ็ดตาเฮ็ดตาล้อมขังมือไว้กูปากูเผาเสียเย้าเขาตักกึ่นย่ามือป้าจิมก้นเวงอันอยู่กันในลำเวงมือตั้งเสียงตั้งลงตกแหลมากหินอันก่อกันไว้กะตีมือนั่น
ตักอ่ำกึดไว้เสหวยนั่นตักฮอดมาตีมืออว่าหนังไหนกำนั่นเจ้าเยซูเข้ากว่ากันในจองพิกมันเจ้าเหลดูพอเปียดคนกล้าคนขายตั้งหลายมันเจ้าลัดที่เขาเลว่าจำหลีกแต้มไว้ว่าจองปิกมันเก่าเป็นเฮือนตีอันสุดต้องว่าหนังไหนไว้กวยกาสู่เฮ็ดให้มันเป็นธรรมจนเย้านอว่าหนังไหนเจ้าเยซูก็สั่งสอนสุกมาปันในจงปิกมันเจ้าอยู่กูวันยิกโปโลเฮกหลงอีตังสามหมอจำธรรมะตั้งหลายอีตังก้นเก๋ก้นหูเขาตั้งหลายใครเอามันเจ้าตายในวันนั่นสีก็เปื้ออันก้นตั้งหลายอ่อนกันถ่อมเอาตรามันเจ้าอยู่ยังอ่ำใครให้ตุกหงสีโกสีกำนั่นแหละเขาอ่ำหันลองหันตั้งปุ่นตีเอามันเจ้าตายนั่นลูกาอาคารหลง21มีวันหนึ่งในเมื่ออันเจ้าเยซูยังสั่งสอนปันที่คนต่างหลายก็ในจองปิกมันเจ้าอยู่แลโหลัดเข้าตลาเสือเปียวอยู่นั่นจึงยิกโปโลเฮกหลงอีตังสามหมอจำธรรมะเขาอีตังก้นอันเป็นเกเป็นหูตั้งหลายมาตีมันเจ้าเหลเราถามว่าเมื่อมีอขว้างอาณาเจ้อหือแลมาเฮ็ดเจ้อหนังไหนผู้เหล่าปันออกข้างอาณานั่นที่เมื่อว่าไหนหมอกลาเฮาตาว่าหนังไหนมันเจ้าขึ้นลาดเดว่าโตเลียวในให้เกาไล่ถามสู่ความคอหนึ่งรู้อข้องอาณาอันสาโยหันปันมังกลาปฏิจามนั่นลูกเสกตีพระเป็นเจ้ามาฮืออำนั้นก็ลูกเสกตีก้นมาฮือว่าไหนสู่ขึ้นลาตาว่าหนังไหนเขานั่งกันอ่อนกันพร้อมกันใครใจเลว่าเฮาตีเลยว่าเจ้อหือพอเฮาว่าลูกเสกตีพระเป็นเจ้ามาว่าไหนจึงมันตีว่าป้อไหนเฮ็ดสังแหน่สู่อำอยู่มัสลาโยหันว่าไหนเย้าป้อเฮาว่าลูกเสกตีกวนมาว่าไหนจึงก็ปือกวนทั้งหลายยุ่มมัดลองสลาโยหันเตียนปรอแผดป้าหนึ่งนั่นแหละเขาเตียเอาหมากหินปือใส่เฮาเย้าว่าหนังไหนกอบไหนเลเขาขึ้นลาดเลว่าลูกเสกตีไหลมาเฮาอ่ำหูคาว่าหนังไหนเจ้าเยซูขึ้นลาดตีเขาเลว่าป้อเป็นไหนเจิงลองอันเก่าไลอข้องอาณากตีไหลมานั่นเก่าก็เตอำหมอกลาดปันสู่กวยว่าหนังไหนมือนั่นเจ้าเยซูฮอลัดความอุปมาที่คนตั้งหลายเลว่าจำมีคนก็หนึ่งผูกสนมักจะปิดแหลขาดสนน่านปานตีก้นเฮ็ดสนเย้าจางออกตั้งก่ออยู่หึงนามืออ่านถึงขิงวิทย์มักจะปิดน่านมันปล่อยใจก้นอ่อนมันก็หนึ่งกว่าย้อนเอากาขาดสนตีก้นขาดสนเจอนั่นกุยกาก้นเฮ็ดสนเจอนั่นป้อทุบก้นอ่อนนั่นเสียแหลปล่อยแปดตัวลายมือเป่ากว่ามันซ้ำปล่อยใจก้นอ่อนต่างก็กว่าแหลก้นเฮ็ดสนเจอนั่นซ้ำป้อทุบมันย่าสรีมันเสียแหลปล่อยแปดตัวลายมือเป่ากว่าแทงลื่นน่านมันซ้ำปล่อยใจก้นอ่อนต่างก็ทนสามกว่าแทงแหลเขาป้อทุบมันให้มันไหลห้อยค้อนห้อยตามน้ำหน้าสีเหลพอมันออกแปดมือนั่นเจ้าสนนั่นลาดเลว่าเกาเตไลเฮ็ดเจอหนังหือเกาตักปล่อยใจลูกฮักเกาในกว่าจังเคเขาเตรูสีกูยามันว่าไหนกุยกามืออันก้นเฮ็ดสนเจอนั่นหานมันเจิงเขานั่งกันลัดตีกันเนว่า
ก็ในเป็นลูกใจอันคำอมวยอ้อเฮาอ่อนกันเอามันไตตาเฮาพอเฮาเฮ็ดเจอหนังในเจิงเฮาเตไลอมวยมันยาวว่าหนังในเย้าจางพอมันออกกันนอกโซนเสแลเอามันไตแปดเสออพอเป็นเจอหนังในเจิงเจ้าโซนน่านตากมาเฮ็ดเจอหนังหือตีก้นเฮ็ดโซนเจอน่านมันน่านตักมาแหลเอาไตแปดเขาเจออันเฮ็ดโซนนั่นเสียเย้าตักเอาโซนน่านคาปันเปิ้นต่างก็อมันเจ้าว่าหนังนายอ้อเมื่ออันก้นตั้งหลายไล่ยินความนั่นจึงเขาลาดเดว่าอำเป็นเจ้าหนังนั่นเก้ว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูยักด้วยเขาเสียเย้าลาดเดว่าพอเป็นเจ้าหนังนายจึงก็นายจำลิกแต้มไว้เลว่ามักหินอันก้นเฮ็ดเฮินตึกเขาอำมัดมีกาขันกาสังแหลเปแปดไว้นั่นกำลื่นเจิงไล่เป็นหมักหินโหจิงตึกอ้อว่าหนังไหนนั่นใครว่าเจ้าหนังหือผู้ไล่เสียมว่าก็อันตกใส่กระเนือหมักหินในนั่นก็นั่นตักเป็นปอดเป็นตอนกว่าอ้อกระเนือผู้ไล่เสียมว่าก็อันหมักหินในตกใส่นั่นก็นั่นตักเดียวเป็นพองกว่าอ้อว่าหนังนายอ้อสาวหมอจำธรรมะเขาตั้งยิกปโลเฮกหลงตั้งหลายอังตักตี้เอาเจ้าเยซูยามนั่นกำเหลียวเพื่ออันเขาหู้มันเจ้าเอาความอุปมาในแหลลัดคิดเขานั่นอ้อก้วยกะเขาโกก้นตั้งหลายเจอนั่นอ้อเพื่อในแหลเขาไปทาขว้างอันสั่งถูกนั่นอยู่เสียแหลปันสุลับตีก้นกำพองให้เขาเฮ็ดห่างเป็นก้นสื่อต่อกว่าถามมันเจ้าปุ้นเขาตีหาตั้งพิษในความมันเจ้าหลัดนั่นเสียยาวเอามันเจ้าอับในมือขุนจอมเมืองนั่นอ้อก้นกินสุลับเจอนั่นก็ลาตีมันเจ้าเลว่าสลาเจ้าเฮาคาหู้ลองอันเจ้าเฮาฮอลัดสั่งสอนตีจือตีใจนั่นคาอ้อเฮาคาหู้ลองอันเจ้าเฮาอำทอกเลยนาก้นแหลสอนปันเส้นตั้งพระเป็นเจ้าจือใจนั่นอยู่คาอ้อจอมหนังปิ้งหยาบตราเฮาคามีในจองเฮาคาถูกลีทำขวัญตีคุณหอคำกีสาคาฮืออำถูกลีทำคาฮือว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูหู้หันปลีเยเขาเย้าจังลาตีเขาเลว่าเอาเงินแคบหนึ่งเนเกาลูกะตีแคบเงินในมีปุ่งหางผู้เหลาแต้มจือผู้เหลาว่าหนังในเลเป็นผุงหางตั้งจือเสียงคนหอคำกี่สาคาอ้อว่าไหนเขาขึ้นลาดอ้อเจ้าเยซูลาดเลว่าลีเย้าป้อเป็นนายเจิงเอาของคนหอคำกี่สาปันตีคุณโอคำกีสาตาของพระเป็นเจ้าก่อเอาปันตีพระเป็นเจ้าตาว่าหนังในอ้อกะตีไผ่นาก้นตั้งหลายนั่นเขาอ่ำจ้างหาตั้งพิษขอความมันเจ้าลาดนั่นก้วยไหลอ้ามอยู่เสียเลอยู่ติดไว้อยู่อ้อก้นเกิงจัตุเกเขากำพองมากะตีเจ้าเยซูอ้อเขาเจอนั่นเป็นเกิงอันลาดว่าก้นตายอ่ำจังลุกขึ้นรีบมาว่าหนังในอ้อเขาเล่าลาดเลว่าสลาเจ้าโมเสเตรียมปิ้งหยาปลาปูนเฮาคาเลว่าปอเสก็เสก้นมีเมซ้ำมีลูกเหลตายกว่าเจิงน้องใจมันตักไหลสืบเอาเมไม้นั่นให้เจอคือปีอายมันสืบกว่าขาดอ้อว่าไหนมีไว้ยาวคายาวต่อเหลียวในมีเขา7ก็พี่น้องอ้อปีอายก็ใหญ่นั่นเอาเมเชียวมีลูกเหลตายกว่าเชอ้อกำนั่นก็เป็นน้องตามมันสืบเอาเมยิงนั่นซ้ำมีลูกเหล
ตายกว่าเสียอ้อเหมือนหนังนั้นเขาพี่น้องตั้ง7ก้อหนึ่งเย้าก้อหนึ่ง10เอาแม่ยิงก้อนั่นเสโกซ้ำอ่ำมีลูกเฉเลตายกว่ากูก้ออ้อลื่นนั่นแม่ยิงนั่นก็ตายกว่าข้าอ้อกว่าเปิดเจอหนังนั้นเลในมือวันอันโกนตายลูกขึ้นเรียบนั่นแม่ยิงนั่นตักเปลี่ยนเมโก้เลยค่ะเขาตั้ง7ก้อเลยเอาแม่ยิงนั่นมาเย้าข้าอ้อว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าโกนยิงโกนใจโจในจัดในเอาโพเอาเมออในว่านันเสกอโกนยิงโกนใจเจออันทึกเกิงไฮไลลุกขึ้นดิบนั่นจามในจูอสักตานจัดนานั่นเขาเอาโพเอาเมเขาเป็นเจ้าหนังตะมันกลางเฮาแลเท่าตายก็เปื้อเขาลุกขึ้นดิบนั่นเขาเป็นลุกล้างพระเป็นเจ้าอ้อลองอันก้นไตลุกขึ้นดิบเจิงโมเสยังคำสักเสไว้ในลองตั้งอ่านยุมไพ่ไม้นั่นมันห้องทาราพระเลวาพระอับราฮัมพระอิจากพระยาคูบว่านายอยู่อ้อมันเจ้าเป็นพระเขาเจออ่านตายเย้านั่นเจ้าเป็นพระเขาเจออ่านอสักดิบอยู่นั่นอ้อก้นตั้งเสียงตั้งหลงอสักดิบอยู่ที่พระเป็นเจ้าอ้อว่าหนังในอ้อสามโมจำธรรมะเขากำพองขึ้นเราลาดเลว่าสราเจ้าความเจ้าเฮาเป็นความตอบอันดีอ้อว่าหนังในอ้อกำลืนเขาหัดเราถามเพียงสีโคสีกำเลอยู่อ้อเจ้าเยซูลาตีเขาเลว่าเจ้าเครดเป็นเจ้าคือตาเวทว่าไหนเฮ็ดหือเลวาไลตูตาเวทยังลาดว่าในจำลิกเฮ็ดความสาลามเลวาจามทาราพระลาตีเจ้าเก่าคาเลวานางอยู่ไผ่ขวามือเก่าในต่อถึงเก่าเอารันสู่เมื่อตั้งไหลตามไว้เจอนางคงตีตามตินเมื่อนันตาว่าหนังในอ้อเปื้ออันตาเวทยังห้องมันเจ้าว่าเจ้าเก่าคาว่านายอยู่เจิงเจ้าเครดเป็นลูกตาเวทว่าไหนเฮ็ดหือเลวาไลว่าหนังในอ้อในเมื่ออันโกนตั้งหลายยังตึกถ่อมงินอยู่นั่นเจิงมันเจ้าลัดตีตะเปเจ้าตั้งหลายเลว่าเฮ็ดสติตีสามโมจำธรรมะตั้งหลายตาเขานั่นจึกนุ่งเสื้อโคอันยาวหนาเลกว่าเลมาอยู่มีอโลคายให้เปิ้นโกยามเขาแลตักลาดเขากันในกลางกาดไหลเลิกตีนางตีจ้านสูงกันในจรอพอตราเหลาอิดตังตีนางอันดีอันแก่กันในปล่อยไหลอ้อเขาจังเป้กินหิมกินเฮินเยเมมาไหลแลจังเฮ็ดหังสุดดองด้วยคอความอันยาวหนานั่นอ้อเขานั่นยิงแค้นตักไหลคำตามอเปดอันใหญ่หนาอ้อว่าหนังในอ้อลูกะอาคารหลง21เจ้าเยซูเหลียวต้วยหอบๆแลหันก้นมักก้นมีตั้งหลายอ่อนกันหลู่เงินกะตีตึกเงินหลู่จองปิกมันเจ้าอยู่นั่นอ้อกำนั่นเมไม้ก้นผันโก้หนึ่งมาหลู่เงินอันเป็นแคบต้องแหลง2แคบนั่นก็มันเจ้าไลหันเสียเย้าจังลาดเลว่าเอาว่าตีสู่จ้ามเมไม้ก้นผ่านในใส่เงินหลู่นำเสเปินตั้งเสียงตั้งลงยาวกอบสังเลว่าจ้ามเขาเจอนั่นเอาเงินอันเดอกันในอันเขามักมีนำหนานั่นมาหลู่ตานออกวยกาเมไม้ก็อันพันหนาในจ้ามเอากาอันมันมีตั้งเสียงตั้งหลงอันหลู่เล่งใจมันนั่นหลู่ยาวว่าหนังในอ้อจอมหนังก้นกำพองอุบกุมกันลองตึกจ้องปิกมันเจ้า
อันเอาตั้งหมักหินเขาอันหังลีนาอีตังตาหน้าตั้งหลู่เขานั่นหังคึงไว้นั่นแหละมันเจ้าลัดตีเขาเลวากาอันสุหันอยู่ตั้งเสียงตั้งลงในคิงกาล่าอันหมักหินเจอในตักอำก่อกันเสหุยแลตักไลกึ่นย่าแปดกูหุยนั่นตักฮอดมาอ้อว่านังในอ้อเขาก็เล่าถามเลว่าสาเจ้าลองตั้งเจอในตักเป็นม้าเมื่อไรคะน้ำมิกและขณะอันตักเนเปียลองตั้งเจอในจำขิงตักเป็นม้านั่นตักมีจึงหนังหือคะว่านังในอ้อเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าเฮ็ดสติตาอย่าไปให้เปิ้นไลเป็ดแลนสูก้นนำนาตีคำเอาจื้อเสียงเก่ามาเลลาดว่าเก่าเป็นเจ้านั่นยาวซ้ำว่าคิงกาล่าฮอดมายาวว่าในนั่นน้ำนาอ้ออย่าไปป้ากว่าจอมเขาเมื่ออันสู่ไลยินเสียงเขาตึกซึกปิดตั้งลองตั้งอันลูกพื้นคัดต้ากันนั่นเจิงอย่าให้หูใจสูสานไว้ลองตั้งเจอในตักเป็นม้าอ่อนตั้งออกวยกาคิงกาล่าลื่นหลังสุดจามตักฮอดมายาวว่าไหนอำไปลัดไลดูก่อนลื่นเสนานก้นเมียวหนึ่งตักตึกต่อกันตั้งก้นเมียวหนึ่งแหลก้นเมืองหนึ่งตักคัดต้ากันตั้งก้นเมืองหนึ่งออิงสันลงไหลเพเขากาหมักแป้งไหลอิดตังเพกาล่าฮาแลนเมืองไหลตักเป็นม้าเป็นตีอตั้งอันหลักไล่ดีอามอิดตังลักษณะลูกาอาคารหลง21เจ้าเยซูเหลียวต้วยหอบแลหันก้นมักก้นมีตั้งหลายอ่อนกันหลู่เงินกะตีตึกเงินหลู่จองปิกมันเจ้าอยู่นั่นกำนั่นเมไม้ก้นผันโก้หนึ่งมาหลู่เงินอันเป็นแคบต้องแหลง2แคบนั่นก็มันเจ้าไลหันเสียเย้าจังลาดเลว่าเกาวาตีสู่จ้ามเมไม้ก้นผันในใส่เงินหลู่นำเสเปินตั้งเสียงตั้งลงยาวกอบสังเลวาจ้ามเขาเจอนั่นเอาเงินอันเดอกันในอันเขามักมีนำหนานั่นมาหลู่ตานกวยกาเมไม้ก็อันพันหนาในจ้ามเอากาอันมันมีตั้งเสียงตั้งหลงอันหลู่เล่งใจมันนั่นหลู่ยาวว่านังในจอมนังก้นกำพองอุบกุมกันลองตึกจ้องปิกมันเจ้าอันเอาตั้งหมักหินเขาอันหังลีนาอีตังตาหน้าตั้งหลู่เขานั่นหังคึงไว้นั่นแหละมันเจ้าลัดตีเขาเลวากาอันสุหันอยู่ตั้งเสียงตั้งลงในคิงกาล่าอันหมักหินเจอในตักอำก่อกันเสหุยแลตักไลกึ่นย่าแปดกูหุยนั่นตักฮอดมาว่านังในเขาก็เล่าถามเลว่าสาเจ้าลองตั้งเจอในตักเป็นม้าเมื่อไรคะน้ำมิกและขณะอันตักเนเปียลองตั้งเจอในจำขิงตักเป็นม้านั่นตักมีจึงหนังหือคะว่านังในเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าเฮ็ดสติตาอย่าไปให้เปิ้นไลเป็ดแลนสูก้นนำนาตีคำเอาจื้อเสียงเก่ามาเลลาดว่าเก่าเป็นเจ้านั่นยาวซ้ำว่าคิงกาล่าฮอดมายาวว่าในนั่นน้ำนาอย่าไปป้ากว่าจอมเขาเมื่ออันสู่ไลยินเสียงเขาตึกซึกปิดตั้งลองตั้งอันลูกพื้นคัดต้ากันนั่นเจิงอย่าให้หูใจสูสานไว้ลองตั้งเจอในตักเป็นม้าอ่อนตั้งกวยกาคิงกาล่าลื่นหลังสุดจามตักฮอดมายาวว่าไหนอำไปลัดไลดูก่อนลื่นเสนานก้นเมียวหนึ่งตักตึกต่อกันตั้งก้นเมียวหนึ่งแหลก้นเมืองหนึ่งตักคัดต้ากันตั้งก้นเมืองหนึ่งอิงสันลงไหลเพเขากาหมักแป้งไหลอิดตัง
เพกาล่าฮาแลนเมืองหลายตักเป็นมาเป็นตีออตั้งอันหลักหลายลีอามอิดตังลักษณะอันลีโกลีเฮตั้งหลายตักเป็นมากระเนือต้องผ้าออโจอันลองตั้งเจอในอำไปเป็นมาเจิงก็เปิ้นหนามาจือเสียงเก่าแหลเขาตักตี้เอาสูนิกจากเงียนเซสูเสแหลจ้อยต่างอมูตีสูในจรพอตราเหลาใส่ทองใส่กาไหลกล้วยอำกาตักเอาสูส่งกะตีโคโนคำเหลาตั้งตีอมัดพ่องเมืองไหลออกอบลองตั้งเจอในแหลสูตักไหลอข้องอเยอันห่อลัดคำซักสีเสียงข่าวตราซื้อเปียวอไหวสติให้โหใจสูมีแห้งปุนลองหนังหือสูเตอำไลไม่ใจปุนตาเตขึ้นลัดความให้กลางตัวเจ้าเก่านั่นตาลองมันจำเก่าตักซ่องปานความตั้งยันปิญญาตีสูอันรันสูเตอำตอบอำเทงไลอำเฮอำเคไลนั่นอสูตักไลคำตั้งอ่านพ่อแม่พี่น้องเจอเคอสูอิดตังก็เสสูไขจือสูกำพองเตเอาสูตายก้นตั้งเสียงตั้งหลงตักจังสูก็เปอเก่าในว่านันเสกคนโหสูตักอำไลลู่ไลหงเสเซนเสไหลสูตักไลเกเสเอาอสักสูกอบเลยตั้งเยื่นขามอันมันขึงสูเมื่ออ่านสูหันตับซึกรันสูล้อมหอบเวงเยรูซาเล็มไว้นั่นเจิงอ่อนกันหูว่าเวงนั่นจำตักลู่แล้วเย้านั่นมือนั่นเขาเจออันมีในเมืองยูตาตักไลแลนไปขึ้นลอยแหลเขาเจออันมีในเวงตักไลแลนไปออกเวงกว่าเขาเจออันมีในวันนอกหน้าปางตักอำไลเขาจูกันในเวงแหลอยู่ลองมันจำคิงกาลานั่นตักเป็นวันอันจีอย่างปานตามให้กาอันแต้มไว้กันในจำลิกนั่นไลพี่จุ่มพ้องมือวันเจอนั่นเมยิงอันป้าประดิษสันเทเหลาอิดตังเมยิงอันมีลูกอ่อนแรงเหลาตักกินใจหน่าเย้าทุกข้าเวทนาตักตกหอดกันเนลินเมืองในแหลตั้งอันพระเป็นเจ้าจีอย่างปานตามนั่นตักตกใส่กันเนก้นเจอในเย้าเขากำพองตักไลขำตั้งอันพันไตแหลกำพองซ้ำเตไลขำเปิ้นตีมัดเอากว่าเฮ็ดคากันในวันในเมืองเปิ้นจอดเซงเวงเยรูซาเล็มตักไลขำตั้งอ่านก้นต่างเจอต่างเคยเหยียบยามต่อถึงฮอดชิงกาล่าก้นต่างเจอต่างเคยเขาตักพี่จุ่มนั่นมือนั่นปุกป้านมิกและขนาตักเปลี่ยนมากันในตาวันในเหลินในเหล่าตั้งหลายกันเนลินเมืองในก่อกวนกูเจอกูเมียวตักตกใจต้องตื่นแหลกูเฮเสียงเลี้ยงน้ำเปิบน้ำสมกตราอันอุ่นเอ็นหม้อหลังนาลงหลังนั่นกวนตั้งหลายท่านป้อไตลืมกว่าก็เปืออันเขาโกเฮย่ำมืออันย่างมุงทาไปตัวยลองตั้งอันตักเป็นมากันเนลินเมืองในนั่นก็เปือต้านโคกังเฮาตั้งหลายตักสานค้อนไหวมือนั่นลูกกวนตักปาตั้งหมุนพุงตันโคอนุพอมันเจ้าเสแหลมากันในหมอกกุมมืออันลองตั้งเจอในเตจ้าเป็นมานั่นเจิงก็เปิดขิงอันพระเป็นเจ้าตักฉุดเอาสูจามาเย้าแหลแทนนางงอกโหตาว่านังไหนเจ้าเยซูฮอลาดเจ้าเยซูซ้ำเอาตั้งความอุปมาแหลลาดว่าจำด้วยต้นหมากเลอตั้งต้นไม้ตั้งหลายลูเมื่ออันสู่หันเขาป่งเพอมานั่นเจิงสู่หู้ลองอ่านขิงไม้ฮอดจามมาเย้านั่นเย้าเหมือนนางนานเมื่ออันสู่ไลหัน
ลองตั้งเจอในเป็นมาอยู่นั่นจึงหู้ลองอ่านเมืองพระเป็นเจ้าจำตักแต่เป็นเย้านันตาเกาว่าตีจือใจมันตีสู่จามคือกวนเมียวในตักอ่ำไปเสียงไปหมดต่อถึงลองตั้งเจอในไล่เป็นมาเจมดนั่นอ้อผ้ากังเฮาตั้งลินเมืองตักไว้หายอ้อความเก่าเจิงตักอ่ำหงอ่ำหายลาลาเฮ็ดสติตีตัวเจ้าเก่าตาอย่าไปให้โหใจสูเตรียมไว้ตั้งอันกินป้นกินเหลออีกตั้งอันใครใจวุ่นใจรวยลองล้อกี่อยู่หน้าเผียวป้ออำนานในมืออันสูอำทางอำถึงนั่นจังเควันนั่นตักทบแมนสูเหมือนเจอนางตรงเหี้ยวก็เปอว่าวันนั่นตักหอดมากระเนือก้นกาอันอยู่เศร้ากระเนือแผ่นดินเมืองในตั้งเสียงตั้งหลวงอ้ออ่อนกันไหวสติไปอยู่แลสุดต้องปุ่นลองหนังหือตักไหลเอ็นแห้งให้กั้งหลอดตั้งลองตั้งอันตักเป็นมาเจอนั่นเสียยาวไล่จุกอยู่ไผนาลูกก้นนั่นตาว่าหนังในอ้อมือนั่นขิงกลางวันมันเจ้าสั่งสอนสุงมาปันกันในจงปิกมันเจ้ากูวันเดขิงกลางคืนเจิงมันเจ้าขึ้นกว่าลือเฮอกันเนือลอยอันห้องว่าลอยสันลงนั่นอ้อขิงกลางในเจ้าเจิงก้นตั้งหลายกว่าจูตีมันเจ้ากันในจงปิกมันเจ้าให้ไล่ถ่อมตลาเจ้าอ้อลูกาอาคารหลง22กำนั่นปล่อยกินข้าวมุนอันอำใส่เจื้อเปียงอันว่าปล่อยปัสคานั่นจำมาเย้าแลยิกโปโลเฮกหลงเขาตั้งสามโมจำธรรมาตั้งหลายล้อมจำหาเนลายอันตักเอาเจ้าเยซูตายอยู่อ้อเฮ็ดสังแลล้อมจำหาเนลายอยู่ว่าไหนจำเขากูก้นตั้งหลายอ้อมือนั่นมานัดเข้ากันในตูยูตาอันมีจือแทงอันหนึ่งว่าอิสเกเรอุดก็อันเข้าป่าในตะเปเจ้า12ก็นั่นอ้อมันออกกว่าจูตียิกปโลเฮกหลงเขาตั้งโหนาก้นซึกอันไปจองปิกมันเจ้าตั้งหลายเสียเย้าอุบกุมคึงหาลองอันตักไลเอาเจ้าเยซูอับในมือเขาเจอหนังหือนั่นอ้อเขาก็โจมหน้าเลไว้กะตี้ว่าตาตีปันเงินตีมันอ้อมันก็พร้อมใจเย้าเลจังจำหาอาขิงอันสั่งถูกปุนตาตีล้อมเอามันเจ้าอับปันเขาตีอันมีก้นจุดตุ่มกันนั่นอ้อนายโจปอยกินข้าวมุนอันใส่เจื้อเปียงนั่นเมื่ออันถึงวันอันตักแหมโซอ่อนปัสขานั่นจึงเจ้าเยซูปล่อยใจปิตลูอีตังโยฮันเลวาสูกว่าแม่แฮนปล่อยปัสขาปูนเฮาตักกินตาว่าหนังในอ้อเขาก็เล่าถามเลว่าเจ้าเฮาใครให้เฮาคากว่าแม่แฮนกะตีไหลค่ะว่าหนังในอ้อมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าทอมตาเมื่ออันสูเข้าเว้งกว่าอยู่นั่นโกนอันเต่งโมน้ำอยู่กันเนอโหมันนั่นก็หนึ่งตักฮบทบสู่อ้อจอมมันเข้ากว่ากันในเฮิรนอันมันเข้ากว่านั่นเสียเย้าลาตีเจ้าเฮิรนเลว่าสาสั่งลาดมาตีเมื่อเลว่าลูกอันเก่าตั้งตะเปเก่าเจอในตักไล่กินป้อยปัสขานั่นมีกะไหลว่าไหนตาก็นั่นตักเนปานลุกลงหั่นเนืออันหังเคืองไว้นั่นอ้อแม่แฮนไว้กะตีนันตาว่าหนังในอ้อตะเปเจ้าเจอนั่นกว่าเลทบหันลองกามีตั้งสิงตั้งหลงกาอันเจ้าเยซูสั่งลัดกว่านั่นเลแม่แฮนปล่อยปัสขาไว้อ้อเมื่ออันขิงมันถึงนั่นเจ้าเยซูนั่งอยู่กะตีเผินตีกินด้วยกันตั้งตะมันเจ้าตั้งหลายเลลาดว่าจ
โจอันเกาอำไปไล่คามทุกข้าเวทนาในเกามีใจอันใครกินป้อยปัสขาในรวยการตั้งสูนาลงลางอ้อเกาวาตีสูจามเกาตักอ่ำกินป้อยในแทงต่อถึงฮอดป้อยในไล่อ่องเมียงเย้าโตกันในเมืองพระเป็นเจ้าปุ้นอ้อว่านังในเย้าจางมันเจ้าเอากวกเหลยองโยเกจูเจ้าเสียเย้าลาดเลว่าเอากวกในเสียเย้าแมงปันตีสูหนังกันตาเกาวาตีสูจามเกาตักอ่ำกินน้ำหมักจะปิดในแทงต่อถึงฮอดเมืองพระเป็นเจ้าฮอดมานั่นอ้อว่านังในอ้อมันเจ้าเอาข้าวมูลเนยองโยเกจูเจ้าเสียเย้าวิดข้าวมูลเนแม่งปันเขาเสียเลลาดว่าข้าวมูลในจามเป็นตัวเก่าอันจุนปันสูอ้อปุนอันตักคุกใจไล่ใครใจทบเก่าเจิงอ่อนกันเฮ็ดเจอหนังในตาว่าหนังในอ้อเหมือนเจอหนังนั้นกินข้าวคำเสียเย้าก็โกมันเจ้าเอาปันตีเขาเลลาดว่าปอกในจามเป็นปฏิเงินตราอันใหม่อันเอาตั้งเลือดเก่าดอกจุมไว้เย้าแหลชอกไหลปุนสูอ้อในว่านั้นเสกอตัวยลูก็อันเอาเก่าอับนั่นมีกะตีเผินในโดยการตั้งเก่าอ้อลูกโกนตักไรไต่จอมการหนังอันพระเป็นเจ้ามักคันไว้นั่นแมนเสกอก็อันเอาลูกโกนอับนั่นเตมีอ้ามังกลาอ้อว่านังในอ้อมือนั่นเขานั่งกันต้องทำกันลองอันไหนเขาตีเป็นก็เลยตักเฮ็ดเจอหนังนั้นนั่นอ้อกันไหนตะมันเจ้านั่งกันมีตั้งอันตอบเถียงกันรวยลองอันในเขานั่นก็เลยตักยิงแค้นใหญ่เมียเสียเปิ้นอยู่เลเจ้าเยซูลาตีเขาเลว่าคุณหอข้ามก้นต่างเจอต่างคือเขามีอาณากระเนอก้นเขาอิดตั้งคุณอันไล่อุบเปิงตั้งไหลไล่ข้ามตั้งอันเปิ้นห้องว่าเจ้าเจจูออกวยกาปุนสูเจิงอำใจเจอหนังนั้นในสู่ในก็อันเฮ็ดก้นหลงเปิ้นนั่นมันตักไล่เป็นเจอหนังก้นอ่อนอ้อก็อันเป็นก้นแก่ก้นโหเปิ้นนั่นตักไล่เป็นเจอหนังก้นใจก้นสอยเปิ้นอ้อก็ไล่ยิงแค้นใหญ่แมดก็อันนางกินนั่นยิงแค้นใหญ่แมดฮื้อก็อันเฮ็ดเล่งเฮ็ดดูนั่นยิงแค้นใหญ่แมดฮื้อก็อันนางกินนั่นยิงแค้นใหญ่แมดใจเตยาวกุยกาเกาเป็นเจอนางก็อันเฮ็ดเล่งเฮ็ดดูกันในสู่ในอสู่เป็นเขาเจออันโฮมเลยการตั้งเกาอยู่คือในมืออันเกาไล่ข้ามตั้งอันจำตัวยายกนำหนานั่นเจอนางอันโปเจ้าเกาปันอข้องอานาอันอุปเปิงตีเกานั่นเกาก็ตักเอาอข้องอานาอันมึนกันตั้งเกานั่นปันตีสู่สู่เตไลนางแหลกินโซดกะตีเผินเก่ากันในเมืองเก่าอิดตางสู่ตักไลนางกะเนอปลังตราไฮไลอุปเปิงกะเนอโกนอิสเร12 มิวนั่นซีโมนเว้ยทอมรู้จาตันไลอข้องอันแจกตัวยจำตัวยสู่ตั้งเสียงตั้งหลงไฮไลเพเอาโกนหลีออกเสกะไนโกนให้โกนเมิกเหมือนเจ้านางเจ้าให้เจ้านาพาดเอาเข้าเปิกออกเสียห้ำแก็บนั่นเย้าแหลซีโมนเว้ยเกาสุดต้องปูนเมือปูนลองหนังหือตั้งอยู่มาดมือตักอ่ำลู่น่านอยู่มืออันมือขึ้นมาจูกะตีเก่าเจิงมือตักไหลปานเอ็นปานแห้งตีปีน้องมือตั้งหลายว่าหนังในมันขึ้นเล่าลาดเลว่าเจ้าเฮานางหือตักตกท่องเลยกันตั้งเจ้าเฮาหลายตักไต่จอมเจ้าเฮาหลายนั่นเจิงเกาขาตันไว้เย้าตีคา
ว่านังไหนอ้อมันเจ้าโกว่าเปตรูเว้ยเกาว่าตีมือจำในคืนในโจอันไก่ยังอ่ำไปขันนั่นจึงมือจักถึง8เกาทนถึง3ปอกอ้อว่านังไหนอ้อเจ้าเยซูซ้ำถามเขาเลว่ามืออันเกาอ่ำให้สู่ป้าถงเงินถงป้าแคบตินเสเลปล่อยใจสู่กว่ากำอ่อนตั้งนั่นจองสู่โหลดแทงเสเจอเสเปิงฮือว่าไหนเลเขาอ่อนกันขึ้นเล่าลาดเลว่าอำโลกาสังแทงค่ะว่านังไหนอ้อมือนั่นมันเจ้าลาดเลว่ากำในจึงก็อันมีถงเงินอ่ำนั้นก็อันมีถงป้านั่นให้เอาป้าจอมตาก็อันอ่ำมีแล้วนั่นให้มันไขเสือโคมันแหลซื้อไว้มัก1ตาเกาว่าตีสู่จามในจำลิกมีไว้แลว่าเจ้านั่นจามเปิ้นมัดเขาป้าในก้นอันอ่ำตราออว่าหนังในนั่นตักปี้จมกะดีเกาต่อเลียวในเย้าตั้งอันแต้มไว้ลองเกาเจิงเป็นมาอยู่เย้าออว่าหนังในอ้อเขาก็เล่าลาดเลว่าด้วยข้ารู้เจ้าเฮาข้ามีแล้ว2มักข้าอ้อว่าหนังในเลมันเจ้าว่าปอเย้าว่าหนังในอ้อลื่นนั่นเจ้าเยซูออกเว้งกว่าจูกตี100สันโลนกาหนังอันมันเจ้ายำกว่าเสนั่นเลตะเปเจ้าตั้งหลายก็จอมกว่าอ้อมืออันมันเจ้าฮอดถึงกว่ากตีนั่นจึงมันเจ้าลาดที่เขาเลว่านางฮือสูตักอ่ำลองอ่ำจอมกว่าในตั้งอันโจกว่าในอแปดจึงอ่อนกันสุดตองตาว่านังในอ้อมันเจ้าจังพาดเสกตีเขากว่ายานเสโจมักหินวึด1แหลคุบเข้าเสียเย้าสุดตองเลว่าพ่อเจ้าติคาพ่อเจ้าเฮามีอโลเจิงให้กอกในเปิงกว่าเสกตีคาเจ้าเสกามคาในว่านันเสกออย่าให้เป็นจอมอโลคาเจ้าแลให้เป็นจอมอโลเจ้าเฮาเสกามตีคาว่านังในอ้อมือนั่นตะมันกลางเฮาป้า1โผมาปันเองปันเฮียงมันเจ้าอ้อมันเจ้าคำเวทนานำนาเลยิงแค้นคัดใจโจจาสุดต้องอยู่ทำโป้หือมันเจ้าเป็นเหมือนเจ้าหนังหยอดเลือดหยอดตกกระเนือลิ้นนั่นอ้อลูกเสกตีอันสุดต้องนั่นมันเจ้าขึ้นมาจูที่ตะเปเจ้าเจอนั่นแหละทุกหันเขานอนรับอยู่ก็เปือเขาใจลู่แห้งโอนหนานั่นอ้อมันเจ้าจังลาตีเขาเลว่าสูนอนรับอยู่เฮ็ดสังลูกเลอ่อนกันสุดต้องปุนลองหนังหือสูตักอ่ำลองอ่ำจอมกว่านายตั้งอันโจกว่ากันในอแปดนั่นตาว่านังในอ้อในเมื่ออันเจ้าเยซูยังติดลัดเจ้าหนังนั้นอยู่นั่นคนจุ่ม1พอดมาเลยูดาอันเข้าป่าในตะเปเจ้า12โกนั่นอ่อนหูเขามาอ้อมันกว่าจูเจ้าเยซูให้ไล่ตักลาดเลโนมอ้อกวยกะเจ้าเยซูลาดเลว่ายูตาเว้ยเมื่อเอาตั้งอันนมแหลอาบลูกกวนฮือว่านังในอ้อมืออันตะเปเจ้าอันมีรวยกันตั้งมันเจ้าเจอนั่นผู้หันลงตั้งอันตักเป็นมานั่นเนเขาเล่าถามเลว่าเจ้าเฮาขัดตักแล้วพันข้าฮือมืออันยังว่าอยู่นั่นในเขานั่นก็เอาเลี้ยวพันขาคุณยิกโปโลเฮกเลวันหูมันไผ่กว่าขัดตกกว่าอ้อมันเจ้าโกลาดเลว่าอย่าไปเฮ็ดสางแทงว่านังในเย้าจางเอามือตื้อใส่วันหูมันนั่นให้ขึ้นดีมาสีอ้อมือนั่นมันเจ้าลาตียิกโปโลเฮกลงเหลอโหนาลุกซึกอันไปจองปิกมันเจ้าเหลอ
ตั้งกวนอันเป็นเก็บเป็นหูตั้งหลายเจออันมาตี้เอามันเจ้านั่นเลว่าจองสูโลไลป้าเอาแล้วอีตังคว้านเลมาตี้เอาเกาเหมือนเจอนางสูตี้เอากวนโจรนั่นฮือเมื่ออันเก่ามีอยู่เลยการตั้งสูงในจ้องปิกมันเจ้ากูวานนั่นเจิงสูอำหาตี้เอาเกากำนายเป็นขิงสูยาวเป็นขิงตั้นโคลับสิงตักอุปเปิงยาวว่านังนายอ้อเขาตี้เอาเจ้าเยซูเอากว่ากะติเฮินคุณยิกปลอเฮกเขาแลเปตรูโกอยู่ที่อันห่างไกลเสแลจอมกว่าอ้อเปิ้นสุมไพ่อ้อมกันในปังวังเฮินนั่นอยู่แลเปตรูโกกว่างงอมอ่อมไพ่จอมในเกเปิ้นอ้อมือนั่นสาวลูกจางโก้หนึ่งหันมันงอมอ่อมไพ่อยู่นั่นเสียเย้าแยกด้วยนามันลีเย้าจางลาดเลวาก็นายเป็นก้นอันจอมเยซูนั่นเย้าว่านังนายอ้อกวยกะปิตลูเทงเปียดเลวาเมยิงเว้ยเขายังอำหูจักก่อนนั่นว่านังนายอ้อไว้เสียนั่นเทียงกำหนึ่งมีกวนโก้หนึ่งตรงมันเหนลาดว่าเมื่อไหนเขาป้าลุยกันในเขาอ้อว่านังนายเลปิตรูขึ้นลาดเลวาคนนายเว้ยเขาอำป้าจำนายเขากวยว่านังนายอ้อลื่นนั่นหึงเสหนึ่งมองเย้านั่นจึงก้นต่างโก้ซ้ำลาดเต้วาเลวาสยาวก็นายเป็นก้นป้าจอมมันเตยาวมันเป็นก้นเมืองกาลิเลอว่านังนายอ้อปิตรูขึ้นลาดเลวาคิงนายเว้ยเมื่อลัดลองสังเกายังอำหูว่านังนายอ้อมือนั่นกำเหลียวย้ำมืออันมันยังลาดอยู่นั่นไก่โกขันอ้อเจ้าพระโกไว้ด้วยปิตรูเลมันคุกใจไหลให้ใจทุกข์ความมันเจ้าอันว่าจูอันไกอำไปคันในขึ้นในนั่นมือตีตอบเทงว่ามืออำหูจักเก่าทนถึง3 ปอกอ้อว่านังในนั่นเสียเย้ามันออกเสียกะตีนันกว่าเลห้องให้ถึงใจถึงโคหน้าลงลางอ้อกวนเจออันไปทิ้งเจ้าเยซูนั่นอ่อนกันเฮ็ดเปียกเฮ็ดโขตีมันเจ้าเสียเลโปดทุบมันเจ้าอ้อเขาเอาผ้าห่มนามันเจ้าเสียเย้าทำมันเจ้าเลวาผู้ไล่ปอบทุกเมืองแต่ไม่รู้ ว่านังนายอ้อหรือเสียนั่นเขาลัดความอันเช่ซ้อมนำหน้าตีมันเจ้าอ้อเมื่ออันมึงเลี้ยงมาจึงก้นอันเป็นเก็บเป็นหูจูเขาเหลอยิกโปโลเฮกลงเขาเหลออีตั้งสามโมจำธรรมะตั้งหลายจูดจุ่มตึงปังกันเสียเย้าเอามันเจ้ากว่าจูตีลุ่มหลงเย้าจังลาดเลวาเมื่อใจเจ้าเคล็ดฮื้อบอกลาดเฮาตาว่านังนายอ้อมันเจ้าขึ้นลาดเลวาป้อเก่าหมอกลาดสู่เจิงสู่อำยุมป้อเก่าถามสู่กอสู่อำขึ้นลาดเตจ้าเอามือเลียวแหลลูกโกนตักนั่งอยู่กะตีไผ่กว่าอนันตาตันโคพระเป็นเจ้าอ้อว่านังนายอ้อมือนั่นเขาอ่อนกันถามเลวาป้อเป็นนายเจิงเบ้อใจลูกพระเป็นเจ้าฮื้อว่านังนายเลมันเจ้าโกลาดว่าสุลาจอมกะนังอันเก่าเป็นนั่นอ้อว่านังนายอ้อเขาโกลาดเลวาเฮาอำโลซักสิต่างชื่อต่างเมียวเย้าตัวเฮาไล่ยินความอ่านออกซบมันเย้าว่านังนายอ้อลูกาอาคารหลง23โกนอันจูอันตุมตั้งเสียงตั้งหลงอ่อนกันลูกเลเอาเจ้าเยซูกว่ากะติไผนาขุนปิลาตเสียเย้าต่างอเปดเลวาเฮาขาที่เอาก้อนได้มาก็เปิ่มันเฮ็ดให้กวนเบิงเฮาผิดกว่าเบิงกว่ายังหำตับตั้งอันทำคอนที่คนหูค้ำกี่สาอีตังโหลาดว่า
มันเป็นเจ้าคริสต์อันว่าคุณหอคำป้าหนึ่งนั่นอ้อว่าหนังในอ้อคุณพี่ลาดก็ถามตีมันเจ้าเลว่าจองเมื่อเจอคุณหัวคำเมียวจูฮือว่าหนังในเลแม่นกาหนังอ่านเจ้าลัดในเย้าว่าหนังไหนมันเจ้าขึ้นลาดอ้อมือนั่นคุณพี่ลาดตียิงปลอเฮกหลงเขาตั้งหมู่คนตั้งหลายเลว่าเกาอำหันอาแปดตีโก้ในเสเจอเสเมียวว่าหนังนายอ้อควยกะเขาเจอนั่นยิงแค้นห้องเป่าตังเสียงอันเฮียงหน้าเลลาดว่าก็นายสั่งสอนให้เปิ้นลูกเพื่อนจอดตัวกว่าในเมืองยูตากูตีกูเลียนอ้อเหมือนตีจ้าตีเมืองกาลีเละเละมือเหลียวหอดมากะตีในขายาวว่าหนังนายอ้อคุณพี่ลาดยินความนั่นเสียเย้าถามเลยว่าโก้นายเป็นคนเมืองกาลีเลฮือว่าหนังนายเลเมื่ออันหู้ว่าเป็นคนอึ่งอันเจ้าผ้าเฮรุดอุปเปิงนั่นเจิงให้เอาเจ้าเยซูกว่าส่งกตีเจ้าผ้าเฮรุดอันมามีอยู่กันในเวียงเยรูซาเล็มขิงยามนั่นอ้อเจ้าผ้าเฮรุดหันเจ้าเยซูเลโจมหน้าลงหลังก็เปิดยินข่าวเงาลองมันเจ้าเลใครทบใครยามันเจ้าหึงหน้าเย้าจางมุงงองให้ไลหันมันเจ้าเฮ็ดเนอันหลากหลายหลีอามเสียเจ้อเสียเปิงอยู่อ้อเปิในเลเจ้าผ้าเฮรุดทำมันเจ้านำหน้าอ้อกวยกะมันเจ้าอำขึ้นตอบขึ้นลาดสีโคสีกำยิกปลอเฮกหลงเขาตั้งสามหมอจำธรรมะตั้งหลายลูกจุกเสียเย้าตั้งอาเปียดแห้งหน้าตีมันเจ้าอ้อกำนั้นเจ้าผ้าเฮรุดตั้งกุนซึกมันตั้งหลายยังอำนับอำคันเนเฮ็ดเปียกเสียซ้อมมันเจ้าเสียเย้าเอาโคเพอันหังหลีนั่นนุงบันมันเจ้าเสียเหลเอาส่งกว่าปันขึ้นที่คุณพิลาดเสียอ้อในวันนั้นเจ้าผ้าเฮรุดตั้งคุณพิลาดเฮ็ดโกเฮ็ดเสลุยกันอ้อมืออ่อนตั้งนั่นเขาอำถูกอำแมนกันมือนั่นคุณพิลาดห้องเอายิกโปโลเฮกลงเหลอคุณตีลุ่มไหลอีตังก้นตังหลายจุดตุ่มกันเนลาดว่าสู่เอาก้นในมาช่วยต่างอาแปดเลว่ามันอ่อนหูเปิ้นลูกเพื่อนอ้อว่าในยาวโตเร็วในเกาเจ็ดทำมันไผ่นาสู่ตั้งเสียงตั้งหลงเสกเกาอำทบอำหันอาแปดอันสู่ช่วยต่างใส่การเนือมันนั่นเสเมียวเจ้าผ้าเฮดูดก่ออำทบเลจางเอาส่งมันมากะตีเก่าขึ้นยาวมันอำไลเฮ็ดพิษเมียวอันทึกตีไลเอาตายเปื้อไหนแหลเก่าตักสุ่งมาปันต่ำมันเสแหลปล่อยรอดอ้อว่าหนังไหนอ้อในปล่อยปะสักขานั่นคุณพี่ลาดไล่ปล่อยก้นทองสีโกโก้ปันตีเขากูปีอ้อคนตั้งหลายพร้อมกันเป่าเสียนเนว่าเอาตัวในตายเป็นเสกัมไว้พระป้าปันเฮาคาเสกัมว่าหนังไหนอ้อปรับว่าอันวานั่นก็เพื่อเป็นคนอันลุกขึ้นวันเมืองเสียเย้าไล่เอาคนตายแหลตกทองอยู่อ้อคุณพี่ลาดจำใครปล่อยเจ้าเยซูรอดแหลซ้ำขึ้นลาทีคนอันจู้อันตุนเจอนั่นแทงอ้อเวกาเขาขึ้นห้องเป่าแหลลาดว่าเอาตัวในต่อไปกันเนือสาวไม่ว่ามือเสกัมเอาต่อตายเป็นเสกัมว่าหนังไหนอ้อคุณพี่ลาดจำขึ้นลาทีเขาปอกทุนสามเลว่ากอบลองสั่งแหลตักเอามันตอกตายแปดมันในเฮ็ดพิษอาแปดอันลายยาวเกาอำทบอำหันอาแปดอันกึ่งเอามันตายเกาตักส่งมาปันต่ำมันเสเหลปล่อยรอดอ้อว่าหนังไหนอ้อเขายิงแค้นเกี่ยวเสียงอันใหญ่หนาแหลเป่าเสียนให้เอามันเจ้าตอกตายก็เนือเสาไม่ว่ามือเสียเหลเสียงเขานั่น
เป็ดแหน่งกว่าสีออเปื้อในจางคุณปิลาตจียังตราตีเจ้าเยซูให้เป็นเจ้าหนังอันเขาย้อนนั่นแหละปล่อยลวดโก้อันเขาย้อนเอาอันเป็นก้นตกทองอันลุกพื้นวันเมืองแหลเอาก้นตายนั่นเสียเย้าเอาเจ้าเยซูอับปันที่เขาให้เขาไล่เฮ็ดจอมกาหนังอันเขามีอโลนั่นเสียออก้นซึกเขาเอาเจ้าเยซูออกกว่าแลกะตีกลางตางเขาทบยาโกนเมืองกุเรเนโกหนึ่งอันเลยจือชิมนลูกศิกะตีวันนอกเขาเวียงมานั่นแหละเขาตี้เอามันเสียเย้าเอาเสาไม้ว่ามือตั้งใส่กระเนือมันให้มันเมียกจอมไผ่หลังเจ้าเยซูกว่าอ้อหมู่โกนนำหน้าจอมหลังมันเจ้ากว่าแลกะในหมู่โกนนั่นมีเมยิงกำพองอันห้องไห้แหลใจเรียกคุณมันเจ้านั่นอ้อเจ้าเยซูไว้ด้วยเขาแหลลาดว่าแม่ยิ่งเว้งเยรูซาเล็มตั้งหลายเขาเว้ยอย่าไปห้องไห้ปูนเก่าอ่อนกันห้องไห้ปูนโตเจ้าเก่าอีกตั้งปูนลุกสู่ล่างสู่ตาลองมันจำวันทิงกาล่าวันโกนตั้งหลายตักว่าแม่ยิ่งมันแหลมีลูกนั่นมีมังกลาอ้อต้องอันต้อนป้าปฏิชันเทอีตังเต้านมอันไปต้อนไลคำจุบกินเสปอกนั่นมีมังกลาอ้อว่าหนังในนั่นตักฮอดมาอ้อมือนั่นเขาตักลาตีลอยตั้งหลายเลวากั้นเต็งเฮาตาซ้ำลาตีก้องลอยเลวาห่มเต็งเฮาตาว่าหนังในอ้อลองมันจ้ำปอเฮ็ดเจ้อหนังไหนไม่รีบนั่นมืออันแหงนั่นจึงซ้ำตักเป็นเจ้อหนังหือนอว่าหนังในอ้อเขาเอาก้นให้2 โก้กว่าให้ไล่ตอกตายด้วยกันตั้งเจ้าเยซูอ้อเมื่ออันเขาฮอดถึงกะตีอันห้องว่ากองกอกโหนั่นจึงเขาเอาเจ้าเยซูตอกกระเนือสาวไม้ว่ามือเหลก้นให้2 โก้นั่นก็ตอกไว้โก้หนึ่งไผ่กว่าเจ้าโก้หนึ่งไผ่ไส้เจ้าด้วยกันตั้งมันเจ้าอ้อเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าโอ้ปอปล่อยรถอเปดเขาเจอในเสกามตีคาเขาหู้ลองอันเขาเฮ็ดนั่นตีคาว่าหนังในอ้อเขาเพแมงเอาโคหนุ่งมันเจ้าลุยตั้งอันตกจากกอกอ้อโกนนำหน้าจุกไปทาตัวอยู่แลคุณดุ้มเขาก็เฮ็ดเปียกเฮ็ดโขตีมันเจ้าเลว่ามันจังชอดเปิ้นว่าไหนเย้าสังว่ามันเป็นเจ้าเครดก็อันพระเป็นเจ้าเลือกเก็บเอาเต้เจิงให้มันชอดเอาตัวเจ้าเก่าต้าว่าหนังในอ้อคนซึกตั้งหลายก่อมาตีมันเจ้าเหลเฮ็ดเปียกเฮ็ดโขตีมันเจ้าอยู่เอาน้ำหมักสปิดชมยืนปันมันเจ้าสีเหลอ่อนกันว่าปอเมื่อใจกโนคำก้นโยจูเจิงชอดเอาตัวเจ้าเก่าต้าว่าหนังในอ้อลิกอันผุยเนอเปียดมันเจ้านั่นเต็มตั้งความเฮเบรความกรีดตั้งความโรมาอันว่าโกไนเป็นคุณหัวคำกวนเมียวจูออว่าหนังในนั่นตอกจับไว้กะตีโหเสาออโกนให้อันไรคำตั้งอันเปิ้นตอกไว้ที่หิมันเจ้านั่นโกหนึ่งเสซ้อมมันเจ้าเลว่าเมื่อเป็นเจ้าเครดใจฮื้อชอดเอาตัวเจ้าเก่าอีตาเฮา2 ก้อนในตาว่าหนังในอ้อโกนให้แทงโก้หนึ่งนั่นจำฮึดหาดตีมันเลว่าเมื่อโกพระเป็นเจ้าฮื้อเมื่อไรคำต่ำไตเหมือนกันตั้งมันสิก่อเฮา2 ก้จำเพื่ออันไรคำต่ำไตอันทึกตันกันตั้งอเปดอันเฮาเฮ็ดแม่นนั่นแหละ
ไล่คำจอมหนังตราอก็ในจำอำเฮ็ดอแปดสีเจอสีเปิงว่าหนังในเสียเย้าซ้ำลาวลาตีเจ้าเยซูเลว่าเจ้าเยซูที่ข้าในมืออันเจ้าเฮามาในเมืองเจ้าอยู่นั่นเจิงคุกใจลายใครใจทบเก่าข้าสีกรรมที่ข้าว่าหนังไหนมันเจ้าก็ลาตีมันเลว่าเกาว่าที่จือใจมันที่มือจำวันมือในมือจังมีอยู่เลยกันจังเก่ากันในเมืองชำสาปูนว่าหนังไหนขิงย้ำนั่นเป็นขิง12 โมงจำเลยเป็นอันรับสิ่งพิษกว่าตั้งวันตั้งเมืองโตถึงฮอดขิงไว้วัน3 โมงภาคกลางอันแผนกันในจ้องปิกมันเจ้าก็สิขาดเป็น2 สิกว่าเจ้าเยซูก็ห้องแสนตั้งเสียงอันใหญ่นาเลว่าโอ้ปอเกาข้าเอาใจไว้ยินเกาข้าอาบในมือเจ้าเฮาที่ข้าว่าหนังในเลถอดใจมันเจ้ากว่าสีคุณซึกหลงหันลงตั้งอันเป็นมานั่นเสียเย้ายองโยพระเป็นเจ้าเลว่าใจเต้ก็ในเป็นก้นสื่อตอดเต้เยาว่าหนังในโกนเจออันจุกไปถาตัวยลงตั้งนั่นเจอนั่นเมื่ออันหันกาอันเปลี่ยนมาเย้านั่นจึงอ่อนกันตกหัวอกเขาเสียเลขึ้นเมื่อกว่าเลยตั้งใจอันเล็กหนาเขาเจออันหู้จักมุดคือกันตั้งเจ้าเยซูอีตั้งเมยิงเจออันลูกเสกตีเมืองกาลิเลจอมมันเจ้ามานั่นจุกอยู่ตีอันห่างไกลเสียเลตัวอยู่เมื่อนั้นมีคนเมืองยูดาห์เวงอลิมาเซอันชื่อมันห้องว่าโยเซฟนั่นก็หนึ่งนั่นมันเป็นคนหลีคนสื่อต่ออันทึกรู้เสกโกยามเลเป็นก็อันมุงทามองทาเมืองพระเป็นเจ้าอยู่นั่นพิกซ้ำมันเป็นคนที่ลุ่มก็หนึ่งเสกมันอำพร้อมลองตั้งอันเขานั่นจีอย่างเตียบตัดเลเฮ็ดกว่าเจอนั่นมันจังเขาจูกตีขุนปีลาดเสเลย้อนเอาตัวตายเจ้าเยซูลื่นนั่นมันชาตัวตายเจ้าลงเย้าจังเอาผ้าปั่นโชแค้นห่อเสียเย้าเอาซ่องใส่กันในปึงป่าเหี่ยวใหม่อันคุดมุงผาหินเนย่างอำไปต้นสังเกี่ยวผู้เลอสีปอกนั่นวันนั้นเป็นวันศอกจาวันผิดเลจำขิงวันกำศีลเมื่อยิ่งเจออันลูกเสกตีเมืองกาลิเลมาลวยกันตั้งเจ้าเยซูนั่นจอมโยเซฟกว่าดูด้วยปึงป่าเหี่ยวมันเจ้าอีตังตัวตายมันเจ้าวางไว้เจอหนังหือนั่นเขาขึ้นมือกว่าเลเมเห็นน้ำมันหอมอีตังนำสาอันตักตาตัวตายมันเจ้านั่นในวันกำศีลนั่นเขาลือเศร้าอยู่จอมหนังอันปิเงียบตลามีไว้นั่นลูกาอาคารหลงเศร้าสีในวันตะนังกันหน่วยหูไหนเจ้านั่นเมยิ่งเจอนั่นป้าเอาน้ำมันหอมอันเขาเมเห็นไว้นั่นแหละกว่าจูกตีปึงป่าเหี่ยวมันเจ้าเขาทบหันมักหินนั่นกิ่งออกเสียกตีปากปึงป่าเหี่ยวนั่นไว้เย้าแลเขาเข้ากว่ากันในมันกวยกะเขาอำหันตัวตายเจ้าเยซูนั่นในเมื่ออันเขายังตึกกวางใจแลอ้ำอยู่นั่นจึงโกนสองก็อันนุงโคอันเฮเลี้ยงหนานั่นปอมาจุกอยู่ตีหิมเขาในเมื่ออันเขาโกเฮนาเลกมนาจับลินอยู่นั่นจึงเขาสองก็นั่นลาดเลว่าเฮ็ดสังแลสู่ซอกหาก็อันอาสากลิบกันในเขาเจออัน
ตายนั่นซื่อหนังหือมันเจ้าอัมมีกติในมันเจ้าลุกขึ้นรีบเย้าขอความอันมันเจ้าลาตีสูกันในเมืองกาลีเลนั่นแลว่าลูกกนตักไหลขามตั้งอันอาบในมือกนให้ตั้งหลายแลขามตั้งอันตอกไว้กันเหนือเสาไม้ว่ามือเสียเย้าตักลุกขึ้นรีบมาในวันอันทนถึง3 วันนั่นว่าหนังไหนนั่นคุกใจไหลตาว่าหนังไหนมือนั่นเมยิงเจอนั่นคุกใจไหลใครใจทบขอความมันเจ้าเจอนั่นแหลลูกตีป่าเหี่ยวปอกมือกว่าเสียเย้าหมอกลาดลองตั้งสิ่งตั้งหลงตีตะมันเจ้า11ปาอีตั้งก้นต่างโก้ต่างก้นตั้งสิ่งตั้งหลงเจอนั่นเมยิงเจออันกว่าหมอกลาดลองตั้งเจอนั่นจำเป็นมารีมกาตละโยหันนามารีอันเป็นเมยากูบอีตั้งเมยิงต่างโก้เจออันปาจอมเขานั่นตะมันเจ้าตั้งหลายทางความเขานั่นเป็นความหลายหลอกเหลอำยุ่มเขาในวันนั่นเสียก่อปีตุลูกเหลแล่นกว่าจูกติปึงป่าเหี่ยวมันเจ้าเมื่ออันมันกลมตัวจึงหรือเสียพาปันชออันเขียนโหดตัวตายนั่นมันอำไลหันเสียเจอเสียเปิงหรือนั่นป้าตั้งใจอันลองตั้งนั่นแหลขึ้นมือกว่ากะตีเฮินมันสีในวันนั้นกะเป2ก็อันจอมหลังเจ้าเยซูไปตั้งกว่าตีวันอันเลยจือวันหมอกอันยันไกกันตั้งเวงเยรูซาเล็ม7 ลักจำนั่นอยู่เขา2ก็นั่นอุกกันลัดจากันเลยลองอันเป็นมาตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นอยู่ยามมืออันยังตึกอุบกันลัดจากันอยู่นั่นเจ้าเยซูกว่าจำเขาแลไปจอมเขากว่าเขาหันมันเจ้าอยู่เสียก่อเพื่ออันตาเขาไว้แลหู้ลองอันเป็นมันเจ้าลัดโตเขาแลว่าตั้งอันสูมีความอันต้องทำลัดจากันจอมตั้งมาในเป็นรองกาสังว่าหนังไหนเขาก็มีหน้าตาอันนู่แลกึดจุกอยู่ใน2ก้นนั่นก้นหนึ่งอันเลยจือกะโลผ้าขึ้นลาดเลว่านายแขกกาอันมีอยู่กันในเวงเยรูซาเล็มแลหู้ลองตั้งเจออันเป็นอยู่ในเวง2-3 วันในนั่นเตมีมือก็เหลียวกวยโยว่าหนังไหนเป็นลองตั้งกะสังว่าไหนมันเจ้าขึ้นถามแลเขาขึ้นลาดเลว่าลองตั้งอันเป็นมาที่เจ้าเยซูคนเวงนาจะแลดนั่นคนก็นายเป็นปรอแพทจ้าเจมขอความมันอิดตั้งเฮ็ดมันเจอนั่นมีแหงตันคูกะตีภายนาพระเป็นเจ้าอิดตั้งภายนากวนตั้งเสียงตั้งหลงยิกรอเฮกหลวงเฮาขาวตั้งขุนเฮาตั้งหลายเอามันเจ้าอาบให้ไล่เจียงเอาไตแลเอาตอกไว้กันเหนือเสาไม่ว่ามือกวยกาเฮามุงมองว่ามันเจ้าเป็นก็อันตักถุดนุกเอากวนเมียวอิสราเอลหรือเสนั่นกาลองตั้งนายเป็นมาเจมมือซึนเยาในกวยกาในคุยกาเบยิงอันเข้าป้าในจุ่มเฮาเจอนั่นกำพองเฮ็ดให้เฮากวางใจยุงใจลวงอันเขากว่ากะตีปึงป่าเหี่ยวขิงกังในเจ้าในเหลเมื่ออันไลหันตูไตมันเจ้าเจิงขึ้นมาหมอลัดตีเฮาลวงอันเขาไลหันรูปายงอันตะมันกังเฮาตั้งหลายโปมาเลยว่ามันเจ้าอาศักบิบอยู่นั่นคนเฮากำพองโกว่าตุ้ยตีปึงป่าเหี่ยวเหลทบหันเมียนกาหนังอันเมยิงชื่อนั่นหมกลัดนั่นในวันนั้นเสโกเขาไลทุบหันตูมันเจ้าว่าหนังไหนเจ้าเยซูก็
ลาตีเขาเลว่า สูเจอในเงือเลอัมมีญาณโหใจสูนักเทิงหน้าในตั้งอันตักยุ่มความปลอแพทตั้งหลายพอลัดไว้นั่นเจ้าเครดตักไลคำเวทนาเจอในเสียเย้าตักไลเข้าจำจ้ากะไนหมุนเสรมันเจ้าอ่ำใจฮือว่านังในเสียเย้ามันเจ้าเอาจ้าจิมจำโมเชอีตังจำโปโลเพตตั้งหลายถุยออกลาดเนตราอันเตรียมไว้ลงมันเจ้ากามีตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นตีเขาเขาจำฮอดถึงวันอันเขากว่าอยู่นั่นแหละเจ้าเยซูเฮ็ดเจ้าหนังหังตักป่นกว่าเขาสองโกนั่นก็ห้ามมันเจ้าเลว่าเข้ามาแหลอยู่เศร้าเลยกันตั้งเฮาคาเสกามกลางวันตกเย้าแหลรับสิ่งมาคาเย้าว่านังไหนเลมันเจ้าก็เวลือเศร้าตีเขาเสียยามเมื่ออันเขานั่งอยู่กะตีเผินเขานั่นมันเจ้าเอาเขามุนเนยองโยต่างเกจูพระเป็นเจ้าเสียเย้าวิทเขามุนเนแม่งปันเขาเมื่อนั่นมักตาเขาผุยเลี้ยงมาเหลผู้ว่าเป็นมันเจ้ากวยกามันเจ้ารับหายเสียปนาเขากว่าเขาก็ลัดจากกันเนว่ายามเมื่ออันมันเจ้าผุยลัดหนีจำตราพระเป็นเจ้าตีเฮากันในเขาตั้งนั่นกันในหัวใจเฮานั่นตื่นเต้นหนำใจฮื้อว่านังไหนเขาสองโก้นั่นลูกกำเหลียวเลขึ้นมือจูดีเวงเยรูซาเล็มเสียเย้าตีนั้นเลยทบหันตะมันเจ้า11 ปาอีตังก็เสเขาต่างก็เจอนั่นจุดตุมมีไว้อยู่เลลัดต่อกันอยู่เลว่าเจ้าพระลุกขึ้นลิเต้ามันเจ้าโปมาทบยักษ์ชื่อหมวนเย้าเมื่ออันยังตึกว่านังในอยู่นั่นจึงเขาสองโก้นั่นก็หมอกลาดเนลองตั้งอันเปลี่ยนมากันในเขาตั้งเขาอีตั้งลองอันเขาเฮ็ดเจอหนังหือหูว่าเป็นมันเจ้าในเมื่ออันวิทเขามุนนั่นย้ำเมื่ออันเขาสองโก้ยังหมอกลาดไข่เนอยู่นั่นดูเจ้าพระนั่นจุกอยู่กันในเกกังเขาเสียเย้าลาดตีเขาเลว่าให้ตั้งนิมเตอยู่กันเนสูเสกามโดยว่านังในเขาตกใจเลกูเฮสันไว้นาทางว่าไลหันเพดผีมันเจ้าก็ลาดเลว่าเฮ็ดสังเลสู่ตกใจท่านในก็เปิดสังเลสู่ทางไหนโหใจสู่เจอหนังไหนตัวมือเก่าตั้งตีนเก่าเสเลผู้หันลองอันเป็นตัวเก่านั่นตายิบกำเก่าตัวตาเพดมีเนอมีลูกเหมือนเจอหนังเก่ามีในว่านังในเสียเย้าเนปยามือเจ้าอีตังตินเจ้าตีเขาก็เปื้ออันดีใจโจมเสนาอีตังลีอามนานั่นแหละเขาอำไปจังยุ่มไลมันเจ้าจังถามเขาเลว่าจองสูมีตั้งกินเสเจอเสเปิงฮือว่านังไหนเลเขาเอาปาปิงปอดหนึ่งตั้งห้องพึ่งปันตีมันเจ้ามันเจ้าก็เอากินกะติไผ่นาเขามันเจ้าซ้ำลัดตีเขาเทียงเลว่าจ้ำลองตั้งเสียงตั้งหลงอันเก่าห่อลัดตีสูในมืออันเก่ายังตึกมีอยู่เลยการตั้งสูนั่นเลว่ากาอันเต็มไว้ลองเก่ากันในจำปิงยาตราโมเสกันในจำอนาคติโปรแพทตั้งหลายอีกตั้งกันในจำลิเฮ็ดความสาลามเจอนั่นตักไลพี่จุ่มว่าหนังในนั่นเป็นลองตั้งในยาวว่าหนังในมันเจ้าผีหมักตาหูใจเขาให้เขาไล่หู้ทอมป่องเลี้ยงจำดิกเย้าจังซ้ำลาตีเขาเลว่าในจำลิกเต็มไว้เจอหนังในเจ้าเครดตักไล่ขำตั้งตายเลในวันอันทนถึง3 วันนั้นตักไล่ลุกขึ้นรีบ
ลื่นนั่นพระลองตั้งอันคุกใจลายไม่ใจอเปดเลเป็นใจอีตั้งพระลองตั้งอันปล่อยลอดอเปดนั่นตักไหลฮอลาดจ้าเจิมกะตีเว้งเยรูซาเล็มต่อถึงฮอดกะตีก้นเมียวตั้งสิงตั้งหลงกะไนนามาจือเสงมันเจ้าออสูกอเป็นสักเสตีลองตั้งเจอในออเกาจ้ามตักส่งปันกะตีโปเจ้าเกาอันมีไว้นั่นตีสูออเปื้อไหนแลไปทาอยู่กันในเวงต่อถึงฮอดตันโคอันลูกกันเนอกลางหาวปุ้นลงมาตีสูนันตาว่าหนังนายอลื่นนั่นเจ้าเยซูอ่อนเขาออกกว่าแลจำตีฮอดถึงวันปีทนี่เย้าจางยกมือมันเจ้าตั้งสองขอนเสียเย้าปันตั้งหลีมังลาที่เขาในเมื่ออันมันเจ้าปันตั้งหนีอยู่นั่นเจิงมันเจ้าผัดยันกันตั้งเขากว่าแลคำตั้งอันเอาขึ้นกว่าก็เหนือเมืองกลางหาวปุ่นเสียเขาก็คุกไว้โกไก่มันเจ้าเสียเย้าขึ้นมือจูกว่าตีเวงเยรูซาเล็มเลยตั้งหัวใจอันเสือเปียวนาลงหลังเขาอ่อนกันกว่ามีอยู่ในจงปิกมันเจ้าเสียเลยองโยตังเกจูพระเป็นเจ้าอยู่เสีย